ไปต่อระหว่างสองจังหวัดเชียงใหม่กับเชียงรายโดยความมุ่งมั่นโดยความตั้งใจของครูบาอาจารย์และสามเณรทั้ง21 รูปที่ได้ตั้งใจมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติในชื่อกิจกรรมว่าสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนก่อนที่จะได้ยินเสียงระฆังนั้นญาติโยมก็จะได้เตรียมตัวในการที่จะร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมกับครูบาอาจารย์ก็จะได้ก่อนที่เปิ้นจะตัดสัญญาณเคารพธงชาติ 18 นาฬิกาเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ทาง FM 104และทางฝ่ายเทคนิคก็เป็นการได้ให้เจ้าหน้าที่เปิ้นได้ปรับเปลี่ยนสถานที่อุปกรณ์บอกว่าจะเป็นไม้บอกว่าจะเป็นกล้องก็พอแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความเพียรสูงเหมือนกันยกขึ้นยกลงสักเตื้อพิธีกรอยู่ตรงลุ่มสักเตื้อก็ย้ายพิธีขึ้นมาทางบน ก็เป็นที่อินดูเน้นเหมือนกันอินดูพระคุณเจ้าอินดูคนแต่ความโหมเนาะความโหมความชอบความยิ่งได้หันครูบาอาจารย์มาสวดมนต์ได้หันศรัทธามาตานมันก็ทำให้ใจมันจื่นขึ้นมายิ่งหันคนที่เปิ้นมาวันนี้โดยแววตาที่เป็นบุญเป็นกุศลถ้าว่าบะมีแมทบะมีหน้ากากอนามัยนี่คงจะหันรอยยิ้มหันรอยยิ้มของครูบาอาจารย์หันรอยยิ้มของปู่อุ้ยแม่อุ้ยหันรอยยิ้มของพี่น้องศรัทธาที่มาวันนี้บัดเต่าแต่นั้นญาติโยมที่ฟังทางบ้านก็คงจะอดยิ้มไปบ่ได้เพราะบางบรรยากาศบอกว่าจะเป็นพิธีกรภาคสนามตุลุงยองกันอย่างก็เฮือญาติโยมได้หันภาพเลยอมยิ้มไข้หัวอยู่ที่บ้านมีส่วนร่วมด้วยกันอันเนี้ยญาติโยมคือความม่วนใจก็เราก็จะอยู่ด้วยกันคืนนี้เป็นคืนที่9 ธันวาคมซึ่งช่วงวันนี้แล้วก็ตะว่าเราตั้งหลายในเมืองไทยเรานี้ได้สูญเสียบุคคลสำคัญอยู่2 ท่านเมื่อตะคืนตะว่าก็มีคนได้ส่งข้อความส่งจดหมายส่งไลน์ถึงการสูญเสียของคุณแม่ชีสันสนีเสถียรธรรมสถานซึ่งแม่ชีสันสนีนี่ท่านทำงานอย่างหนักเลยทีเดียวทำงานด้านการเผยแผ่ด้านการสังคมสงเคราะห์หลายๆด้านทำหน้าที่เป็นอุบาสิกาที่ดีเป็นแบบอย่างของคุณแม่ชีทั้งหลายที่จะนำเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติช่วงขณะที่เฮากำลังสวดมนต์ทำวัดเจ้าเมื่อเจ้าตี 5 ปลายก็หมู่เฮาที่อยู่ม่อนพระศรีสองเมืองเฮาก็สวดมนต์กันไปเพื่อเฮาสวดมนต์แล้วปฏิบัติแล้วญาติโยมก็ได้ยินญาติโยมหลายท่านตัวแล้วก็มีข้อความส่งมาตัวปรากฏว่าแต่เจ้าวันเนี้ยวันที่9 เวลาตี 5 กับ 48 นาทีต่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้แจ้งข่าว
โดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชประกาศว่าเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พระองค์พระเดชพระคุณได้มรณภาพที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันนี้คือตอนเจ้ามืดนี่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งเจ้าพระคุณได้รักษาอาการอาพาธที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันที่29 มีนาคม 2563 ซึ่งคณะแพทย์ก็ได้ถวายการรักษาอาการอาพาธของพระเดชพระคุณมาโดยตลอดจนถึงเจ้านี้วันที่9 ธันวาคมเจ้าพระคุณก็ได้ละสังขารก็คือมรณภาพไปนั่นนี่สิริอายุของพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์อายุ96อายุ96ก็ได้มรณภาพไปก็ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ยินข่าวถึง2 ข่าวนี่ก็เพื่อเป็นการเตือนสติหมู่เฮานะว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นะพญามัจจุราชได้เคลือบคานเข้ามาโดยทุกขณะพรากวัยพรากสังขารของเฮาไปนะญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในความประมาทเนาะก็ตอนนี้ระฆังดังแล้วก็นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ได้ทำภาระธุระเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์ ได้ขึ้นมาร่วมกันปฏิบัติทำวัดก็บางวันเขาก็สวดมนต์ตันบางวันก็สวดธรรมจักรท่านปลัดอมฤตวัดพระธาตุดอยสะเก็ดบางวันเขาก็สวดมนต์ตันบางวันเขาก็ได้สวดธรรมจักรแล้วก็วันนี้เขาสวดธรรมนิยามพร้อมกับสวดมาติกาทำอภิธรรม7 คัมภีร์เนาะวันนี้ถือว่าเป็นการได้ถวายเป็นกุศลทั้ง2 ท่านทั้งแม่ชีสันสนีแล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณนะครูบาอาจารย์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมเฮาตัวหลังจากที่ทำวัดเสร็จแล้วก็เมตตาครูบาอาจารย์ได้นำสวดธรรมนิยามมาติกาและอภิธรรม7 คัมภีร์นะครับวันนี้เนาะกราบขอบพระคุณท่านมหาสังวรสังวรยาโนวัดแม่ห้องไคตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดได้ฝากท่านปลัดอมฤตมาร่วมทำบุญท่านเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศก็ได้ยินข่าวว่าเดินทางไปแล้วนี่ไปแล้วไปอยู่ปุ้นก็ติดตามอยู่เนาะท่านมาหาเปิ้นมาตลอดเวลาท่านพระครูชลทานพิทักษ์มาท่านมาหาก็ติดตามมาทำงานตอนนี้ท่านมาหาก็คงจะฟังรายการติดตาม Facebook แล้วก็นึกภาพอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับบัดเต้าแต่นั้นนะครับเราทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันปฏิบัติปูจากุลพระเดชพระคุณทั้ง3พระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้ง3หลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าแล้วพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะครับซึ่งเจดีย์
ที่สร้างนี้ก็โดยลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลนะครับหลวงปู่ได้ดำริที่จะสร้างเจดีย์12 ราศีซึ่งเป็นจะได้ถึงเอาวันที่12นะครับครูบาอาจารย์เดียวจะได้ให้ฟังตอนที่ทำวัดเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็มีโยมจากลูกศิษย์ลูกหาหลวงตามาทำเมืองณเจียงดาวเปิ้นได้จัดถวายเป็นจอนกลางแล้วก็จอนซ่อมนะครับก็ตนละชุดเอาพกไว้เลยนะครับไปที่ไหนเวลาไปฉันบ้านโยมทางกรุงเทพนี่ต้องมีนะหรือไปต่างประเทศนี่ต้องเอาใส่ย่ามไปตัวถ้าใครมีก็ได้เอามือหย่ำเอากินแบบบะเกามันต้องมีนะครับก็ถือว่าโยมเพิ่นอยากได้บุญตัวก็รับนะครับรับฉลองศรัทธาโยมโยมเปิ้นปอมาเลี้ยงน้ำแล้วเนาะจากที่ไหนท่านประหลัดที่กี้เปิ้นปั่นปอนไปสันกำแพงนี่กะเอาอนุโมทนาบุญตัวบัดนี้ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่พร้อมแล้วก็จะได้กราบนิมนต์ครับหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยที่บนแต้นแก้วแต้นสุขชีนะครับเราได้ยกขึ้นพลเพราะว่าวันที่12ก็จะได้เป็นจุดเทียนสัตพันธ์นะครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ตั้งอกตั้งใจประนมมือศรัทธาที่อยู่ตั้งลุ่มก็รีเสียงลงหน่อยเนาะ เวลาตัวเจ้าสวดเขาจะไปสวดแข่งเปิ้นมันจะเป็นบาปเป็นกรรมอย่างนกจอกเข้าหางนี่มันบดีเนาะก็สุบซาบเอานะเขาอยู่กันบัดหลายฟังเสียงเหมือนคนเป็นปอยหลีเสียงลงหน่อยเดี๋ยวตนปฏิบัติก็ซ้ำต้องเงียบเนาะจะดมเขาต่อไปขอกราบนิมนต์ท่านประหลัดอมฤตวัดพระธาตุดอยสะเก็ดได้จุดธูปเทียนตีหน้ารูปถ่ายพระเดชพระคุณทั้งสองครับนี่หลวงพระเทพวิสุทธิคุณและพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมครับท่านมหานิรันดร์นิมนต์ที่หลวงปู่ทองครับทางฝั่งซ้ายนี่ครับอ๋ออยู่ในปันกะอ๋อครับวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอ๋อครับนิมนต์ครับปริยนธรรม6 ประโยคเนาะได้จุดธูปที่รูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลครับศรัทธาตั้งอกตั้งใจประนมมือเน้อแล้วก็กราบนิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เป็นต้นเสียงและท่านพระครูโสพลปริยัติเหมือนเดิมนะครับสำเนาเมื่อวานนะครับพร้อมแล้วนิมนต์นะครับโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆตามมายังภะคะวันตังสะธรรมสะสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถาระหังสาธุโนพันเตภะ
คะวาสุจิราปรินิพุตโตปิปัจจิมาชนะตานุกัมปมาอิเมสกาเลทุกขตปันนาการภูเตปฏิคันหาตุอัมหากังเขคารตังอิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณมกรัญเจวะพุทธานุสตินายัญจะกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตโตอะภุคโตเอติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมะเสพุทธวาลหันตวาลตาทิคุณาภิยุตโตโสทาปิยานากรุณาหิสมาคตโตโอเทสิโยสุชนะตังกัมมลังวาสุโลวันธามหังธรรมรนังศิรสาสิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินางสรนังเขมามุตตมังปัฏฐามานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสาโลพุทโธนุคัสสะคาตาจาวิทาตาจาดิตาสเมพุทธัสสะนิยาเทมิสาลิลันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตยังสัตุสาสเนพุทธังเมวันธามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงดัสสะเตชะสากาเยนะวาจายาวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหาตัวจยันตัง
กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเทอันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมะเสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเดธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติอันธรรมยังธรรมาภิคิติงกโรมะเสสวากขาตตาเทโกนายโยคาวาเสนาสยโยโยมะกะปะกะปริยติวิโมกะเพโทธัมโมกุโรกะปัตตนาทัทธาลิธาลีวันธรรมหังธรรมหัลังวลธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังโทติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสาโรธัมโมทุกขสัคขตาจะวิทาตาจะอิตัสสเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังวันทานโตหังจาริสามิธัมมเสวะสุธัมมตังนาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏฏยังสัทธุสาสเนธัมมังเมวันธามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาหิสุงดัสสะเตชะสากายนะวาจายะวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเมอันธรรมยังสังขานุสตินายังกโรมะเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนายโยอัญชลิกาลาดิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติอันธรรมยังสังฆาภิคิติงกโรมะเสสัทธรรมโชสุปฏิปฏิคุณาภิยุตโตโยทัพพิโทอริยปุคลาสังฆเสโทศีลาธิธรรมปวัลลาสยกายจิตโตวันธรรมหังธรรมริยานาคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมังตาติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังสังฆัสสะหัสสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสาโรสังโฆดุขัสสะคาตาจาวิทาตาจาริตสเมสังฆัสสะหังนิยาเทมิสาริลันชีวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆโสปฏิปันนตังน
นาทิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวลังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัตยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันธามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิตาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงดัสสะเตชะสากาเยนะวาจาญะวะเจตสาวาสังเคกุกัมมังภะกะตังมายายังสังโฆปฏิคันหะตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุวาสังเคอันธรรมยังอติตาปัจเจเวคณะปะทังพนามาเสอาชมายาปัจเจเวกิตาวายังจีวาลังปริพุตังตังยาวะเทวาสิตาสะปริคาตายาอุณหัสสะปริคาตายาดังสมกสวัตตะปะสิลิงสัพพะสัมปัสสะนังปฏิฆาตายายาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังอาชามายาปัจเจเวคิตาวาโยปินทาปะโตปะริพุโตโสเนวะทวายานามาทายานามันดานายาวิปุสนายายาวะเทวะอิมัสสกายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปาลาติยามัมมจาริยานุขหายาเยติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปเทสามิยาดาราจะเมภวิสติอนาวาสตาจะพะสุโรจาติอาจามายาปัจเจเวคิตาวายังเสนาสนังปริพุตังทังยาวะเทวาสิตาสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาทังสมกสวัตตะปะสิลิงสัพพะสัมผัสสะนังปฏิฆาตายายาวะเทวาอุตุปาริสยาวิโนทานังปฏิสันทานาลามาทังอาชามายาปัจเจเวคิตาวาโยคิลานาปัจจยาเพชัชชัมหิคาโลปริพุตโตโสยาวะเทวาอุปันนานังวายาปาทิกานังเวทานานังปฏิฆาตายาอาปายาปัจจาปรามาตายาติอันธรรมยังอุทิสนาทิฏฐานาคาทาโยพนามาเสยิมินาปุญญกรรมเมนาอุปจายาคุณุตตราอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจะยาตกาสุริโยจันทิมาลาจาคุณาวันตานาราปิจาพระมาลาจาอินทาจาโลกาปาลาจาเทวตายาโมมิตามนุสาจามาจตาเวลิกาปิจาสัพเพสัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังยะทิวิทังเดนตุกิปังปะเปทาโวมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนาอิมินาอุริเสนาเกปะหังโสลาเพเจวะทันหุปาทานาเชทนังเยสันดาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันโตสัพพทาเยวายาตาชาโตภเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโคลิยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจะวิเยสุเม
พุทธาทิปวาโลนาโทนะโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมะมังเอโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมาธรรมดิยามนะครับนะโมตัสสะภะคะ กวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะ วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสา สาร ะ นังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิ สังฆังสาระ กัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมัง สาระนัง กัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิ เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมายังวะคาวา สาวัตถิยังเว อาลาติเชตาวันเนอนาถาปินดิกัสสะอาราเมตรันตราโคภะคะวะภิกขุ อามันเตเส ภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตทาโว จะ อุปาทา ทาว า วิ ภิ ขเวตาทาคตานังอนุปาทาวาตาทาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาตาธรรม นิ ง ยามาตา สัพเพสังขารานิจจติทาคาโตอภิสัมพุจติอภิสัมเมเตอภิสัมพุจิตวะอภิสัมเมตวะอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐานวิวาลาติวิภาชาติอุตตานิกาโลติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวา สาธาตุ ตุธรรมทิตาตาธรรมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อาภิสัม พุชาติอาภิสัมเมติอาภิสัมพุชิตวะอาภิสัม ลาทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธรรมาเทตา ตาธรรมานิยามาตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอาภิสัมพุชาติอาภิอาภิสัมพุชิตัวอาภิสัมเมตัวอาจิขติเทเสติปัญญาเปติ ปัตตาเปเต วิวาลาติวิภาชาติอุตตานิกาโลติสัพเพธรรมานัตตาติอิทัมาโวจะภะคะวา อัตตมา นาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันโทนติ ยันเตนะภะคะวะตาชานาตาปัสสะตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะปัตตมังปาลาชิกังกาธาปัญญาตันติเวสาลียังปัญญาตันติยังอาลาปติสุทินังทาปุตังอาลาภาติกัสสามิงวัตุสามินติสุทินโนกาลันทาปุโตปุรานาทุติยาเมโทนังธรรมังปาติเสวิตัสสามิงวัตุสามินติเตนะสัมมาเยนะพุทโธภะคะวาเวรัญชายังวิหารติโลจน
มุเลมหาตาภิกขุสังเคนาสังทิงปัญจมาเตงิภิกขุสาเตงิอัตโสสิโกเวลัญโชพระมโนคาลูโภโคตโมสักกายาปุตโตสักกายะกุลาปะภาชิโตเวลัญชายังวิหารตินะเลโลปุจิเลมหาตาภิกขุสังเคนาสัตถิงสามาเตหิภิกขุสาเตหิตังโคปนาภะกาวันตังโคตมังกิติสัทโธอัมพุคโตอิติปิโสภะคะวะละหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภควาติโสอิมังโลกังสะเทวะกังสะพรัมมกังสัจฉามานะพรัมมานิงปัจฉังสะเทวะมนุสสังสายังอภิญญายาชัจจิกัตตัวปเวเทติโสธัมมังเทเสติอาทิกัลลายานังมัจเจนนางปาริโยสานากัลลายานังสัทธังสัพพยัญชานังเกวาลาปาลิปุณนังปาลิสุทธังพัมมจาริยังปะกาเสติสาธุโขปานาตถาลูปานังอาตาตังทัสสานังโหติเอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวาอันตราจะราชกาหังอันตราจนาลันทังอัฏฐานามัคคปฏิปันโนโหติมหาตาภิกขุสังเคนาสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสะเตโสปิโขปาลิภาชโกอันตาลาจะลาจะคะหังอันตาลาจะนาลันทังอัฏฐานามัคคปฏิปันโนโหติสัตถิงพระมาทัตเตนะมานะเวนาตันระสุถังสุปิโยปาลิภาโชอเนกะปาลิยาเยนะพุทธัสสะอวันนังภาสติธรรมัสสะอวันนังภาสติสังคัสสะอวันนังภาสติสุปิยัสสะปนะปาลิภาชกัสสะอันเตวาสีพัมมานาโวอเนกะปาลิยาเยนะพุทธัสสะวันนังภาสติธรรมัสสะวันนังภาสติสังคัสสะวันนังภาสติอิติหะเตอุโภอาจาริยันเตวาสีอัญญมัญญัสสะสุปัสสวาทาภกวันตังปิธิโตปิธิโตอนุพันธาหุนติภิกขุสังคัสสะกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมกัตตาเมธรรมากุศลยัสสามิงสัมมาเยกามาวะจาลังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติโสมานัสสะสหคตังญาณสัมปยุตตารูปาลัมมะนังวาสัทธามะนังวาขันธาลัมมะนังวาลาสาลัมมะนังวาโพธัพพาลัมมะนังวาธรรมาลัมมะนังวายังวาปานาลภะตัสสะมิงสัมมาเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวะปนาตัสสะมิงสัมมาเยอัญเยปิอติปฏิจจสมุปปนาอรูปิโนธัมมาเมธัมมากุศลาปัญจขันธาโลปักขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารักขันโธวิญญาณขันโธตัทธากตาโมโลปักขันโธยังกินจิโลปังอาติตานาคตาปัญจุปันนังอัจฉตังวาพาหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปานิตังวายังดูเลวาสันติเกวาตะเทกัจฉังอภิสัญโยอิตัวอภิสังคีปิตัวอายังวุจติโลปักขันโทสังฆโหอะสังฆโหสังฆาหิเตนะอาสังฆาหิตังอาสังฆาหิเตนะสังฆาหิตังสังฆาหิเตนะ
สังฆาหิตังอาสัง ฆาหิเตนะ อสังฆาหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอาสังฆาหิตัง ชะปัญญติโย ขันธปัญญติอายตนะปัญญติธาตุปัญญติสัจจะปัญญติอินทรียปัญญติปุคละปัญญติกิตตาวตาปุ ปุคลานัง ปุคละปัญญติสัมมายวิมุตโตอสัมมายวิมุตโตกุปปะธัมโมกุปปะธัมโมปริหานะธัมโม ปาลิหานะธรรมโม เจตนาพัพโพอนุรักขณาพัพโพปุถุชนโนโคตละภูพายุปะละโตพายุปะละโตพัพพามพระภาคัมมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนาโตปัลเลทิโตอะระหะอะระหันตายา ปฏิ ปันโน ปุคโลอุป ปัลล ลา ปฏิชัจจิกัตถะปรมัตเถนาติโยชัจจิกัตโถปรมัตโถตัตโตโสปุคโลอุปัลลปฏิชัจจิกัตถะปรมัตเถนาตินะเหวังวัตตเพ จานาหินิขะหังอันเจปุค คโลปัลลปฏิชัจจิกัตถะปรมัตเถนาเตนะวัตตะเลวัตตเพโยชัจจิกัตโถปรมัตโถตัตโตโสปุคโล ปาลาปฏิ จัจจิกัตถะปรมัตเถนาติมิจฉา เกจิกุสลา ธรรมะสัพเพเตกุสลมูลาเยวะปันนากุสลมูลาสัพเพเตธรรมกุสลาเยเกจิกุสลา ธรรมะสัพเพเตกุส สัล ล ลมูเลนะเอกะมูลาเยวะปันนากุสลมูเลนะเอกะมูลาสัพเพเตธรรมกุสลา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสหชาตปัจอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปายุตตาปัจจโยปัจจโย วิกาตา ปัจจโยอวิคาตาปัจจโย สัพเพพุทธาปราปาตา ปัจเจกานัญจะยังพลังอาลาหันตานัญจะเตเชนะลักขังพันธานิสัพพะโส โลขยาปาลา ลามาลาภาสันตุติปาละมังทานังวิสาสะปาละมายาตินิพพานังปาละมังสุขัง นิมนต์ครูบาอาจารย์จุตุจุองค์ได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาตามแต่ได้ห้ำเฮียนมาของแต่ละรูปละองค์นะครับ
พอสมควรแก่เวลานะครับอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัจจยโยโหตุโนนิจังยังกินเจกุสลังกัตตปังกัมมังเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุคนโตเยเตวะอัสสมิงทาเนดิกาตาทิคายุกาสัตตาหนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพอัญญาติกาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพคัตตาสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขปามุญสัพเพอาจาริโยปัจจายสุขิตาหนตุทุกขปามุญจันตุสัพพสัมปัตนางสามิชันตุโววันตามิปุถทังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิคาโลโอปัจจาจาริเยสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิเมภัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาธาเมพันเตวันธามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุปฏิทิตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงโพธารูปังสักการังสัทธานาคะโลเกลาธาตุโยเกสาธาตุโยอะละหันตาธาตุโยเจติยังกันตาจตุราสิติสาหัสเสธัมมคันเตอะหังวันตามิสัพพโสวันตาน้อยปารมีธรรมหลวงปู่ถึง3รูปนะครับวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามะธาเมพันเตมยากตังปุญญังอนุโมทิตาปังสามินาสาธุอนุโมทามิวันตาน้อยหลวงพ่อพระมหาเถระนะครับวันตามิพันเตสัพพังอปาราทังคามะธาเมพันเตมยากตังปุญญังอนุโมทิตาปังสามินาคตังปุญญังไมหังทาตปังสาธุอนุโมทามิยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุโยมน้ำปานะมาเลยเดี๋ยวรอน้ำปานะจากโยมกำเดียวเนาะครับนะเดี๋ยวโยมเอามาประเคนแล้วก็จะได้เอาปอนแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปพักผ่อนตามอัธยาศัย2 ทุ่มถ้าครูบาอาจารย์รูปใดมีภาระอันยังก็ขอนิมนต์ขึ้นมาได้ร่วมกันเสวนาสนทนาธรรมเหมือนอย่างแต่คืนนี้เหมือนแหมคืนหนึ่งนะครับ
ก็แต่คืนนี้ได้ตั้งหัวข้อครูบาอาจารย์ได้แนะนำตัวเล่าประวัติเล็กน้อยรู้จักกัน แล้วก็ได้มีหัวข้อถามว่าเป็นจะได้ถึงมาเข้ากรรมที่นี่ก็ได้ข้อสรุปว่าใจหุม รวมกันที่นี่ส่วนคืนนี้มีหัวข้อขึ้นมาเพื่อครูบาอาจารย์ได้ปิกไปแล้วก็อาจจะได้ไปคิดได้ไปรวบรวมแล้วจะได้มาร่วมกันสนทนาหัวข้อที่จะตั้งในคืนนี้ว่าขอนิมนต์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายได้เล่าความประทับใจของหลวงปู่ทั้ง3รูปจะทั้ง3รูปหรือว่ารูปใดรูปหนึ่งก็ได้หลวงปู่ทองก็ได้นะครับก็หลวงความประทับใจอาจจะเคยได้ไปร่วมอาจจะเคยได้ยินข่าวถึงแม้ไม่ได้ไปร่วมเป็นอยู่กับเปิ้นเป็นเต้เป็นว่าก็เมื่อได้ยินข่าวก็ดีนะครับครูบาอาจารย์ถึง3ก็เข้าใจว่าเมื่อหลาย10 ปีก่อนก็คงจะได้ยินถ้ายังอาจารย์เจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนี่ก็หลายรูปคงจะเคยได้ยินเปิ้นจัดรายการกับภาษีธรรมนิเทศวัดสันป่าข่อยเนี่ยก็เล่าได้นะครับเล็กน้อยปกิณกะบาใจเป็นทำนองธรรมะเนาะเล่าเรื่องประทับใจอันใดก็ได้นะครับหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลนี่นะครับอันนี้เป็นหัวข้อคืนนี้เนาะนิมนต์ขึ้นมาเลยโยมขึ้นมาแล้วก็เอาไปเคนแล้วก็จะได้เอาปอนไปเคนที่เดียวเลยก็ได้ไปเคนที่หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเอาปอนเด้อญาติโยมเด้อสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจจังวุธาปัจจายโนธรรมวะทันติอายุวันโนสุขังพระลังนิมนต์ครับป้อกำกระถาดแล้วเปิ้นกำเอาคนแก้วเดี๋ยวขอชื่อตุลุงยองกำเนาะท่านประหลัดจำนันต่อไป1 ชั่วโมงนี่ก็จะนิมนต์ตุลุงยองได้ขั้นรายการไปก่อนนะครับจะจ้าจะเปิดสายยังได้ก็ว่าไป2 ทุ่มตรงก็ปิกเข้ามานี่ค่ำนี้ก็ขอบคุณ 94.5 แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอเปิ่นได้รับสัญญาณ3 วัน90 11แม่ขจารโมเดิร์นแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีรายการปกติเปิ้นก็ยกให้กิจกรรมนี้เลยถึง4 ทุ่ม 94.5 ฉะนั้นญาติโยมก่อนที่จะพักข่าวเกิงชั่วโมงที่แม่ขจารโมเดิร์นนี่ก็เดี๋ยวถ้า7 โมงเกิงก็ไหลมาหรือบัดแน่ถ้าว่าสถานีเปิ้นจะร่วมด้วยช่วยกันถึงแม้ว่าเปิ้นบ่ได้มาทำบุญเป็นแต่เป็นว่าเปิ้นก็เอาเวลามาถวายเป็นรวมการเฉพาะกิจถ่ายทอดรายการรวมการเฉพาะกิจคืนตะวาก็เจ้าของสถานีเปิ้นมาทำบุญเปิ้นถวายปัจจัยก็เลยเอาต่อเป็นยอดกันเทศไปแต่ละวันเอาเติมเป็นยอดกันเทศของครูบาอาจารย์ที่มาเทศแต่ละวันบางตนเปิ้นก็บ่เอาเปิ้นก็ยกตานคืนบางตนที่เปิ้นอยู่ไกลก็ถวายไปเลยนะครับนิมนต์ตุลุงยองครับนิมนต์ขอโอกาสครับครูบาอาจารย์เจ้าทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพเจริญพรจัดศรัทธาเจ้าภาพน้ำปานะวันนี้เดี๋ยวครูบาเจ้า 40,000จะเอารายชื่อมาเนาะโอ้ดีแต่ได้ฉันน้ำปานะกันไปอันนี้เป็นการ
เอาเลยฮะเบิ้ล2ได้พอแล้วครับ นิมนต์นะครับเนอะฉะนั้นก็ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยสักกำเนาะเข้าทำภารกิจส่วนตัวก็เดี๋ยวก็จะได้ขึ้นมาได้สนทนาหัวข้อที่ท่านอาจารย์พระครูได้ตั้งไว้มีความประทับใจกับพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อทั้ง3 ตน 3 องค์นั้นเป็นจะใดพ่องความจริงนี่ก็คำตอบคำจะอู้นี่ก็คงจะอยู่ในใจของเจ้าสมณศรัทธาครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์แล้วนะครับเนาะก็รวมพลังสามัคคีของครูบาอาจารย์ซึ่งก็มาร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมโอ้ขอบคุณเนอะชาญกิจวรรณพฤกษ์ปิริยาสมิยอดบุญตาลคังเมืองเจริญพรขอบคุณนะฮะคุณนายชาญวิทย์วรรณพฤกษ์ชาญกิจนะชาญกิจวรรณพฤกษ์แล้วก็นางสาวพีระยาคำปิงยอดแล้วก็พ่อบุญตาลคำมุงเมืองเนอะบ้านสันกูทองนี้นมร้อนๆมา1 หม้อเนอะตอนเช้าก็ข้าวต้มด้วยเนาะโอ้เปิ่นอุปถัมภ์อุปถัมภ์ขอบคุณเนอะพ่อบุญตาลเขาพี่ไอชาญกิจนะมาถึงวันเนอะ โอ้ดีแต่เป็นน้ำนมสดเจาะจะได้ครูบาอาจารย์ได้ฉันแล้วก็จะได้สูบฉีดเป็นเลือดเป็นพลังที่จะได้ต่อสู้ความเปลี่ยนในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมกันต่อไปนะครับก็กราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมท่านพระมหาสังวรสังวรญาโนพระธรรมทูตสายต่างประเทศวัดแม่ห้องไคร้ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นร่วมทำบุญในงานปฏิบัติธรรมและก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเจดีย์สี2 เมืองณม่อนพระศรี2 เมืองอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเนาะแถม1 ซองเนอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูท่านพระมหาสังวรนะฮะที่ได้เมตตาเปิ้นก็มาทุกคืนถึงแม้ว่าไม่ได้นอนก็มาเยี่ยมเยือนมาสวดมนต์โดยก็ต้องขออนุโมทนากับท่านอาจารย์มหาดำตนเนาะอยู่เนปาลนะครับเนาะดูประเทศเนปาลวัฒนธรรมเจ้าของไกลเนปาลแล้วก็อินเดียตลอดถึง3 ประเทศก่อนนี้เป็นประเทศเดียวเนาะเมืองที่พระพุทธเจ้าดินแดนพุทธภูมิเมืองของพระพุทธเจ้าเปิ้นประสูติเปิ้นได้มาอยู่บ้านเฮาเมืองเฮาแต่เมื่อตนน้อยๆจนได้อู้ภาษาไทยกลางเปิ้นว่าอู้ภาษาเมืองไม่ได้ปริญธรรม6 ประโยคพอดุมันจะธรรมดาเด้อนะปท6ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับเนาะในความเปลี่ยนของเปิ้นขนาดต่างประเทศมาดัดเป็นภาษาไทยแถมละมาเฮียนบาลีแถมนี่ว่าถือความเพียรเป็นยอดนะอย่างบ้านเฮาเมืองเฮาตุเจ้าเฮาอย่างตุลุงเนี่ยบทพยายามนะสวดมนต์จะคือมันได้กำปากธรรมจักเนี่ยมันถึงบอกให้ได้นะแต่สอนโดยเปิ้นได้จะคือตั้งสวดตั้งเกาสวดเป็นต้นเป็นประธานเหมือนท่านพระครูชลทานนี่ผมได้เนอะเดี๋ยวก็ปันลัดไปจะทำเพื่อนสวดมนต์เปิ้นขาดนิมนต์แล้วนะครับเนอะลูกพระหลานเนนนะครับเบิ้ล2ได้จะรับน้ำนมสดร้อนๆฮะของพ่อบุญตาลเขาช่วงเจ้าเปิ้นก็มาทำบุญข้าวต้มตุยเมื่อแรงก็มาทำบุญน้ำปานะตุยเป็นอย่างอี้เนาะสดาญาติโยมสำหรับวันนี้นะญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ต่างบ้านต่างจองนะจะอู้ความประทับใจในสายบุญวันนี้นะต่างคนจะได้อาจารย์ท่านพระครูชลทานเปิ้นมาได้อยู่ถึงเพนคนเปิ้นมานักมาหลาย
ภูมิอกภูมิใจประทับใจก็เปิ้นมากินมาตานแล้วกินข้าวตอนแล้วเปิ้นก็ลงเจ้าว่าจะชุมนุมกันเนาะเปิ้นก็ลงไปพี่น้องต่างดอยต่างปูนต่างเมืองฝางก็ดีชัยปราการก็หลายที่ต่างดอยสะเก็ดโดยต่างหลายที่หลายต่างก็เป็นความประทับใจที่อันสายบุญที่เปิ้นมากินมาตานกันนักโดยเฉพาะก่อนที่เปิ้นฟังวิทยุตัวนะโอ้พี่น้องต่างใจปราการต่างเมืองฝางต่างดอยสะเก็ดเปิ้นบอกว่าโตถ้ามีแมงอันนั้นนะตุลุงมีที่อยู่นี่ บางคนก็กลัวเนาะก็ดีแล้วเฮากลัวไว้ก่อนก็ดีนะอย่าได้ประมาทกาดอย่าไปตกเปิ้นก็มีจุดของเปิ้นเนาะเจริญพรพ่อโอ้ขอบคุณนะอันนี้ขอบคุณนะพ่อแม่สีบุตรนะแม่สีบุตรนันตานี่ก็เปิ้นอยู่บ้านเหล่าสันกำแพงเปิ้นว่าเป็นก้านน้ำก็ไฟถวายตุลุงยองโอ้ขอบคุณนะแม่เนอะแม่สีบุตร นันตาพี่น้องจากบ้านเหล่าสันกำแพงนะขอบคุณมาณที่นี้ตัวนะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันแหมเป็นนั้นการทำพิธีแบบใหม่นะเพื่อนว่าจะได้นะเพื่อนว่าเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรมกันกลางวันก็เข้าท่าดีเนอะตามที่อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นพลิกแพลงนะตามปกติเขาจะฟังเทศฟังธรรมเมื่อคืนก็ผูกเดียวก็ได้นี่นะเข้ากรรมนี่เป็นเข้ากรรมนี่ฟังเทศผูกเดียวแต่อันนี้เขาฟังตอนกลางวัน2ผูกแล้วก็ไม่ใช่ทำบรรยายโดยเป็นมรดกธรรมนักเทศที่เปิ้นมาเทศนะก่อนนักเทศจะขึ้นสีขาวเปิ้นเทศออกวิทยุเนาะแล้วก็บางคนบางท่านก็ค่อยหันตัวหันตนเปิ้นแต่เนออีน่ะเปิ้นก็มาปรากฏกายชมบารมีมาเทศเทศนาธรรมเหมือนกับท่านพระครูปลัดนัตพงศ์ตะกี้เนาะเปิ้นเทศธรรมม้วนสถาเปิ้นเก่ากะโลงด้วยแล้วก็เทศธรรมโดยเป็นมรดกธรรมที่จริงแล้วอาจารย์ท่านพระครูปลัดนี่เปิ้นบรรยายก็เก่งนะแต่วันตะวานี่ก็ท่านพระครูสังฆลักษณะอัตรัตนศิริอันนั้นก็เก่งเนอะบรรยายก็ได้เป็นแผ่วป้อจานเวนตาลก็ได้เนี่ยสำหรับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นได้เมตตามาเทศน้ำเทศธรรมเป็นมรดกธรรมยิ่งเมื่อแรงก็ดีนะเมื่อกลางวันก็ดีก็ได้ฟังครูบาอาจารย์ตะกี้ตอนแรงก็ได้ฟังอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ้นขอเกี่ยวกับความเป็นมาในการที่ได้กึศสร้างทางแปลงสัมผัสกับครูบาอาจารย์มหาเถระนะเปิ้นก็รุ่นต่อรุ่นเนาะเปิ้นก็จำได้ดีฟังอยู่ในสมองหมดเปิ้นว่าบันทึกอยู่ในสมองหมดนี่นะ เพราะฉะนั้นก็หลากหลายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีแม่คนหนึ่งมาว่าโอ้ยตุลุงใครมีเป็นเดือนบนได้ไอ้ดงก็มีเป็นเดือน ก็คือเติมมันมีเข้ากรรมมันก็เติมมีธรรมให้ฟังเนาะมีน้ำมีธรรมเดียวเนาะความสุขใจของคนเฒ่าคนแก่เฮาตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เย็นจนถึงยามค่ำยามคืนพักหลับพักนอนตื่นมาก็ได้ฟังอยู่อย่างนะหลากหลายตะกี้นี่ครับผมโอ้ขอบคุณเนอะยินดีหลายๆเนี่ยปอเนอะพี่น้องงานสันกูทองเนี่ยปอบุญตาลไอชาญกิจแล้วก็นางสาวพีรยาเนาะขอบคุณเนอะบุญรักษากำจูเดินทางเกี่ยวขาดปลอดภัยเปิ้นมาโฮมทำบุญนิสตาของครูบาศรีหมื่นเนอะเมื่อเจ้าเปิ้นก็มาตานข้าวตุ่มเมื่อแรงเปิ้นก็มาถวายนำปานะเนาะก็ขออนุโมทนาให้คณะของท่าน
ได้อยู่มันขวัญยืนมีจกมีใจนะโดยอนุภาพของพระรัตนตรัยแก้วเจ้าทั้ง3ประการคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้ท่านพร้อมด้วยครอบครัวเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยให้มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุขนั้นจุงจักมีก็ตะวานี่ก็มีพ่อกำนันเขาเนาะเพิ่นก็มาร่วมทำบุญน้ำปานนะตุยแต่ก็จะมีอย่างอี้ถึงวันเนอะเขากำนี่มันจะเปิงกันนะหม้อน้ำยากาเข้านุกงากานี่เข้าหลาม มันจะมาด้วยกันแต่ทางดับปูนเชียงใหม่เพื่อจะมีโคมไฟโคมลอยอีกเนาะแต่อันนี้ก็ดีแล้วนะโอ้ยินดีกับหลวงพ่อเล็กเนอะเปิ้นก็เอาหม้อน้ำยามาเปิดโฮงตาลตัวเป็นยาแก้ล้างไตพ้องเจ็บหลังเจ็บแอวไอ้หนู เป็นพ่อหมอยานะก็กันมาถึงที่ดอยนางแก้วนี่เป็นการที่ว่าเฮาใครอยากก็ได้กินเนาะเปิ้นตึงเอามาเจาะมาหอมอย่างอาจารย์ท่านพระครูว่านะเป็นอาหารทิพย์อาหารเทวดาบ่ใช่ว่าเฮาจะไปแพะไปป่าเนาะ เฮามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คนใดเปิ้นก็ใครเอามาให้มาหอมเนาะมีแผ่วขนมข้าวต้มตะกี้ก็ขอบคุณพี่น้องทางเมืองฝางเปิ้นเอาข้าวต้มคาราบาว ข้าวต้มแบบพี่น้องไตเนาะพี่น้องไตใหญ่เปิ้นแป่งข้าวต้มมาโปรโตลัมเหมือนกันเนอะเป็นข้าวต้มที่พี่น้องไตทำมาเนาะทางเมืองฝางก็แล้วก่อนน้ำตุลุงก็ว่าจะมีไผ่ฮับกาแฟพ่องจ๋าท่านพระอาจารย์อรุณนี่เพิ่นเอามาเป็นหอบพุ่นเนอะ เพิ่นว่าเพิ่นมักเลยหนูแล้วก็ญาติโยมเอามากันอยู่เรื่อยๆนะสำหรับน้ำชากาแฟเนาะโดยเฉพาะก็ตังแม่บ้านตังขุนดาวกาเนี่ยตังพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็ใจใส่ดีเพื่อว่าเป็นเจ้าตี้เจ้าของพื้นที่ตัวตึงมดคือว่ามันจะเป็นของหน้าหมู่ส่วนรวมเนอะสถานที่นี้เหมือนกับครูบาเจ้า40,000ว่านะเขตรอยต่อจากเชียงใหม่เชียงรายโดยเฉพาะเฮาตอมเข้ามาทำน้อยเวียงป่าเป้ากับดอยสะเก็ดเนี่ยเปิ้นเป็นการศรัทธาญาติโยมตึงเจ้าสมณะศรัทธาตึงไปในตึงไปนอกตะกี้ก็เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระคุณนิวิตศีลสังวรนะเปิ้นก็ได้มาเยี่ยมมาเยือนมาให้กำลังจิตกำลังใจแต่ทุกครั้งทุกคราที่ยังบ่มีงานเนี่ยเปิ้นมาทุกครั้งแต่บางทีเปิ้นก็ติดพระชุมพ่อง วันนี้เปิ้นได้เมตตามานะแล้วก็ครูบาอาจารย์แถมหลายตนเนาะดังเวียงป่าเป้าก็ดีครูบาดอยก็ดีแล้วก็เอาลูกศิษย์ลูกหาเป็นศาลาทั้งนั้นตุพี่อ้อยตุพี่เอ็มเขาเนี่ยตุลุงบุญตุพี่เป่งเขาเนี่ยนะเป็นช่างออกช่างเสริมช่างสีพ่นสีกวนเนี่ยช่างปูน ได้หมดมาเมื่อใดก็หันนะเป็นช่างเป็นศาลาโมดเนาะแต่ครูบาดอยก็แข็งแรงเนอะเตียวขึ้นดอยได้สบายเปิ้นแอวบางห้างน้อย แข็งแรงเนาะก็มาคือกำลังจิตกำลังใจแล้วก็ตังเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วเปิ้นก็มาอยู่นะเปิ้นผ่าตัดแล้วใหม่เนาะเปิ้นก็สบายดีแต่ว่าเปิ้นก็พักผ่อนนะวันนั้นวันแรกก็หันเปิ้นมาแต่วันนี้เปิ้นพักวันพุธอาจจะมาเนาะแล้วก็เมตตาบารมีธรรมท่านพระครูปริยัติท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเนาะท่านมหาเสาแก้วแล้วก็ท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์วันนั้นประกอบมาก็รวมกันนะศรัทธาญาติโยมเนาะเพราะว่าจะเป็นครูบาเจ้าสมานวัดป่าแงะอันนี้ประดับความงาม
แล้วก็จะมาแปลงดอกแปลงดวงที่หน้าแต้นพระตุยเนาะตุปีนัทพงศ์เขาครูบาเดชก็มาตะกี้หลายตนหลายองค์ที่เปิ้นมากันเพราะว่าจะเป็นตุเจ้าวัดเหนือวัดใต้เปิ้นก็มากันเนี่ยเป็นรวมน้ำใจทั้งสายเวียงป่าเป้าแล้ววันพรุ่งนี้คณะพี่น้องศรัทธาตังหนองบัวแม่ขจารเนี่ยคุณแม่จิรพันธ์โมป้อเปิ้นจะเอาเพนมาเลี้ยงโดย มาถวายเพนโดยวันเสาร์เนาะวันเสาร์สุมาเด้อสายทั้งร้อยสะเก็ดนี่ก็มีนักมีหลายโดยแม่งานใหญ่ของเฮานี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโจรทานพิทักษ์เนี่ยอันนี้ก็เปิ้นก็การแท็กการแถแตะมานะตะกี้ก็แวบไปงานเขาดำกำก็เป็นเก้าเป็นกันทางสายดอยสะเก็ดเนี่ยมันม่วนเนาะสดาญาติโยมอาตมาภาพตุลุงนี่ก็ติดสอยห้อยตามอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะในเวลาเปิ้นจะมานี่เปิ้นก็จะส่งลายตุลุงวันพรุ่งนี้เกียมตัวเนอะไปแอวดอยนางแก้ว8 โมงครึ่งล้อหมุน ก็ติดสอยห้อยตามเพิ่มมาตลอดนะมันม่วนมาหูจักกับครูบาอาจารย์เนาะเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เพื่อก็ใจดีนะมาคุ้นเคยวิสาสาปรมายตินะความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งเหมือนพี่เหมือนน้องกัน โดยเฉพาะอาจารย์ท่านพระครูแดงนี่นะเปิ้นใจดีใจกว้างนะเป็นกันเอง ใจกว้างทุกตนทุกองค์เนาะแล้วก็ตังชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกกำนันเขาก็ดีนะบอกว่าจะเป็นสอทอหรือว่าอบตนายกเขานี่เปิ้นก็ได้เอาใจใส่อย่างดีเอาน้ำมาปั่นขึ้นดอยเอาน้ำมาเป็นถังรถนะเอารถมาปั่นน้ำขึ้นมาน้ำบักกั้นเนอะบนดอยสดาน้ำเย็นอาบในปุโดกัดขนาด น้ำเย็นเนาะเนี่ยมีตึงน้ำจิตน้ำใจแผ่ผายใยบุญให้กันโดยเฉพาะก็เฮาได้รับความอนุเคราะห์จากคลื่นนี่ตุลุงถึงบ่ลืมแท้ๆคลื่นวิทยุแต่ละที่แต่ละแห่งถ้ามีคลื่นในห้องได้มาปะมาหันกันเนาะมูจักกันนะเนาะคลื่นตามเมืองฝางก็ปุ่นนะที่วัดน้ำบ่อสาวาพระบาทอุดมเนี่ยเนาะเพิ่นฟังกันแล้วก็มาทางเฮานี่ก็ทางแม่ขจารเปิ้นก็ยาวไปถึง10 โมงว่าท่านพระครูว่าตะกี้ต้องขอบคุณด้วยเนอะปน้อยสุวรรณแม่อนงพรหมมินเนาะแล้วก็ลายขึ้นลายค่ายโดยไปแผ่วแม่แจ่มไปแผ่วเมืองลีดู เนี่ยเปิ้นก็ได้ฟังกันฮะอูดที่นี่ที่เดียวแพร่ขยายกระจายเสียงไปถึง7-8 จังหวัดนะสถาญาติโยมหลายขึ้นตั้งที่เปิ้นจะได้ฟังกันเพราะฉะนั้นก็วันพรุ่งนี้ก็เจอเนอสถาเนอวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์วันพรุ่งนี้รายการพิเศษเนอ20 ทุ่มเป็นต้นไปเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัตินะฮะหลวงพ่ออาจารย์ท่านจะจัดรายการธรรมะเป็นทีมที่นี่เนอะไปใครหันก็มาพอ ตุลุงก็เกยหันสกรรมด้วยนะก็จะจัดวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์ก็จะได้พอเปิ้นจัดรายการนะบางทีครูบาอาจารย์ตัวนึ่งอยู่ปุ่นเมืองแป้ครูบาอาจารย์ทำตนนึ่งอยู่ทางกรุงเทพทำตนอยู่เจียงตุงเนี่ยนะเปิ้นออนไลน์อู้กันได้ ก็เข้าท่าอันนี้เรียกว่าธรรมะเป็นทีมเนาะอันนี้ความสามารถแล้วก็ความดีของเทคโนโลยีเนาะคะแนนมีอินเทอร์เน็ตก็ได้ฟังกันก็ขอบคุณนะพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญในวันนี้นะโดยเฉพาะก็เวลาว่าอาตมาภาพตุลุงได้ประกาศชื่อพิษไปก็ดีได้มาสลับซับเปลี่ยนกับตึงท่านมหาสมชาตินะท่านมหาสมชาติเปิ้นก็ได้มาประชาสัมพันธ์ร่วมกันวันนี้มันตัวใครน้อยไปเนอะก็มีสายทานน้ำจิตน้ำใจนี่เป็นโฮงตาลเนอะญาติโยมอาจารย์ท่านพระครูบรรลัยเข้ามาเป็นโฮงตาลข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำพริกหนุ่มเหมาะกะ
เปิ้นก็จะใบจากเนี่ยพอเนอชดาเนอะเปิ้นก็มีแม่เอื้อยแก้วคำนะเปิ้นเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะนางคำแก้วคำนางสาวเสาแก้วแก้วคำตระกูลแก้วคำหรอกนายภูริวัฒน์นะภูริวัฒน์ด้วยเนาะเรื่องกิจจานางนิดเงินคำเงินนางคำเคนนางคำเคนปุลวงศ์นางล่าอริยวงศ์แม่พลอยธนูใจแม่จันแม่แสงจันก้องนอกแม่ทิพวรรณแท่ย่างแม่ผายบุญมัดนะแม่แสงเดือนพิราลัตน์แม่กาบแก้วอินสว่างแม่ทองสุขแม่ทองสุขนี่ก็ทรงสะอาดก็แล้วก็แม่พิกุลนะเทพโพธาอันนี้แล้วก็มีแม่แดงด้วยนะแม่แดงแต่คนแล้วก็มีแม่วันเพ็ญพุทธใจแม่ซอนพุทธใจนายขันคำมีดู19ท่านนี่เปิ้นก่อฮับเป็นเจ้าภาพโฮงตาลเนอะโฮงตาลอันนี้ก็เป็นโฮงตาลไก่ทอดโดยน้ำพริกหนุ่มโดยน้ำจากใบจากนะวันพรุ่งนี้ก็มีหลากหลายเนอะอันนี้ก็มีทำลายอยู่เนอะสดาเนอะที่อันในมือถือของนี่เปิ้นก็เขียนมาแล้วก็โยมที่เปิ้นทำบุญนี่เราเนี่ยร้านสดใสแม่ขจารโดยการนำของพ่อนานโจนี่นะพ่อนานโจสมจิตนางสุภชานันคะเตยเด็กชายนวสรคะเตยแล้วก็เด็กหญิงนันทดาพัฒคะเตยพร้อมด้วยญาติพี่น้องทุกคนนี่เปิ้นน้อมถวายทานเนอะจะมีน้ำดื่มสะอาด42แพ็คนี่แล้วก็มีน้ำเต้าหู้สดใหม่นะแถม60ถุงแล้วก็มีป๋าท่องโกสดใหม่ๆแล้วก็มีกังสดานทองเหลืองแถม1 อันดอกที่เพื่อจะเอามาพร้อมด้วยจตุปัจจัยจะน้อมนำมาถวายในวันพรุ่งนี้วันศุกร์ที่10เนอะนะก็เวลา7 โมงเวลา7 โมงวันพรุ่งนี้ก็หลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้ทำพิธีสวดมนต์ทำวัดเรียบร้อยก็จะเอามาถวายทานเนาะอันนี้นะอาหารทิพย์เนี่ยอาหารเทวดานะถ้าว่าญาติโยมมาได้อุปถากอุปถัมภ์ในด้านปัจจัยเงินทองก็ดีเข้าน้ำกำกินก็ดีก็ลำบากนะวันพรุ่งนี้เป็นวันที่10เราจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากอาจารย์ท่านพระทีธเนศจิรวัฒนเมธีวัดหนองบัวจังหวัดพะเยาบุเนอเพื่อจะเทศธรรมในเรื่องอานิสงส์ตาลดอกไม้นี่เป็นจะใดเพื่อนจะมาเทศนาก็ขอพี่น้องศรัทธาถ้ามาได้ก็เปิดฟังได้มีคืนหุ่งวันค่ำเนาะ แล้วก็รอบตอนบ่ายนะรอบตอนบ่ายจะได้ฟังท่านพระครูวรธรรมนาถท่านพระครูเนอะวรธรรมนาถวัดหนองเหียงอำเภอดอยหล่อเนอะจะได้มาเทศนาธรรมเรื่องแห้ง3 ตัวบัว3 ดอกนี่เป็นจะได้เป็นปริศนาธรรมนะโยมเนอะแห้ง3 ตัวนี่คือหยังบัว3 ดอกนี่เป็นหยังมี2ปัญหาด้วย ฉะนั้นวันพรุ่งนี้เวลาบ่าย2 ถึง 3 โมงนั้นท่านพระครูวรธรรมนาถ
วัดหนองเหียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อเปิ้นจะมาขยายความนะจะมาเฉลยให้ฟังว่าแหง3ตัวบัว3ดอกนี่คืออะไรดังนั้นก็ขอมาฟังกันเนอะในวันที่11นั้นเป็นวันเสาร์ช่วงเช้าจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรเนี่ยไม่ใช่ไปที่ไหนนะท่านประหลัดเขาเนี่ย ครูบาเจ้า40,000วัดสันกู่ทองเปิ้นจะมาเทศนาเรื่องเทวทูตทั้ง5ดูเทวทูตทั้ง5นี่มีในตัวเฮานี่หมดนะเอาอาจารย์พระครูประหลัดจำนันนี่โอ้ยกขึ้นเลยเปิ้นข้องงานเฮ้ยเอากูอย่างเดินไม่ก็เอา สารพัดเด้อต้องขอปูจาน้ำจิตน้ำใจแล้วก็เป็นกันเองโดยนะและอู้เก่งช้าฉานดีเต็ดน้ำเต็ดธรรมแล้วก็ต้อนรับครูบาอาจารย์นี่ฝ่ายปฏิคมเหมือนกันเด้ออาจารย์ท่านพระครูท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรเจ้าวาดวัดสันกู่ทองถึงวันนี้ก็เปิ้นเอาข้าวต้มมากูเจ้า แล้วก็วันนี้ก็ได้ฉันน้ำปานะก็ศรัทธาสันกู่ทองนะมันพูดก็มาเด้อมาถึงวันในวันที่11เนอะ11นั้นก็จะมีพระธรรมเทศนาแต้มเช่นเคยนะวันที่12นี้ตอนบ่ายนี้เปิ้นงดเนอะสถานเนอะเพราะว่าเราจะมีการนั้นบรรจุยังพระบรมสารีริกธาตุเจ้าในวันที่12ได้รับความเมตตาช่วงเช้าฟังพระธรรมเทศนากันพิเศษกันใหญ่กันหลวงปิดท้ายรายการนะสำหรับองค์เทศรุ่นอาวุโสรุ่นเรียกว่าเปิ้นข้อมวอดในวงการนักเทศมาเมินละนะเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์บัจจัยนะสมาเนอะท่านพระครูสถาพรพัฒนรังสีเอาวันที่11นี่สันกู่ทองตอนเจ้าเดียวกันเนอะใครงงไปตุลุง11ครับ11นี่พระประหลัดจำนันช่วงเจ้าและต้นบ่ายนี่ท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์วัดไซมูลเจ้าวัดไซมูลจะได้มาเป็นองค์แสดงธรรมเทศนาธรรมธรรมสังเวชกรรมสอนเป็นมรดกธรรมสาธโวนะญาติโยมนะวันที่11ช่วงเช้า10 โมงถึง11 โมงนั้นก็ฟังท่านอาจารย์ท่านพระครูประหลัดท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรหรือว่าครูบาเจ้า40,000วัดสันกู่ทองไม่มีเทศก็จะมีช่วงเช้าตั้งแต่10 โมงถึง11 โมงก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีเจ้าคณะตำบลยางครามเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาเด้อตำบลยางครามอำเภอดอยหลอดจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะมาเทศนานะเปิ้นบอกชื่อว่าจะทำเรื่องอย่าง แล้วก็เวลาเที่ยงกับ9 นาทีก็จะมีการทำพิธีในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุกันต่อไปนะอันนี้ตารางองค์เทศแต่ละวันเนาะตั้งแต่วันแรกเป็นต้นมาเนาะสถาญาติโยมก็ทยอยกันมาซุบจับเปิ้นเทศธรรมมาก็ยอบนั่งฟังธรรมไปก่อนเนาะต่อจากนั้นเขาก็มาฟังหลังจากเปิ้นจบเทศจบแล้วเขาก็มาบรรจุพระธาตุกันไปเรื่อยๆอันนี้ขอบคุณศรัทธาแม่ศรีบุตรนันตาแม่ศรีบุตรนันตานี่อยู่แล้วก็แม่บัวเผยคำลือพ่อชาตรีแม่พิมพรกันชนะอันนี้เปิ้นขอเป็นเจ้าภาพปูจาดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นด้วยกันเด้อสาธุตะกี้ก็พ่อเลี้ยงน้าลงเนาะพ่อเลี้ยงน้าลงกิติวงศ์บัดนี้เพิ่นได้ยินพวกเจ้าก็ประกาศนะเพิ่นก็สั่งจองมาแถมแต่ก็ตังคุณแม่จิรพันธ์โมป้อนี้เพิ่นก็ทีแรกก็มีอยู่5 ต้นเพิ่มแถม5 ต้นเป็น10 ต้นเนาะขอบคุณคุณแม่จิรพันธ์เด้อแล้วก็ที่เพิ่นแจ้งความจำนงมาที่ตุลุงนี่ก็มีตุลุงก็ได้จดไว้พ่องบ่ได้จดไปหลายนะสำเร็จก็
เอาไว้ที่ตู้ปุ้นเลยก็มาสักกรรมนี่ก็มีนะอันนี้ที่เพิ่มเติมมานางปัทมาแจมโลหมู่บ้านปัทมาพลัดพร้อมครอบครัวเนอะต้นไม้ถึง2 ต้นแล้วก็บรรจุพระธาตุตัวยนะรวมเป็นเงินแถม1,000 บาทเพิ่นจะโอนมาเนอะอันนี้เพิ่นอยู่พุ่นเชียงใหม่หมู่บ้านปรารถนาพลัดนี่นะตะกี้เปิ้นก็ไลน์มาก็อ่านแล้วชื่อเปิ้นบ่ได้แม่นางพองพันธ์เพ็งสว่างอันนี้ก็ร่วมทำบุญแถม500 บาทอันนี้เปิ้นก็จะโอนมาที่บัญชีพ่อเลี้ยงน้าลงกิติวงศ์นี่สันต้นมือ10 ต้นเปิ้นจะฝากแม่ฟองมาวันนั้นแล้วก็บริจาคพิเศษ300 บาทเนาะนี่ก็เป็นรายงานที่ได้ประกาศไปเนาะแต่พรุ่งนี้ก็เอามาอ่านทำไมเนาะพรุ่งนี้ก็เอามาอ่านแถมกรรมอันนี้ก็ต่อไปก็จะได้มอบเว้นประเคนใหม่เดี๋ยวยังมีเวลาอยู่นะโยมเนอะตะกี้อีแม่พ่อเลี้ยงทางใดเปิ้นว2 ว8โทรมาได้เนอะตอนนี้ค่าเวลาเนาะเป็นการค่าเวลาไปเพราะว่าตอนนี้ครูบาอาจารย์ยังมาบักพร้อมเตื้อเนาะถ้าหากว่าใครจะโทรมาแสดงความจำนงนะจะมาวันผู้กาวันฮือกาอีก็โทรมาได้เนอะที่เบอร์โทรศัพท์ของตุลุง0899556506นี่ตะกี้ก็โทรมาติ๊กลองโทรมาเหรอเช็คขึ้นเช็คสายพอก่อนวันนี้ยังเจ้าอยู่เนอะ6 โมงป่ายอยู่7 โมงป่ายอยู่เนาะสดาญาติโยมก็เดียวก็จะมีการสนทนาธรรมกันนะวันนี้เปิ้นจะถามความรู้สึกของครูบาอาจารย์เฮาตุยวันพรุ่งนี้จะเป็นธรรมะ4 ทีมธรรมะเป็นทีมของคุณของท่านพระครูเฮามาแล้ววันนี้เจริญพรโยมเจ้าขอช่วยประกาศหมายเลขธนาคารหน่อยเจ้าแม่จะได้หอมทางธนาคารได้กะเขียนปากกาไว้นะแม่เด้อแม่เขียนปากกาไว้จดเลยแม่020เดี๋ยวธนาคารธกส.สาขาเวียงป่าเป้าเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าเจริญพรถ้าแม่โอนได้แล้วแม่อาจารย์โทรมาบอกกำนี่เจ้าแม่อยู่ไหนแม่อยู่หมู่ที่5 ตำบลยังเนิงอำเภอสารพีเจ้ายังเนิงสารพีบ้านพ่อหนานสายันนะเนาะเจ้าแม่เราจะอยู่เลยไปหมู่บ้านเดียวกันเจ้าสาธุเนอแม่เนอแม่ถ้าอยู่ใกล้ก็บอกให้พ่อหนานมาตัวกันเจริญปอนเจ้าไอ้สาเจ้าตุลุงคุณโยมพิสมัยสุริโยดรเจ้าเป็นได้ห้องเจ้าหมวกอุ่นก็เจ้าเอาจำหน่ายให้ตังเอาแจกครูบาอาจารย์หมดแล้วเนาะอุ่นดีเนาะดีเนาะอาจารย์พระครูเพิ่นแจกหมดแล้วแจกแต่คืนแล้วนี่เหรอที่นี่วันยกชาแต่มันตรงกับวันเกิดน้องสาวพอดี18 มีนานะแกฟังตะกี้ละแกว่าโหยมาตรงกันแต่ตรงกันว่าดีบดีกันได้ยกกันไปลายเหมือนกันเนอะถ้ายกชัดนี่เป็นงานแต่ว่าไปกดฉลองพุ่นน่ะเนอะเพราะว่าเสร็จพิธีเลยยกยอดชัดแล้วก็เพิ่นจะสวดมนต์ตันถวายทานพุทธาภิเษกหลายอย่างอยู่เจ้ายินดีเนอะเจ้าไอ้สาเจ้านี่ก็วันที่9นะโยมพิสมัยเพิ่นก็เป็นประธานไปฮัลโหลครับลุงพ่อพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนอยู่ไม่อ้อนเนี่ยไอ้พลกะใช่กะครับไอ้พลเนี่ยไอ้พลนะครับ
มันใจพลเนาะอันไผ ตัวลุงจองพังองค์ได้กะอันชื่อหยัง คือเรานะ ชื่อหยังก็เดียวก็จองที่พระครู ลุงเดี๋ยวเพิ่งเอาใช่ก่อนแหละเดี๋ยวนะไอ้พลนะครับ เป็นอย่างไอ้พลก็อู้กัน2-2เด้อเราต้องเชื่อนะดอยนางแก้วเป็นอย่างเด้อจะค่อยอู้กันเนาะไอ้พลลุงเดี๋ยวเพิ่งองค์เลยได้ขอบคุณไอ้พลเด้อมายินดีฮะลุงเนี่ยฟังไปกันเจ้าละดีฟังไปติ๊กๆน่ะคืนห้องเด้อบึดก็ออกอยู่สำได้กันดีละฟังลุงนะกันยินดีไอ้พลเด้อไปลืมนะฮะไปลืมเด้อไปจุจะให้กดไปจุกันนายจุแล้วก็ฮื้อนะกะเจอแล้วก็ได้เหรียญก็เอาพันรอดฮื้อนี้ได้กันเนาะครับโอเคอันนี้ไอ้พลเนอะเปิ้นจังโทรมาหาตุลุงมันแต่โยมตุลุงเนาะพระครูว่าโทรไปหาตุลุงยองบุญเจริญปอนโยมฮัลโหลติดแล้วนะแม่เนอะแม่อยู่ไหนยายพรก่ะโอ้ยายพรออกตัวจ้าไปหน่อยยายพรจะเอาเหรียญน่ะจะเอาพันรอดไปฝากด้วยแต่มาวันที่10เนาะวันที่11ไปแล้ววันที่ยังก็ได้ยินก่อนฮะวันที่11ไปมันได้ดันก็เอาสแตนเลสออกก็อู้ไปเอาสแตนเลสออกกันนะมันอุ้มหูเรื่องได้ดันก็ดีดันอ่ะยายพรฟังตลอดเนาะน้ำพุกเจ้าก็ฟังแถมเด้อบุญรักษาเด้อวันนั้นก็มาตัวแม่บุญยวงขอเด้อเจริญปอนคำเลยสาเจ้าโตแม่แก้วอวดล่างเนาะเจ้าแม่ฟังเจ้าแล้วกะชัดเจนนะแม่ฟังใจกำนันนักเลยแม่มามลูกฟังอยู่บ้านก็ได้แม่เนาะเจ้าฟังอยู่ที่บ้านเปิดก็ถึงเปิดให้ฟังจนถึงพวกน่ะแม่อาจารย์โมเดิร์นยินดีนะแม่เด้อสาธุเจริญปอนแม่สาเจ้าแม่เจริญเจ้าแม่เจริญปกปิงเมืองนะบ้านป่าห้าเรียบร้อยนะเจ้าเรียบร้อยนะเจ้าเรียบร้อยได้โอนไว้ตะเกียเรียบร้อยแล้วกะเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าแม่เจริญฮะตุลงถ้ามีเหรียญอย่างนอกจากที่เจ้าจองไปแล้ว5องค์อ่ะ500อ่ะถ้าจะจองเหรียญเจ้าแม่กะเจ้าถ้าจะจองเหรียญนี่แม่ต้องมาจองที่พระครูบา40,000มั้ยนะแม่ก็ก้อยอันโทรตังครูบา40,000นำกำเนาะเจ้าแล้วก็ว่าตัวลุงจะโทรบอกให้นำกำเด้อถ้าจะได้นะเนาะดูหนาวแล้วดูแลตัวเองตัวนะเจ้าวันนี้อันสียังแควนหน่อยนะมันเอาเมื่อเจ้าเฮ้ยหนาวนี่นะตอนนี้ยังแควนหน่อยเจริญปอนแม่กับปอยสาครับโอ้สมณเณรเอาลักปัญโยนันเจก็ให้อยู่นี่แหละเจอ่ะตะกี้ยายพรเพิ่นว่าวันที่11เพิ่นจะไปนั่นฟังตอนนี้มันแค่หูเรื่องเฮ้ยมันกันร้องนะมันจะเหมือนห้องส่งเขาเนาะอันนี้มันภาคสนามพระอาจารย์เน้นรักลีเลหน่อยครับวันที่11กันเนอวันที่11จะไปเนอยายพรว่าตะกี้ที่จริงก็ถึงหูละเพื่อจะมาตัวแม่บุญยวงเขาเนาะครับผมแล้วก็สมณเณรเอาลักก็จะมา
วันที่11เนาะครับผ โอ้ ม เปิ้นฝากซองที่ตุลุงก็ขี้ลืมก็เอาฝากที่ท่านสมัครไว้ละ พ่องก็จะมาว่าพระอาจารย์เน้นรักมากับวันนี้เปิ้นได้มาเตื้อป้าน้อยบุญปั่นเขาก็ถามหาเด้อจากกี้นะพี่น้องเมืองฝาง โอ้ขอบคุณนักเนอะศรัทธาญาติโยมที่ถามหา เอาไว้ วันที่11เนอะอาตมาจะเข้าไปเนาะ เปิ้นตึงบอกว่าวันที่11เปิ้นจะมาไอ้เนาะ ครับผม นั่นกะขอบคุณ ครับ เด้อ ภาษาครับผม สมณเณรรักเปิ้นดีกับเปิ้นมีรถประจำตัวเปิ้นเอาเข้ามาแถมนะจนกว่าอาจารย์เปิ้นจะได้ยุติเนาะตัวนี้เป็นการเช็คคลื่นก่อนนะอันนี้เจริญปอน ครับกวาสาครับลุ โอ้ งนะ อันนี้ป่อบุญธรรมสังคำฟั่นโป่งหนองขาประจำเฮาสายประจำ อ่านจองต้นไม้สีแดงต้นเนอะ โอ้เอาสีแดง ดอ เนาะ กนะ ดอกเฟื่องฟ้าสีแดง1 ต้นนี่เนาะ ครับ แล้วพ่อจะมาเมื่อใด เนี่ยเถาวันธนูใจแถมต้นสีแดงน่ะเนอะ ต้นสีแดงเอาสีแดงจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเนาะ ครับครับ บัวแดงแสลงใจ ถ้าวันที่12นี่จะเอาตามมือฮะเนาะ ก็ต้องเอามามอบเพื่อคณะกรรมการด้วยกันเนาะเฮาทุลุงก็มีเพียงแต่ว่าจดไว้แล้วก็อ่านได้เนาะนะครับ ครับแต่ตุลุงโจ้คือครับมันกูมันเชี่ยงไว้ไอ้กัน เอาไปเสี่ยงจะได้เนาะก็ก้อยมาอู้กันวันที่12เพราะว่ามันจะมีสองล็อกก่อน ตั เนาะ งมาเป็นการขอการโทรตังค์กรรมเนี่ย ล็อกแรกนี้อาจารย์พระครูสาธิตสารคุณถึงคณะเปิ้นจุดประกายไว้ก่อนแล้วรอบที่2นี้14 กุมภาพันธ์แห่งกรรมจะตานผ้าป่าดอกไม้เฟื่องฟ้าเอียกะเนาะมันมี2 ล้านรอบด้วย2 รอบด้วยกัน ครับ นะครับ เอาขอบคุณพ่อบุญธรรมเด้อ ครับวันนี้หนาวแต่อย่างแค่เรื่องที่นี่น้อยก็หา หน้ากรรมมันก่อนมันดึกมามันหนาวมานะใกล้แจ้งมันหนาว เจ้ายังแค่อยู่เนาะ ขอบคุณอันนี้พ่อบุญธรรมสังคำฟั่นสายประจำเอาโทรเข้ามามีเวลาอยู่จนถึง2 ทุ่มไม่ว่าอาจารย์พระครูว่านะเจริญปอน อาจารย์เจ้าคุณลุง จังใดรายงานตัวแม่ อาจารย์เจ้า แม่จันป่างิ้วเนาะ เจ้า จะมาเมื่อใด มาได้ก่อน ไปวันพุธเจ้า โอ้ปากันเด้อแสดงตัวเด้อเนอะตุลุงเจ้าฮู้จักตุลุงเจ้าคนบ้านเนี่ยเนี่ยมาแสดงตัวเนอะอันนี้แม่จันเนอะไอ้เนอะมาแล้วนะไอ้เนอะแม่จันทนเน่าเมื่อ เดี๋ยวจะไปจองต้นไม้สีแดงอ่ะบ่มีเงินจังมันก็เอาสีแดงไว้ก่อน ได้มาที่อันท่านพระอาจารย์สมัครเพิ่นจะจดให้เนอะอาจารย์สมัครทีมงานวัดไฟหินเพิ่นจะจดให้มีแม่คนหนึ่งเปิ้นว่าอีแม่ขอเอาสีเขียวไม่ก่อนว่ะโอ้ก็มันดอกมันเขียวกับใบมันก็เขียวด้วยแม่เนาะได้กะ เจ้า ยินดีแม่จันเนอะ สีแดงดีกว่าเนาะ เจ้าโอ้ เอาโทรกันเข้ามาเช็คขึ้นเช็คสายนะ0899556506ตั้งด้อยรอยังมีกันแล้วฮะเจริญปอน เจ้าอรุเจ้า แม่น้อมกะ เจ้า ตาจางมาแล้วเฮ้ยแม่น้อม ตุลุง เฮ้ย ขึ้นไปถึงบนพุ่นว่ะ ฮะรถขึ้นมาถึงแม่รถขึ้นมาถึงแต่ว่าคนต่างนี่เฮาก็เตียวขึ้นมาได้กะแม่อุ้ยหม่อนเปิ้นอายุ94เปิ้นยังเตียวขึ้นได้เนี่ยมันแล้วแต่กำลังไผมันเนาะ แม่บุญศรีต้นเบิ่งนะกับมันว่าก็น้อมถามตุลุงมามันก่อยว่าขึ้นไปห้อยนี่ แม่บุญศรีนี่สบายเลยมาเถอะนะเปิ้นตะกี้เนี่ยเปิ้นนั่งล้อเข็นขึ้นมาก่อนน่ะแต่ลูกเปิ้นติ้วขึ้นมานะลูกเปิ้นติ้วขึ้นมาเปิ้นนั่งล้อเข็นขึ้นมาพ่อใจถึงใจเกินร้อยอาจารย์พระครูไปปั่นปอนจูตี้เลยเนาะ แต่มันเดือดร้อนน่ะก้อยเตียวขึ้นไปได้นะ มาเถอะนะจะมาวันใดมาตัวแม่บุญศรีสังเลงก่อนเด้อ เจ้า สายเวียงหนองล่องแม่บุญศรีสังเลงเขาเอกาเนาะ เจ้า เพิ่นจะมากันขอบคุณแม่น้อมเด้อ
สาธุ0899555656เจริญปอนไหวสาเจ้าแม่หลวงอวนเนาะแม่อวนกิติลังกาเจ้าฟังอยู่แล้วฟังวันข้ามแม่อวนนี่เปิ้นก็อยู่สันขวางเนาะเนี่ยเป็นแม่ป้าหลวงยัดว่าเจว่าดอยหล่อดอยหล่อเนาะมาจะมาวันใดแม่วันพุธกันโอ้ปักกันไปลืมสลีมอมจื้นเนอะไปเอามานักเมียงยังไปแล้วคนรู้ใจตะกี้เปิ้นก็ดีแล้วตะกี้เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนก็เอามาคือกำนึงเป็นเมี่ยงหวานเหมือนกันนะขอบคุณแม่อุ้ยมาอวนเนอะพวกปักกันไหว้สาธุขอบคุณทางคณะสถาวัดศาลาเนอะวัดศาลาตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงโดยการนำของหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอนเพิ่นมากันลำรถบัสเนอะตะกี้น่ะเจริญปอนเจริญปอนติดแล้วโยมแม่อยู่ไหนแม่น่ะติดแล้วแม่ฮัลโหลติดแล้วพูดได้เลยแม่ฮัลโหลเราไม่ฟังเราเลยอ่ะฮัลโหลสายอื่นเข้ามาคนอย่านี้ปวดฟังโลโลเจริญปอนไปซักก็ลงเจ้านิยมพรเนาะป่าเสาจ้าก็ลงเจ้าค่ะบรรทุกโยมโอนตั้งไปปีกองทุนมันพระศรีสองเมืองแล้วเขาไปส่งสลิปไปตั้งใดเจ้าก็บอกหูเลิงเนอะตุลุงผมขอใจห่ออันเนี้ยส่งสลิปไปตั้งใดโอนมาเตอะเนอะเพิ่งก็โอนก็ไอ้นี่เดี๋ยวก็ฟังรายละเอียดเนาะกองทุนพระศรีสองเมืองนะลงก็ได้นะเจ้าได้ก็ได้เอาขี้กาเอาขี้ตุ่นพี่จ้าเอาขี้ตุ่นขี้ก้อโยมจะส่งเอา200นะเจ้าพอพูดเนี่ยจะ200แล้วโยมจะเอาวันต้นเฟืองฟ้า2ต้นเจ้าเอาสีแดงกับสีขาวเจ้าโอเคเจริญปอนได้เลยเนาะอันโยมจะโอนก็ตาเขาส่งสลิปโยมพรส่งสลิปที่อาจารย์บรรยงให้กันเนอะเจ้าขอบคุณเจ้าเป็นกำลังใจขึ้นลงเลยเจ้าเปิ้นว่าส่งสลิปตุลุงบอกว่าสคริปแบบโทเจริญปอนมาตรการครับผมอาจารย์นิพนธ์คนโคราชมาแล้วเอาเลยไม่เอาอะไรสักอย่างครับฟังอยู่ครับพอดีสงสัยมีท่านมหามิรันสงสัยจะไปที่นั่นแหละส่งไลน์มาให้ดูเมื่อกี้นี่ครับพระมหามิรันปัญญาเศรษโถวัดพระธาตุดอยตะเกียบสงสัยจะได้นะครับใช่ครับเมื่อกี้ท่านมานี่แหละครับเขาบริจาคด้วยท่านอาจารย์ครับถึงมาตรการครับผมครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับอันนี้อาจารย์ท่านอาจารย์นิพนธ์เขาเป็นพระบัณฑิตแล้วเดี๋ยวนี้นะพระนิสิตเจริญปอนอาจารย์เจ้าจะลุงแม่เพนขาวเตี้ยนี่เจ้าบันเทศจะลุงฟังกันที่การปัจจัยเงินที่เป็นหอมเอาไปเพื่อเน้นรักก่อหอมสะพานบุญให้เน้นรักค่ะจ้าให้เน้นรักขอได้ขอแล้วเจ้านักอยู่บ้านเนาะภาษาทีเนาะจะปล่อยตัวที่ดูต่างเนาะการกระจายตุลุงเด้อชัดเจนไหมตุลุงขอบคุณเด้อครับเจ้าเจไม่หน่อยยะเจมีเฮมเนี่ยก็ให้ฮะหรอไม่หรอเจ้าเป็นรักไฟ11เด้อสาธุแต่ว่านี่ตุลุงบดตกใจมันเอ๊ะมาตั้งหลังไอ้เจใจปุถุโหใจปจะวายเจริญปอนให้ชาเจ้าตุลุงตั้งใดพี่แม่หมอล่านะกะแม่หมอล่าทำบุญเผื่อแล้วบรรจุพระธาตุให้เราดื้อเจ้าชาตุนะเจ้าแล้วก็ถ้าได้เหรียญแม่นางแก้วกับอันนั่นน่ะ
ก้อยว่ากัน อันนี้ตุลุงบ่ได้รับผิดชอบตังเหรียญต้องมาที่ครูบาอันจะค่อยจอง2 เหรียญเนาะเจ้าขอบคุณนะเจ้าตุลุงเรื่องการถ้าแบบนี้เปิดไฟจะฝากไฟเนอะสาธุสาธุจ้าศรัทธาก็ตุลุงบ่ได้รับผิดชอบตังเหรียญเนอะตังเหรียญนี่ตุลุงบ่ฮู้เรื่องนะต้องมาที่ครูบา40,000ตุลุงมีหน้าที่เก่าอย่างเดียวเจริญปอนแถม10 นาทีฮะโอ้แม่นางโอนกะบันล่องกองเข่าสันกำแพงฮะพูดกันให้จันจะไปเอาตั้งฝากคนมือหนึ่งได้กะลูกคุณฮือแต่มาเนาะขอบคุณแม่นางโอนหลายๆเด้อเจ้าฟังวันข่าวชัดเจนดีดูสาธุเนาะแม่นางโอนนะก็เปิ้นอยู่บ้านล่องกองเข่าสันกำแพงนะพี่น้องสันกำแพงก็มาเด้อพี่น้องตังสันกำแพงยังก็ยังสินก็หลายตีหลายต่างที่เปิ่นฟังกันตั้งดอยสะเก็ดตั้งสันกำแพงก็มากินมาตานด้วยกันเนาะเจริญปอนเจ้ากะว่าจะเจ้าตุลุงแม่สุเกี้ยวจิรพรสิเตี้ยนะฟังวันข้ามวันนี้นะเจ้าแม่ตุลุงก็ได้อยู่ได้หยังแท้ฝากการเน้นรักเข้าไปพวกนั้นเด้อดีแล้วกะดีแล้วเจ้าเน้นรักไปเข้าไปวันเสาร์นี่เจ้าวันเสาร์ว่าพระอาจารย์เน้นหลักหลวงเนนจะมาวันเสาร์เจ้ากลับไปสาธุเด้อเจ้าเด้อสาธุเจ้าก็อันนี้แม่สุกแก้วเนาะเปิ้นก็อยู่บ้านศรีลาพรก็อำเภอบ้านโฮงเนาะเจริญปอนไม่สาครับตุลงปนานปันกะปนานปันดอนใจดอนใจปนานปันดอนใจแม่ทาเนาะปนานปันฟังขึ้นไหนเนี่ยปนานปันขึ้น104เข้าไปไว้นี่นะ104นี่ไปไก่ได้กะฟังกันไปเนอะปนานเนอะจะมีถึงวันอยู่ดอยนางแก้วเพื่อกะอยู่ดอยนางแก้วเพื่อเนาะอยู่ที่ศาลาเนี่ยที่เพิ่นสวดมนต์นี่นะก็ถ้าหันในเฟซหันในไลน์ก็จะหันตุลุงอยู่ครับพวกนี้ปนานเปิดบ่ไลฟ์บ่จ้างแล้วพาโทรศัพท์มาได้ฟังวิทยุก็ดีแล้วเนาะยินดีป้อนานเด้อครับพี่น้องต่างแม่ทาก็ฟังกันหลายเด้อทาดอยแจ้ทากาดทาหมื่นเข้าเจริญปอนไปสาธุลุงป้อบุญตันเนาะป้อบุญตันป่าไร่ได้อยู่วันได้เด้ออากาศก็พอดีพอหนาวแต่ว่าเตื้อมันเอาใกล้แจ้งบุญความหนาวมันพอหนาวกะแบบพอหนาวแต่เตื้อตอนใกล้แจ้งก็ได้ไปเนื้อฝากนี่เพิ่นไปเนาะดีแล้วฝากเพิ่นมาก็ได้เนาะฝากปัจจัยเพิ่นไปเนาะนี่อย่ารบฝากน้องเอียงไปวันนั้นรู้แล้วกะผู้เพิ่นจะมาเทศหลายคนเหมือนกันนะที่ฝากไปนะ50,000 ถึง 5 คนนะดีกะหนาวก็ลุงมาหนาวเท่าไหร่เนาะบ่หนาวพอดีเนี่ยมันหนาวตอนเช้าเนอะจึงจัดม่วนเนอะมาฟังมาพรมาคิดพอได้ไงพอในไลน์ในเฟซก็ได้เนอะตีเป็นไลฟ์สดจัดม่วนนั่นน่ะจะมันจะโอกาสหนึ่งสักวันหนึ่งก็ได้ไปจึงมีอยู่ขอบคุณป้าบุญตันเนอะครับไม่สาธุเนอะสาธุก็มีมาอยู่เรื่อยๆเนาะสำหรับสายถ้าเปิดสายนี่ไม่เรื่อยๆแม่โอนสำเร็จแล้วนะเจ้าแม่พันน้องบ้านศรีโพธิ์ารามตำบลยังเนื้องอำเภอสระพีโอนไป500 บาทที่ของบัญชีเวียงขอเป้าจับ
อ้ากะเอามาบัญชีเวียงป่าเป้าเนี่ยเด้อที่ตุลุงบอกปะตะกี้น่ะเจ้าแม่จะมาเมื่อใดมาก้าบ่ได้มาเจ้าฟังอยู่ทางบ้านก็ได้นะแม่เด้อเจ้าฟังอยู่ทางบ้านเนาะสาธุแม่ปนอมเนาะก็ฟังกันไปนะพี่น้องเด้อโอ้อันนี้ตังใดแม่โหลแม่อยู่ไหนโหลติดแล้วแม่โหลอันนี้เปิ้นว่าอย่าพักสายก็เจเจริญปอนครับนวัตการครับอยู่ตังใดคะอันป้าออกอยู่ป้าออกอยู่เฮ้ยนึกห้วยเกี้ยวอันจริงไม่ออนเหรอโอ้กิ่งอยู่บ้านอำเภอไม่ออนกะครับผมไม่ออนบ้านไอ้พลบ้านไอ้พลกับพวกกันน่ะไอ้พลเขาครับผมฟังแต่ว่าเขาฟังแต่วันนี้เขาฟังฮะวันนี้เขาฟังเมื่อวานเขาฟังวันค่ำก็ลุงชัดเจนดีเนาะครับชัดเจนดีโอ้ยินดีหลายๆเนอะฟังกันไปเนอะผู้ก็มีอยู่ครับผมว่ามีโอกาสมาได้จะขึ้นไปอยู่เนอะถ้ามีเวลาว่างก็มากินมาทานด้วยกันเนอะครับผมขอบคุณเนอะสาธุครับผมครับนมัสการครับจะมีแต่กรรมเนอะวันที่14กุมภานะเปิดจัดการผ้าป่าต้นเฟื่องฟ้าเนาะเจริญปอนครับไม่ใช่ครับคุณลุงครับป้อหลวงวินเนาะสันขี้เล็กได้รับซองแล้วเนอะได้รับซองแล้วได้แล้วอ่ะอันตุปี้นัดเอาฮือตะกี้ละวันเด็กไปวันลุงฟังตามบ้านน้องไปยังฟังตามบ้านน้องเนาะไปขนาดละเป็นยังเนาะยินดีป้าวินเนอะป้าหลวงวินเนาะไว้จ้าครับเอาแถมสักสาย2สายเจริญปอนติดแล้วสายใหม่มาเจริญปอนเอาไว้จ้าครับน้องเบลกะครับโอ้น้องเบลคนสู้ชีวิตนักร้องแล้วก็วันที่13นี่จะไปฉีดวัคซีนแฮมเข็มเนอร์ก็ได้กะวันที่13ธันวาเนี่ยครับ12ครับเนี่ยครับมาได้ไปเนอะตุลุงเป็นยังธนาบุญได้การขอฟังได้การขอหมดเขาอยู่ในงานนะครับเนาะดีแล้วเป็นอย่างเหมือนในงานนั่นเนาะเป็นอย่างตุลุงจะบรรจุวัตถุมงคลฮื้อเนอะจะได้ก็คือกำลังใจตุลุงนักและของครูบาอาจารย์ทุกองค์เลยนะครับเนอะขอบคุณเนาะครับเจริญปอนอันนี้ก็น้องเบี้ยวเนาะนักร้องแล้วก็นักสื่อข่าวได้รับสายก็จัดหลายถ้าเปิดสายก็จะมาติ๊กเนาะก็ยุติการเปิดสายก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ในวันนี้ก็มีตะกี้ก็พี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญท่านพระครูเพิ่นก็ว่าถ้ามีเวลาว่างก็อ่านเนื้อกรรมจะอ่านเนื้อเดี๋ยวนี้เนอะอันนี้อันแต่เจ้านะกรรมใช่กะโยมแม่สีบุตรเงาเดชพร้อมด้วยลูกหลานทุกคนเนอะร่วมใจกันทำบุญทำทานสังฆทานพร้อมทั้งโภชนะอาหารน้ำดื่มเครื่องทายทานให้เทวบุตรเทวดาเนี่ยเจ้าป่าเจ้าเขาแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางและก็แม่นางแก้วด้วยพร้อมด้วยอุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษอันหมายมีพ่ออุ้ยตันแม่อุ้ยจันวิเทศพ่ออุ้ยตาแม่อุ้ยตอนกรแสงพ่อปันแม่แสพ่อปันกรแสงแม่จุ่มกรแสงแม่แก้วกรแสงนางเพชรคำโพนายอินพินิจธรรมมีนายถนอมกรแสงนางแสงล่าพุ่มไม้เนี่ยพ่อตันกรแสงแม่สุกันธาจอมแสงอันนี้คือจอมแสงเลยกันแสงก็มีจอมแสงก็มีนะกรแสงก็มีนายประเสริฐจอมแสง
แล้วก็มีพ่อกุยเงาเดชแม่มูลเงาเดชพ่อดวงคำเงาเดชแม่นางทองสนิทนายดวงแก้วกรแสงแม่นางฟองแก้วบัวลอยพร้อมลูกหลานทุกคนพร้อมลูกหลานพร้อมลูกแท้งหลานแท้งไอ้กันเนี่ยตามไปหาเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรสัมภาษาทั้งหลายตุยเนี่ยแต่เปิ้นเขียนห้ำมาอีนี่ถ้าจะตามน้ำก้องแต่ว่าเปิ้นได้บอกจำนวนเงินแล้วก็ท่านพระครูก็ถ้าเวลาตุลุงว่างอ่านให้เปิ้นกำเด้อเปิ้นฟังอยู่ทางบ้านพวกนี้นะอ่านให้เราเน้อนะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็สมัยได้เวลาเน้อตุลุงก็จะได้ยอบยั้งนะจะได้มอบเวรประเคนไม้ไปให้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมจะได้เข้าสู่รายการอูจาภาษาธรรมกันต่อไปแต่ตุลุงขอตัวก่อนเนาะก็รอมันว่างเนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งน้ำไปกำขออนุญาตพวกเจ้าก็จะได้ลูกเจ้าธรรมะจะได้ไปเรียบธรรมอย่างไว้พวกเจ้าตีสามก็จะมาเข้ารายการในเมาะเนี่ยนะต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ในที่ให้โอกาสนวัยศาสตร์อาจารย์นะครับบาปมาเมื่อลูนบุญมาเมื่อล่ากรรมเฮยปามาเมื่อซ้อยจาดพริกขี้หนูเปาะกับพริกน้อยมันหากมาฮ้อนที่ลูนโบราณว่าไว้ตกก่อนเป็นขุนพ่องตกที่ลูนกลายเป็นขี้ข้าการทำการสังที่บ่ได้หน้าอย่าฟังตุมลาขว้างละฮื้อแปลงใจนิมขันติมานะอดก้อยสร้างทำไปถึงภัยบ่ฮู้เฮาฮู้แก่ใจผลที่ออกไปเหมือนคำหล่อเบ้าการทำงานร่วมกันเหมือนฉันมิตรต้องทำจิตทำใจให้เข้มแข็งแม้งานหนักจักบรรเทาอย่าอ่อนแรงอย่าหน่ายแหนงเบื่อหน่ายอายผู้คนก็โกรธเคืองกันบ้างในบางครั้งก็จริงจังกันบ้างในบางหนก็เจ็บแสบกันบ้างในบางคนแต่ทุกคนล้วนรักสามัคคีขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าทั้งสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญปอนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทุกท่านขณะนี้เวลา 19:57 นาทีเหลือเวลาแถม3 นาทีจะเป็นเวลา2 ทุ่มก่อนที่สถานีบางที่สถานีประเภทธุรกิจเพื่อจะได้ตัดสัญญาณเข้าสู่ข่าวพระราชสำนักแล้วก็ข่าวทางส่วนราชการประมาณ15 นาทีบางสถานีก็ต่อเนื่องไปเลยอย่างที่104นี่ก็ได้รับฟังต่อเนื่องตั้งห้วยตองซักตั้งแม่แจ่มตั้งวัดจันทร์กัลยาณิวัฒนาเมืองน่านพะเยาแถมหลายๆคลื่นในเครือข่ายคลื่นสีขาวก็ได้รับฟังกันต่อเนื่องที่จะเป็นข่าวก็จะมีที่แม่ขจานโมเดิร์นแล้วก็ที่ดอยหมอกเรดิโออำเภอเวียงป่าเป้าแล้วแถมสักกรรมเวลาประมาณ20:15ก็จะได้รับฟังพร้อมกันกำนั้นจะมีเจ้าหมู่นักละเจ้าหมู่ตังเมืองน่านเจ้าหมู่ตังลำปางเจ้าหมู่ตังพะเยาพดไปแผ่วแม่สายเจียงแสนเจียงของในเมื่อคืนนี้ก็มีอยู่27 สถานีตอนนี้ก็นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ก็ไหว้สากุตน
ถ้าตนที่พักผ่อนก็นิมนต์พักผ่อนตนที่รู้สึกว่าบ่าไข้ง่วงเตื้อบ่าไข้รับเตื้อถึงแม้จะนอนก็จึงได้ฟังกันอยู่ดีฉะนั้นก็นิมนต์มานั่งเป็นกำลังใจแล้วก็ตามหัวข้อที่ได้ฮือการบ้านไปเนาะครับนิมนต์ทุกตนถ้าพอจะอู้จากันได้ก็ประคับประคองเวลาซึ่งจะสนทนากันเพียงชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับ3 ทุ่มก็จะปิดเครื่องส่งที่ภาคสนามนี้แล้วก็คืนเวลาให้กับท่านอาจารย์วิสุวัตรวรกิจโจได้นำธรรมะมาคือศรัทธาญาติโยม1 ชั่วโมงตามเวลาถึง4 ทุ่มก็เอาอย่างนี้กุฏเตือนนี่ก็จัดรายการที่วัดนี่ก็4 ทุ่มแต่เพราะว่าภาคกลางวันเขาก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรถ้าเมื่อคืนเขานอนดึกแถมก็จะลำบากวันแรกมานี่เขานอนดึกแต่ว่าทีมงานท่านอาจารย์สมัครนี่ลูกเจ้าแต่ว่านี่รับเจ้าลูกควายวะแต่เจ้าลืมลูกก็อย่าได้หูเนาะก็ว่าเทคโนโลยีแบบเป็นใจก็ยังได้โมโหตุลุงยองขวดเข็ดสีช่องเกิงโอโตกาแฟเป็นเหตุกะอ๋อกาแฟเป็นเหตุกาแฟทำให้รับดีกะตุลุงยองโตนั่งท่าตี2 เกิงแล้วก็3 โมงคนเท่าโทรล่ะเป็นว่าวิทยุนี่ดับจึงบ่ได้ดับกรรมบัดต่ออาจารย์สมัครหูฮ้อนนะดับบ่ได้อินเทอร์เน็ตลุบ่ได้นิมนต์ครับครูบาอาจารย์ถ้าว่างเว้นกับมาอู้มาจาเป็นกู้เป็นกิมกันอันนี้เปิ้นห้องว่าตกวงอู้กันเนาะตกวงอู้กันแต่วันพวกนี้จะเป็นท่านพระครูโสพลปริยัติอันพวกวันศุกร์เป็นรายการของเปิ้นตั้งแต่ทุ่มไปเลยเนาะ2 ทุ่มกะครับก็เวลาเดียวกันนี้ก็ช่วงทุ่มถึง2 ทุ่มกะตุลุงยองก็ว่าไปถึงจัดวันที่12พระธาตุนี่มี12 ราศีพระธาตุ12 องค์12 ดวงนี่ต่างคณะศิษยานุศิษย์เพิ่นได้สร้างถวายหลวงปู่ทองตอนที่หลวงปู่ดำรงธาตุขันธ์ก็สร้างตั้งแต่ดอยเต่าหอดจอมตองดอยหล่อก็หลวงปู่เปิ้นตั้งจิตไว้นะอยากจัดสร้างพระธาตุ12 ราศีก็โยมเปิ้นก็หันความตั้งใจของหลวงปู่ก็สนองเจตนาในความปรารถนาก็สร้างได้ตอนนี้ที่ม่อนพระศรี2 เมืองตัวหลายๆที่ตัวก็ครบ21 ดวง21 พระธาตุเปิ้นได้สร้างมา21 ที่ก็แล้วแถมอย่างหนึ่งก็เดือน12เดือนธันวานี่เป็นเดือน12แล้วเปิ้นก็ว่าเอาสักเตียงแล้วก็เริ่มทำพิธีเวลา12ฮะมะนะเพราะฉะนั้นวันที่12นะเขาก็ฉันเจ้าน้อยสัก11 โมงเกิงก็คงเรียบร้อยนะครับฉันสัก11 โมงแล้วก็11 โมงเกิงก็เฮือฉันแล้วนะครับเนาะแล้วแถมอย่างหนึ่งก็ครบ12 ปีของบริษัทเปิ้นเนาะบริษัทเพชรอินทรีย์ทันสปอร์ตครบรอบในการก่อตั้งบริษัทของเปิ้น12 ปีแถมอย่างหนึ่งโยมก็ตั้งใจปรารถนาที่จะสร้างถวายเป็นกุศลให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองเนื่องในการครบรอบมรณภาพ2 ปีของหลวงปู่ทองในวันที่12 แห่งกรรมนั่นหลวงปู่ทองหลวงปู่ได้ละสังขาร12 ธันวาได้2 ปีแล้วแถมอย่างหนึ่งก็ได้ทำบุญอุทิศให้กับน้องของโยมเปิ้นคือคุณนงรักเกี่ยวแก้วซึ่งคุณแม่จันฟองเกี่ยวแก้วเปิ้นได้นำลูกหลานสร้างเจดีย์ถวายหลวงปู่ทองโดยมีคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแล้วก็
บริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัฐจำกัดได้ตั้งเจตนาอย่างนี้นะครับก็ญาติโยมที่ฟังรายการแต่เจ้าฟังท่านพระครูชลทานได้อู้แต่เจ้าเปิ่นได้อู้ถึงที่มาที่ไปต่อเนื่องแล้วก็เลยเกิดใจหลายท่านว่าโอ้ดอยนางแก้วนี่เขาตึงไปอยู่บัญญังกันเบิดกับปลาสถาไปขนหินเบิดกับปลากำนันเขามาเบิดกับเอาตุเจ้าเหลียงห่ำยังไปอยู่บัญญังก็เคยมีเหมือนกันเคยมีตุเจ้าถามผมเหมือนกันไปอย่างล่ำเหลือนี่นะ ก็ผมก็เกิดแบบคำตอบของท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์นะแต่ผมบอกอู้ออกปากนะแต่ผมบอกอู้ออกปากผมคิดในใจกับบ้านพ่อเฮามีปุน เขาคิดในใจไปแล้วนะแต่ผมอู้ออกปากนะอุ้มเดี๋ยวนี้ ท่านเจ้าคุณมหาทรัพย์เพิ่นอู้ตรงอย่างเนาะทีนี้อันนี้อู้เล่นนะอู้เล่นแต่ว่าเขาคิดในใจว่าทั่วไปเนี่ยการที่เขาแสดงออกคือว่าเพิ่นถามเขาว่าท่านเขาทำงานนี่ทำอย่างประล่ำประเหลือโอ้ท่านนายอำเภอไม่เอาโมทนาเป็นนิมิตหมายอันดีก็เดี๋ยวจะได้ตกวงอู้กันเนอะท่านนายอำเภอนะท่านนายอำเภอจะอยู่ถึง3 ทุ่มก่อนถ้าอยู่3 ทุ่มก็เจิญมานั่งบนนี่เลย นะเนาะท่านนายอำเภอตกลงเอาแป่งที่นั่งกันอู้น้อยเนาะว่าโยมถามเหมือนกันว่าท่านเขาทำมาอย่างกันเนี่ยดอยนางแก้วเนี่ยก็เลยเอามาจี้ที่เอามือจี้ที่หัวใจแล้วถามว่าหัวใจเต้นก่อนถ้าหยุดเต้นก็คือหยุดทำนี่จี้ที่ใจนี่ทุกอย่างถ้ามีการเคลื่อนไหวคือมีชีวิตดอยนางแก้วเนี่ยก็เหมือนกันมีการเคลื่อนไหวมันเคลื่อนไปเป็นขบวนตั้งแต่ระดับการประสานงานเนี่ยทุกอย่างพระเถรเน้นน้อยในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านปุ๊บมันเคลื่อนกันไปถ้าหัวใจมันหยุดเต้นเมื่อใดร่างกายหยุดเมื่อนั้นลมหายใจเขาก็หยุดอันนี้เมื่อหัวใจเขาเต้นตลอดเขาก็ต้องทำงานตลอดตราบใดที่เรายังหายใจทีนี้คิดอย่างเดียวได้ก่อนเปิ้นคิดกันเหมือนกันฟังหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินอู้ตะคืนเปิ้นก็คิดเหมือนกันหลายตนคิดเหมือนกันแต่คิดแล้วอยากจะทำแล้วก็บอกว่าจะอู้ไผเนี่ยทีนี้เวลาเขาอู้อย่างเขาจะทำอย่างถ้าไปอู้คนนั้นก็ดักอู้คนนี้ก็เงียบอู้คนนั้นก็อู้ต่อเนี่ยคนที่อู้ก็ขาดกำลังใจแต่ถ้าอู้แล้วคนนั้นคิดต่อคนนั้นทำต่อคนที่ต้นคิดน่ะจะเกิดความภูมิใจมั้งอ่ะอย่างเขาอู้กันเรื่องดอกยังมาแต่มีคนไปอู้เรื่องนาเหี้ย เขาอู้เรื่องว่าเขาจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าโอ้ปีนี้ขายเข้าราคาแบบดีนี่ไปด้วยกันได้หรือว่าเขาอู้ว่าเขาจะแปลงเรียน42 เมืองเนอะคนอู้ราคาน้ำมันได้แต่อันก็พอดีเนี่ยมันมาไปคนละตีมันมาต่อกับอู้กันอันนี้ก็เลยว่าเมื่อหัวใจเต้นอยู่เมื่อใจมีอยู่มีลมหายใจอยู่ก็ควรจะทำแล้วคิดก็บอกควรจะคิดบ่ได้คิดจะใดก็ให้อู้ออกมาอู้ออกมาแล้วคนที่เพิ่นคิดเหมือนเฮานั่นน่ะเพิ่นจะตวยตามตวยกันล่องตวยกันไปเป็นเกลียวเชือกมันฟันเป็นเกลียวถ้าเป็นเชือกเส้นเดียวจักอย่างมันก็ปุดถ้ามันฟันกันเป็นเกลียวจ้างเป็นตัวมันก็เอาแปะเชือกถ้ามันได้ฟันกันเนาะท่านอาจารย์รุนเป็นเกลียวกลมเกลียวถ้ามันเป็นเกลียวอันนี้แถมอย่างหนึ่งสุดท้ายก่อนที่ท่านเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเตรียมสถานที่ให้ท่านนายอำเภอเพราะว่าตอนนี้ถ้าเจิญแขกเจิญอย่างอู้ก็คงจะบสงบเถอะผมก็เลยขั้นรายการไปก่อนตกวงอู้กันนำเดือนนี้นะเวทีต
ตกวงคู่กันถ้าเป็นกำเมืองก็เขาก็ได้นั่งกับปืนเนาะถ้านั่งกับปืนนี่ก็คดถวายไงองค์ตีนะเดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นคนเฒ่าก็ว่าเอาเปิดขี้ปูมู่กันนะเนี่ยทีนี้เขาก็สิ่งที่เขาควรจะคิดแถมต่อไปก็คือว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองทำนี่ถ้าเขาคิดว่าอันนั้นก็ฉันทำอันนั้นก็ฉันทำมันได้เฮ้ยอันนี้นะเหมือนที่โยมเพิ่นเอาของมีค่าอย่างหนึ่งมาถวายครูบาอาจารย์ก็นั่งเต็มผมก็แวบคิดขึ้นมาว่าโยมถวายแล้วโยมอย่าคิดว่าเป็นของโยมนะโยมต้องคิดว่าเป็นของทุกคนไผมาไหว้ก็เป็นของทุกคนถ้าโยมคิดว่าอันนี้เป็นของโยมก็จะติดอยู่นั่นนะคือเป็นของทุกคนเลยทุกคนเป็นเจ้าของไม่ใช่เป็นของโยมนี่เห็นนี่เขาจะสอนโยมเขาต้องบอกให้โยมจะนั้นแต่ถ้าเขาไปบ่ยอมที่จะบอกให้โยมตรงๆโยมก็จะติดอยู่นั่นนะอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันเกิดกลายเป็นของฉันขึ้นมาแล้วใครจะมาทำอย่างต่อไปก็ทำได้ละต้องไปขออนุญาตฉันก่อนลำบากนี่เนาะอันนี้ครับครูบาอาจารย์เนาะเอาพร้อมแล้วบอจะได้อู้จาสนทนากันเชิญท่านนายอำเภอเจริญพรเนาะได้อู้คันเวลาพอดี20:15 20:15เขาก็จะสนทนากันไปถึงเวลา3 ทุ่มเขาก็ปิดสถานีปิดเสียงปิดอย่างพักผ่อนกันทำอัธยาศัยกำลังทำวัดกันแล้วนี่นะท่านนายอำเภอเนาะเจริญพรได้ทำภาระธุระเรียบร้อยก็จะเริ่มต้นที่ตนที่เพิ่นจะปิกก่อนตนนอนนี่ถ้าได้อู้สุดท้าย ท่านพระโคชนถ้าอย่าปิดท้ายเนอะเดี๋ยวนี้นะท่านปลัดอมฤตกับท่านมหาอาจารย์นิรันดร์อู้ก่อนเพราะว่าเพิ่นอู้แล้วเพิ่นจะได้กลับแล้วก็ท่านนายอำเภออู้เพิ่นอู้แล้วเพิ่นอาจจะกลับอย่างกะแต่หมู่เฮาที่เฮานอนนี่เฮาอยู่กันนะเฮาอู้กันจนน้ำไหลไฟดับนะ เดี๋ยวนี้น้ำไหลแล้วนะน้ำก๊อกน้ำอย่างไรแต่ครั้งว่าไฟจะไปดับกันแล้วกันเจริญพรปิกแล้วก็ท่านเพิ่นไปเข้าห้องน้ำเพิ่นทำธุระฉันกินกาแฟโอ้เพิ่นมาแต่เจ้าก็มาเนาะมาค่ำในเพิ่นก็มาเอวแปลว่าเขาขั้นไว้รายการก่อนบอกเนาะเพื่อเป็นการเสียเวลาเขาไม่แหมตัวนึงเนอะไม่แหมตัวมีแล้วก็อาจารย์สมัครขอเมตตานะตนได้ยื่นก็พ่นก่อนแล้วก็ยื่นพ่นก่อนแล้วก็ยื่นเนาะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับไม่มีแหมก็เจ้าหน้าที่ไม่อีกสัก2 ตัวเติมไม่อีก2 ตัวมีไหมเอาไม้อันนี้มาของเจเอาไม้ของฝ่ายหินมาแหม2 ตัวไม้ของท่านพระครูปริยัติท่านพระครูเปรมารามก็ได้เตรียมไม้เลยอย่างมายืนเคออยู่ฮะน่ะก็ว่าเปลี่ยนเตรียมไม้ยังยืนเคอเป็นเกิงนาทีทานมดแสดงว่าเป็นคนแบบมีทานมาเอาทานหน่อยเจแล้วเนาะญาติโยมที่ฟังรายการก็วันนี้เป็นการได้นั่งอู้จากันจัดรายการวันนี้ญาติโยมเขาได้กำไรนั่นนี่ครูบาอาจารย์มาจากหลายที่หลายแห่งแต่ละตนได้กุเตื้อก็ฟังตน2 ตนวันนี้ฟังหลายตนได้ฟังถึงท่านนายอำเภอได้ฟังถึงพ่อกำนันวันนี้เพิ่นมาหลายคนเริ่มต้นนะครับนิมนต์ท่านแนะนำตัวแล้วก็ตามหัวข้อที่ฮื้อนะครับนิมนต์ครับครับก็สีเหลือง1 2 3 4ครับขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์เจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ได้เป็นผู้มีเสียสละที่เดินทางมา
ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสืบหีดสืบหอยสืบเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ในอดีตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึง2 รูปแล้วก็เจริญพรท่านผู้ฟังที่ฟังรายการทางสถานีอัตมภาพพระครูประหลัดอมฤตพุทธสโรวัดพระธาตุดอยสะเก็ดในค่ำคืนวันนี้ก็ตามหัวข้อที่ผู้ดำเนินรายการได้ให้ว่ามีความรู้สึกจะใดในพระเดชพระคุณทั้ง3 รูปนั่นคือหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดบุพารามอำเภอเมืองเชียงใหม่หลวงพ่อพระเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมหรือพระองค์พ่อพระมหาทรัพย์นรินโทแห่งวัดป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายและพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหรือหลวงปู่ทองสิริมังคโรในโอกาสที่กระผมได้อัตมภาพได้มีโอกาสได้สนองงานในส่วนของ2 รูปแต่ว่าในส่วนของหลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมนั้นบ่ได้มีโอกาสเนื่องด้วยก็เพิ่นมรณภาพไปก่อนแต่ได้ยินชื่อเสียงคุณงามความดีแล้วก็ผลงานแห่งหลวงพ่อยังมากมายกล่าวถึงในส่วนของหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนั่นนะผมได้สนองงานในโอกาสในฐานะที่อยู่ดอยสะเก็ดและหลวงพ่อได้มาแล้วก็ได้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นพระครูโสพลปริยสุทธีหรือเป็นพระโพธิรังสีก็ได้สนองงานแล้วก็มอบหมายได้ดูแลได้ติดต่อประสานงานได้สนองงานครั้งที่หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณได้มาเยี่ยมเพราะอดีตหลวงพ่อเคยมาอยู่เคยมาสร้างวัดดอยสะเก็ดเดิมหรือวัดพระธาตุดอยสะเก็ดในปัจจุบันก็ได้สนองงานในปณิธานครั้งที่หลวงพ่อได้เดินทางมาในส่วนของเยี่ยมเยือนมาภารกิจการงานใดก็ดีหลวงพ่อก็จะได้นำสิ่งดีๆงามๆและแม้กระทั่งการมาเยี่ยมเนี่ยหลวงพ่อจะมีของติดไม้ติดมือมาโดยตลอดเราทราบว่าในครั้งอดีตที่ผ่านมาหลวงพ่อจะเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดีนะครับหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณก็จะได้คือว่าฮักลูกฮักหลานจะไปเยี่ยมเยือนที่ไหนมีสิ่งที่บาขาดก็คือเมล็ดผักเมล็ดพันธุ์ผักหลวงพ่อจะให้ปณิธานจะให้สโลแกนว่าผักสวนครัวรั้วกินได้หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนั่นนะผักสวนครัวรั้วกินได้ก็จะไปเยี่ยมไปเยือนแล้วพอได้จากตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอไปเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดแล้วไปสู่เจ้าจังหวัดหลวงพ่อบ่เคยลืมอำเภอดอยสะเก็ดบ่เคยลืมไขตีสนองงานนะครับได้สนองงานใกล้ชิดถ้าในส่วนตัวได้ถ้าบ่ฮู้จักนี่จะไปเกาะไปกำแขนนี่กับหลวงพ่อก็บ่ค่อยยอมเหมือนกัน บ่ค่อยยอมกำย่ามนี่บ่ได้นะครับบ่ฮู้จักที่มายืนย่ามคือไผนอกจากลงรถมาในฮู้จักนะครับฮู้จักคือโอ้บ่เอากำคนเดียวนี่นะอันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเดชวิสุทธิคุณแต่ว่าก็มีเป็นพระเถระที่น่าฮักแล้วก็หันใจญาติโยมนะครับหันใจญาติโยมเต้าที่กับผมและธรรมภาพได้สัมผัสมานะครับก็ลมเย็นนะครับในส่วนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตั้งใจทำงาน โดยเฉพาะปณิธานที่คือครูบาอาจารย์รุ่นก่อนได้รับทราบก็คือการมาคึดตีนี่เพื่อเป็นสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องทั้งสองเมืองคือเมืองเชียงใหม่และเมืองเชียงรายนะครับในส่วนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณในส่วนของหลวงปู่พระพรหมมงคลนั้นนะครับก็ในฐานะที่ได้ใกล้ชิดได้สัมผัสก็ด้วยได้สนองงานพระมหาเถระไปงานก็ดีหรือติดตามก็ดีทำให้ได้หู้จักทำให้ได้เข้าใกล้ชิดพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยที่ได้ติดตามอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราชที่ผู้ดำเนินรายการได้กล่าวไปแล้วว่าวันนี้ก็รู้สึกกัดอกเหมือนกันในแทบสากข่าวถ้าจะว่าไปแล้วหูประฮ้อนนะครับ ตั้งแต่แจ้งแจ้งแต่เสียงมันติ้งตังติ้งตังไลน์มาถามก็มาถามอย่างเฮานี่นะขึ้นในใจเนาะเฮาก็อยู่เพเหมือนกันแต่เขาตอบมาได้เพราะเขาบอกจะเป็นคนนี้ต้องว่าก็เลยตอบไปไปเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเนาะอาจารย์เนาะก็เลยเขียนไปในไลน์ไว้ก่อนว่าโปรดรอแถลงการเนี่ยตั้งแต่หั่นมาก็เลยเงียบ ถ้าบอกอ่านเนี่ยจะจนกินข้าวตอนบุญอ่ะก็เลยเงียบไปก็โปรดรอแถลงการจนมีแถลงการที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลออกมาก็เลยจึงได้ทราบข่าวแต่คนนี้ทราบข่าวเป็นการทางโซเชียลเป็นพอสมควรแล้วนะครับก็ได้สนองงานหลวงพ่อมาถึงยุคที่สองก็คือหลวงพ่อพระวิสุทธิวงศาจารย์เนี่ยก็ทำให้ได้สนองงานเป็นยุคที่สองก็ครูบาอาจารย์หลายๆรูปนะครับก็ทำให้ได้เข้าไปหาหลวงปู่หลังจากหลวงพ่อเจ้าคณะภาครองเจ้าภาคเขาสนองงานในคณะฐานะเจ้าสำนักงานเจ้าหน้าใหญ่สำนักงานเจ้าหน้าภาคมาโดยตลอดก็ได้พบปะกับหลวงปู่พระพรหมมงคลเป็นหลวงปู่ที่มีความเมตตาต่อลูกพระลูกเนรลูกหลานอย่างนักแม้กระทั่งการเดินทางร่วมกันไปในงานเยี่ยมโครงการหมู่บ้านศีลห้านะครับแม่หลวงปู่จะได้มรณภาพลงไปกรรมหนึ่งที่ไปโดยตลอดแม่จะมาได้รับอย่างต่างๆก็ถือว่าเป็นคณะทำงานกล่องงานเลขาของโครงการหมู่บ้านศีลห้าเนี่ยนะครับก็ยึดกรรมหลวงปู่ว่าจะไปละกันเด้อจะไปละกันเด้อจ่วยการทำงานเขาเป็นผู้น้อยเปิ้นอู้อย่างอี้เปิ้นหึ่งเขาโอกาสทำงานครับก็เลยไปตลอนช่วงนั้นก็ไปกับท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติเนี่ยตลอนไปถึงอุ้มผางวดีติไก่นะไปถึงอุ้มผางก็ด้วยกึศถึงกรรมกึศถึงหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชบังคลาจารย์เนี่ยนะครับที่เป็นประธานอำนวยการแล้วก็กึศถึงหลวงปู่ที่ครั้งดำรงตำแหน่งเป็นประธานขับเคลื่อนประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการบรรษาศีลห้าประจำหนเหนือหลวงปู่ฝากไว้ด้วยปณิธานต่างๆนะครับอัธยาศัยหลวงปู่นี้เป็นพระมหาเถระที่มีความเมตตาสูงนะครับเมตตาสูงอย่างยิ่งเลยแล้วก็เป็นผู้นิ่งเพราะว่าหลวงพ่อปู่นั้นนิ่งได้ทนได้รอได้ในสิ่งต่างๆอดได้อย่างต่างๆเนี่ยครับเขาก็ได้แบบอย่างของพระเดชพระคุณหลวงปู่แม้กระทั่งอายุล่วงเลยถึง90กว่าหลวงปู่ก็บะละในการทำงานถ้าไปได้ก็ถึงจะไปแข็งแรงก็ถึงจะไปเป็นอย่างกรรมนี่นะครับผมจำติดใจทั้งหลวงพ่อตัวเด็ดเนาะหลวงพ่อพระวิสุทธิวงศาจารย์และหลวงปู่คล้ายปณิธานเดียวกันครับเปิ้นบ่ได้สนใจเรื่องนิมนต์วัดใหญ่วัดน้อยเพื่อนว่าหลวงพ่อมาอย่างนี้ลูกกรุงเทพมาบินไปบินมาเคยถามหลวงพ่อวิสุทธิวงศาจารย์นะครับเหมือนหลวงพ่อสมเด็จเหมือนกันหลวงพ่อว่ามาเปิ้นอุตส่าห์นิมนต์เอามาจะถวายนักถวายน้อยคุ้มบ่คุ้มบ่ได้เดือดร้อนบ่ได้สนใจมาเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้เจ้าภาพเป็นกำลังใจให้เจ้าอาวาสกรรมนี่ครับหลายคนอาจจะมองว่านะครับอาจารย์ว่าหลวงพ่อเปิ้นมาที่เปิ้นได้นักกันแต่เฮาเอากำเปิ้นมาอู้ครับเฮานั่ง
ได้ใกล้ชิดของเปิ้นช่วงเวลาพักอิริยาบถหรือเปิ้นนอนพักเขาอู้กัน มีคำถามนี้ขึ้นมาในใจครับล่ะก็บ่ได้ใจแล้วเลือดรวดถามหลายคนบอกว่ามาเนี่ยก็เปิ้นอุตส่าห์นิมนต์เฮาเปิ้นเป็นสิริมงคลหลวงปู่ก็เหมือนกันครับไปหอมไปกินไปตาลสปะครับนี่ครับเหมือนกันแม้กระทั่งไปสร้างที่ต่างๆเคยไปร่วมกับหลายที่ครับท่านอาจารย์ครับหลายที่ก็เลยได้รับทราบซึมทราบปณิธานของหลวงปู่ตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็นความประทับใจในพระเดชพระคุณหลวงปู่ตึงสองและได้กล่าวถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นที่ปกครองคณะสงฆ์ระดับสูงโดยถึง2รูปในโอกาสนี้ครับขอเดี๋ยวจะกินเวลาคนอื่นนะครับเนาะครับก็ขอเอามีถ้าจะเล่าแบบนั้นครับถ้าจะเล่าครับถ้าจะอู้ก็ไปมีเห็นหน้าคำมันสาธยายแบบมดนะครับแล้วก็ขอแบ่งปันถวายให้กันได้รับทราบให้ไปถึงตัวอีครับขอบคุณครับอุปสรรคของการเข้ากรรมมาเฮาไม้หอนละอ่อนให้ที่นี่มีอย่างเดียวคือขี้เหล้าบ่มีเซล 3 อย่างนี้มีมดวันแรกขึ้นสักเคมามันนั่นแบบมาบะเฮาแต่มาหอนสักเคคาเม มันบะเฮามันหอนมาละอ่อนบ่มีให้แต่ว่ามีคนไปเอวหาท่านมหาสมชาติจะเป็นยังฮะมหาว่าเป็นฟานแต่ผมว่าเป็นหมา เนาะถ้าอย่า2 ตัวฮะนะมันถ้าอย่าสาบแคบหมู อ๋อฟันโคกอีกอ่ะอ๋อถ้าแต่เนอะท่านพระครูชนพวกไปยื้อพอถ้าอย่าหันห้อยตีนมันฮะอ๋อท่านมหาล้างบาทไว้เต็มหันก้าอันท่านเจ้าตีนี่ เพิ่นไปเอวอ๋อครับฟันโคกอีเนาะท่านนายอำเภอเพิ่นกำลังทำภารกิจรับประทานอาหารเหน็ดเหนื่อยมาพอสมควรท่านปลัดอมฤตเพิ่นเคยอยู่กับสนองงานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายพออายุเท่ากันเนาะหลวงพ่อสมเด็จกับหลวงปู่ทองเนาะ96มั้ยเนาะต่างกัน2 ปีเลยหมายถึงเปิ้นมรณภาพอ่ะนะหลวงปู่มรณภาพ96เจ้าพ่อสมเด็จก็มรณภาพ96นะ96อย่างนี้ถ้าว่าน่าไปแหม3 วันนี่เท่ากันนะ9 10 11 12เนาะ3-4 วันแน่อาจารย์มหานิรันดร์ครับนิมนต์ครับเคยได้ยินข่าวเคยร่วมงานครูบาอาจารย์หลวงปู่ทั้ง3ก็ครับนิมนต์ครับอาจารย์ครับ ก็ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสักกมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกันนั้นก็ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระทุกพระองค์ทุกองค์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งกระผมอาตมาภาพก็รู้จัก พระเถระไม่กี่องค์ก็มีอาจารย์พ่อครูชนทันพิทักษ์อาจารย์พ่อครูประหลัดอมฤตแล้วก็มีอาจารย์จากวัดพระสิงห์แล้วก็อาจารย์วิจุวัฒน์เนาะที่ท่านจัดรายการวิทยุเสียงท่านก็เพราะแต่วันนี้รู้สึกว่ากระผมอาตมาภาพนี้จะไม่เข้าพวกหน่อยเพราะว่าจะอู้เมืองบอกให้ได้ พอดีเป็นคนประเทศเนปาลอยู่ประเทศเนปาลแล้วก็ได้มาบวชอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้ก็ในโครงการของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่19แล้วก็ได้มาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดตั้งแต่อายุ13 ปีบัดนี้ก็เข้าสู่อายุปีที่25ก็ได้อยู่ในเมืองไทยประมาณ12 ปีอยู่เนปาล13 ปีอีกปีเดียวก็จะเท่ากับอยู่เนปาลแล้วก็อยู่ไทยละแต่ทีนี้ก็วันนี้ก็สำหรับกระผมนะครับก็มีความประทับใจในพระมหาเถระทั้ง3 องค์เพราะว่าท่านถือว่าเป็นบุพาจารย์ของพวกอาตมาภาพทั้งหลาย
แล้วก็ยังอาจารย์หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณท่านถือว่าเป็นอาจารย์รุ่นปู่รุ่นปู่รุ่นทวดของอาตมาของกระผมเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณท่านก็เป็นอุปชาของกระผมแล้วก็หลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณท่านก็เป็นอุปชาของหลวงพ่อพระราชโพธิวรคุณแต่ว่าในความประทับใจของหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยก็ได้ฟังจากหลวงพ่อมามากเหมือนกันแต่ที่ได้เจอกับตัวเองนี่ไม่กี่ครั้งได้กราบท่านไม่กี่ครั้งสมัยท่านมาที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดท่านก็จะมาในงานวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็มาเมื่อครั้งท่านมาพักอยู่ที่กุฏิพระเทพวิสุทธิคุณที่บนดอยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เข้าไปหาท่านแล้วก็ทำตัวแทบไม่ถูกเพราะว่าท่านเข้าไปแล้วเราก็ตกใจท่านแล้วก็ไปประเคนน้ำเป็นกี่ตอนนั้นกับผมเป็นสามเณรก็เอากี่แล้วก็เอาน้ำไปประเคนถวายท่านก็ชี้มาที่โต๊ะเราก็กลัวเป็นเนรทำตัวอะไรไม่ถูกก็เห็นที่บนโต๊ะเนี่ยมันมีกี่น้ำอยู่อีกกี่หนึ่งก็เลยไม่วางไว้ตรงนั้นก็เลยไม่วางที่โต๊ะที่จริงท่านหมายความว่าวางที่โต๊ะเลยแต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจเนาะเป็นสามเณรก็เลยไปประเคนพระข้างๆเป็นอาการที่เขาเรียกว่ายังฝังอยู่ในใจที่เจอท่านครั้งแรกแล้วก็นับถือท่านมากแล้วก็ด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็เลยไปประเคนให้ท่านก็เลยยังทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเวลาขอหมายความว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่ได้ขอขมาท่านเลยท่านก็มรณภาพไปก่อนส่วนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมมงคลตอนนั้นอาตมากับผมเป็นสามเณรน้อยอายุประมาณ17-18นี่แหละไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุศรีจอมทองไป20กว่าวันแล้วก็หลวงปู่ทองท่านอายุ90กว่าทุกวันท่านจะมาตอนเช้าแล้วก็นำสวดมนต์เสร็จท่านจะพาเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิเป็นประเพณีของสำนักวัดพระธาตุศรีจอมทองที่ว่าต้องสำหรับพระโยคาวจรเนี่ยทุกรูปเนี่ยก็จะไปตรงนั้นที่ศาลาแล้วก็ท่านก็จะนำไหว้พระสวดมนต์เสร็จเดินจงกรม15นาทีหรือ10นาทีแล้วก็นั่งสมาธิ15นาทีหรือ10นาทีท่านจะมาทั้งที่ท่านอายุ90กว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากเพราะว่าท่านเป็นพระสุปฏิปันโนแล้วก็ท่านได้ทำเป็นแบบอย่างที่ประเสริฐของในเส้นทางปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นภาพที่ประทับใจมากแล้วก็ในช่วงวันพระก็จะมีคล้ายๆเป็นสมาคมของพุทธบริษัททั้ง4อันนี้กับผมอาตมาภาพรู้สึกเช่นนั้นที่วัดพระธาตุศรีจอมทองก็จะไปที่กุฏิของท่านเลยกุฏิหาไทยนเรศหรืออะไรสักอย่างนี่แหละไปที่กุฏิของท่านเสร็จแล้วก็เราก็เป็นสามเณรก็ต้องขอศีลปรากฏว่าวันนั้นโชคดีมากเลยหลวงปู่ทองท่านให้ศีลท่านเอาตาลปัดของท่านให้ศีลเสร็จท่านก็ชมสามเณรเพราะว่าตอนนั้นพระมหาธนวัฒน์นี่ท่านได้ปรริญญาธรรม9ประโยคเป็นนาคหลวงท่านก็ชมสามเณรเสร็จเราก็ดีใจมากที่ท่านให้ศีลแล้วก็พระสงฆ์ก็จะอยู่อีกข้างหนึ่งญาติโยมก็จะอยู่อีกข้างหนึ่งอันนี้พอเห็นหลวงปู่ทองท่านอยู่ตรงกลางแล้วก็นึกภาพถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก็คงจะเป็นเช่นนี้พระพุทธองค์ก็จะอยู่ในท่ามกลางของพุทธบริษัททั้ง4พระสงฆ์ก็อยู่ข้างหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาก็อยู่ข้างหนึ่งอันนี้เป็นภาพที่ประทับใจจนถึงทุกวันนี้ส่วนล่าสุดเนี่ยในส่วนของหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยแล้วก็หลวงพ่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหนูวัดพระสิงห์แล้วก็หลวงพ่อพระพุทธพจนาภรณ์วัดเจดีย์หลวงเป็นครูบาอาจารย์ที่กับผมอาตมาภาพนับถือท่านมาทั้งที่อาตมาเป็นคนในปานแต่ก็มีความผูกพันในเรื่องของหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยล่าสุดนี้ได้ไปเจอพระองค์หนึ่งเรียกว่าเหรียญพระพุทธบุพภาภิมงคล
ท่านทำเหรียญนี้เมื่อในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยอายุได้49ปีอายุได้49ปีแล้วก็ท่านก็เชิญครูบาอาจารย์49องค์มีหลวงปู่คำแสนเล็กหลวงปู่คำแสนใหญ่หลวงปู่สิมหลวงปู่ฟั่นแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆ49องค์เนี่ยต่างทุกองค์เนี่ยอาตมานับถือหมดมีแต่ที่นับถือที่สุดก็จะมีหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เลยได้บูชาเหรียญมาอันนี้ก็จะเล่าเป็นเกร็ดประวัติเพราะว่าเป็นประวัติที่หาได้ยากจริงเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่9ท่านมาที่เชียงใหม่แล้วก็มีสมเด็จวาดแล้วก็สมเด็จพระญาณสังวรเป็นคนเป็นประธานในพิธีมีสังฆราชถึง2พระองค์นอกนั้นมีพระสุปฏิปันโน47พระองค์ก็ถือว่าอันนี้เป็นเกร็ดประวัติแล้วก็ในประวัติของในหลวงเนี่ยรู้สึกที่ในเว็บไซต์นี้ที่บอกไว้ก็คือว่ามีอยู่แค่5ครั้งที่ท่านไปเททองในลักษณะเช่นนี้ของวัดบุพารามก็จะเป็นครั้งที่4อาตมาก็เลยไปบูชามาอันนี้ก็เลยประกาศให้ทางนี้รู้นะว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับอันนี้ขออภัยเป็นลูกศิษย์ของท่านก็เหรียญนี้ก็ไม่ควรที่จะพลาดเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ก็คือเป็นเหรียญที่หลวงพ่อวัดบุพารามทำแล้วก็สมเด็จในหลวงรัชกาลที่9ท่านมาเทชนวนแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีเนี่ย49พระองค์ด้วยกันก็ก็คงจะมีเท่านี้น้อยเดี๋ยวจะต้องมีเวลาให้ครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆด้วยก็ขอให้งานที่อาจารย์ท่านทั้งหลายได้ทำมาจงพลันสำเร็จด้วยบุญญาธิการของคณะสงฆ์เชียงใหม่แล้วก็คณะสงฆ์เชียงรายกับผมถ้ามีอะไรที่จะช่วยเหลือได้เล็กๆน้อยๆก็ยินดีที่จะช่วยก็ขอให้งานทางนี้สำเร็จทุกประการสาธุผมมีคำถามสัก2คำถามอาจารย์ได้ครับอาจารย์สอบปริญญาธรรมที่สำนักวัดพระธาตุดอยสะเก็ดครับคือมาเรียนเป็นภาษาไทยแล้วก็เรียนบาลีต่อเลยใช่ครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวนี้ฟังกำเมืองหัวแต่ว่าอู้ลำบากลำบากหน่อยนี่ทุกวันนี้ก็ฝึกกับท่านนิพนธ์ครับท่านนิพนธ์นี่ท่านเป็นคนโคราชเนาะครับแต่ท่านอู้กำเมืองได้ครับท่านนิพนธ์ก็ฟังอยู่ตอนนี้ก็ฟังอยู่ในวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอยู่ใจใครมาขนาดนั้นนี่เดี๋ยวจะมาวันที่12ครับจะมากันวันที่12แต่วันนี้อาจารย์พระครูปราดำริชชวนมาก็เลยมาเลยท่านบอกว่าเป็นการมาที่จารึกไว้ในครั้งประวัติศาสตร์ดีเลยท่านพูดอย่างนี้ก็เลยมาครับขอบคุณครับก็เลยมาครับผมขอบคุณครับสาธุครับเชิญท่านนายอำเภอขึ้นมาเลยเชิญท่านนายอำเภอกับพ่อกำนันเขากู้กันคนน้อยแล้วก็จะได้กลับเจริญพรเลยมาอาตมามีคำถามเจริญพรเดี๋ยวหลังจากที่คารวาสอู้แล้วก็เดี๋ยวครูบาอาจารย์ก็จะได้อู้กันเจริญพรโลดาวทานมดโลทานตัวนี้มดเปลี่ยนทานดึกสองโลดูสองตอนนี้ทานมดท่านอำเภอถวายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาปอนแล้วก็เจริญพรได้อู้เห็นหน่อยดูสองเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคดึกสองไม่ตัวนี้ทานหมดตัวเล็กเอาถวายเลยถวายที่ท่านพระครูโสพลก็ได้ถวายเกณฑ์ก่อนเกณฑ์ป้อมนั้นเกณฑ์เลยเกณฑ์ที่ท่านพระครูโสพลแล้วก็จะได้เอาปอนแล้วก็เดี๋ยวเจริญพรได้อู้จ่ายหน่อยโอ้ได้ขึ้นมาเลยแต่เจ้าคนเท่าเต็มนี่เจริญพรขึ้นมาเลยวิทยุเลยเงียบไปเลยทานหมด
ตอนนี้เราอู้กันนี่ออกไปถึง8จังหวัดภาคเหนือนะ27สถานีพดไปแถวพะเยาเมืองน่านลำปางฮะเอาอะไรนี่เนาะเอาเกณฑ์ปรากฏนั้นประกิตเจียวเอามาแต่เจ้าไปพอที่โต๊ะมดไป คนมานักกว่านี้คนเท่าเมืองก้าเมืองฝางมา4รถตู้ปอนเนอร์โลยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังอุทามจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังเจริญพรนั่งโคตรถวายเลยนั่งเก้าอี้ก็ได้นะเจริญพรนั่งเก้าอี้ดีกว่ากันเอานั่งเก้าอี้ดีกว่าเจริญพรขึ้นเลยถึง3 ทุ่มนะ ได้เวลาถึงปุ่นสถานีเปิ้นเฮอถึง4 ทุ่มปุ่นก่อนเป้านั้นขอนั่งเลยเป็นอย่างอนุญาตแล้วเป็นอย่างอนุญาตตั้งหัวข้อเดี๋ยวนี้โต๊ะวงอู้กันนะโต๊ะวงสนทนาแต่คืนนี้ได้ตั้งหัวข้อว่าครูถามครูบาอาจารย์ว่ากึศใจจะได้ถึงมาเข้ากรรมก็เลยได้ไม่ข้อสรุปว่าใจหุม เอาคำตอบแต่ละตนมารวมกันว่าใจหุมในคืนนี้ตั้งหัวข้อครูบาอาจารย์ว่าประทับใจกับพระมหาเถระถึง3 รูปนี้จะได้ก็ท่านประหลัดอมฤตได้อู้ไปแล้วก็ท่านมหาวัดพระธาตุดอยสะเก็ดอู้ไปอันนี้ท่านนายอำเภอกับป้ากำนันเข้ามาในฐานะที่ว่าได้ช่วยกันคิดริเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยท่านนายอำเภอมีแหงจูงใจอย่างเนาะที่ได้มาร่วมคิดร่วมทำกันจนถึงณปัจจุบันนี้ถึงป้ากำนันตัวขอเจริญพรคำถามที่ตมาคำถามเดียวกับพระคุณเจ้าตะคืน เจริญพรครับขอนอบน้อมแด่คุณพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนกราบนมัสการพระเถระนุเถระที่ได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่ม่อนพระศรีสองเมืองในวันนี้วันที่7 เมษายน 2563ผมมารับตำแหน่งนายอำเภอเวียงป่าเป้าหลังจากนั้นมาผมก็ได้เข้ามาสัมผัสกับพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับในพื้นที่ของอำเภอเวียงป่าเป้าหนึ่งในฮั่นติดจุดประกายให้ผมก็คือมีท่านเป่ากำนันองค์อาจขันใจซึ่งเป็นกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่ก็ได้มาสะกิดกับผมว่าบนดอยนางแก้วมีพระศรีสองเมืองประดิษฐานอยู่ผมเองก็ยังงงอยู่ว่ามีวัดอยู่ที่ไหนตั้งใดผมเองเดินทางจากเชียงรายไปเชียงใหม่ผ่านดอยนางแก้วจากฮู้จักศาลเจ้าแม่ดอยนางแก้ว นักกว่าที่จะฮู้จักอย่างอื่นแต่พอหลังจากนั้นมาก็ทางท่านเป่ากำนันองค์อาจขันใจได้ปลาขึ้นมาไว้ นะครับก็เห็นในสภาพนะครับในศาลาหลังเดิมกับประดิษฐานพระศรีสองเมืองตีอยู่เบื้องหน้าของกระผมและของท่านกำนันทั้ง2 ท่านนะรับผลปรากฏว่าเดินมาตรงหลังก็เห็นรากฐาน
เหมือนก็อาจจะก่อสร้างอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับแต่เหมือนกับถูกปล่อยละล่างไปเหมือนละตรงนั้นพอกับนั้นก็บอกว่าตรงนี้แหละนะครับคือพยายามยิ่งในการที่จะสร้างศาลาแล้วก็อัญเชิญนะครับพระสี่สองเมืองพระปฏิสถานที่นี้หลังจากนั้นก็ได้มีความคิดกันว่าในเมื่อเป็นพุทธศาสนิกชนครับเนี่ยอย่างใดที่เขาจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นศาสนาที่อยู่คู่กับสังคมของเขาโดยเฉพาะยิ่งในทางล้านนาเขาเนี่ยก็เลยคิดในใจอยู่ตลอดว่าถ้าบุญวาสนาเติงก็คงจะได้อยู่ห่วมเราก็สร้างด้วยกันหลังจากนั้นมาก็ได้อู้ถึงท่านบอกกำนันแห่งท่านหนึ่งซึ่งกำลังได้รับการเลือกตั้งมาทีหลัง ก็คือท่านบอกกำนันเบิ่มนะครับหรือบอกกำนันประกิตสารพันนะครับกำนันตำบลแม่เจดีซึ่งจริงๆเป็นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมได้เป็นตำบลแม่เจดีตอนหลังไม่มีการแยกเป็น2ตำบลก็เลยเอาตรงนี้เป็นเก้าเป็นโก๊กครับในการที่จะมาช่วยกันนะครับประกอบกับได้รับแรงบันดาลใจจากบุญบารมีของท่านครูบาอาจารย์ที่อยู่หน้าทั้งนี้บวกกับแรงตีทางคณะสงฆ์ของอำเภอเวียงป่าเป้าก็ดีรวมไปถึงคณะสงฆ์ของอำเภอดอยสะเก็ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้การนำของตุลุงแดงกับตุลุงดอยจะเป็นเก้าและหลังจากนั้นมาก็มีบารมีของท่านพระอาจารย์บรรยงติดตัวเข้ามาครับผมก็เลยมีความสับซึ่งว่าถ้าทั้งคณะสงฆ์เอาด้วยกันฝ่ายบ้านเมืองเอาด้วยกันผมว่ากระบวนการในการที่จะจัดสร้างศูนย์เรียนรู้พระศรีสองเมืองนะครับเพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของคนที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะประสบความสำเร็จและที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นบุญเป็นวาสนาที่ทุกท่านนะครับได้มาร่วมด้วยกันถึงทำให้เกิดสภาพในวันนี้ได้นี่คือบุญกุศลที่ทุกคนได้มาร่วมกันนะครับและมีเจตนาอันยังแรงกล้าในการที่จะทำตรงนี้เพราะนั้นผมนะครับก็ตั้งปวารณาตัวว่าสี่สองเมืองเป็นเมืองที่พระคุณเมืองลายมหาราชได้ทรงสร้างทั้งเมืองเชียงรายและก็เมืองเชียงใหม่และที่สำคัญตรงนี้คือเป็นร้อยต่อเลยครับเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นติเหมาะอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเป็นพระศรีสองเมืองคือเมืองเชียงรายกับเมืองเชียงใหม่เพื่อจะเป็นที่เคารพสักการะของพวกเขาทั้งหมดทุกคนภายใต้การนำของตั้งคณะสงฆ์แรงบันดาลใจของตั้งคาราวาสและมีแรงหนุนของปีน้องคณะศรัทธาตีอยู่ในเขตพื้นที่ก็เลยกึดอยู่ในใจตลอดว่าถ้าบุญวาสนาถึงนะครับก็คงจะได้อยู่ห่วมการทำงานจนจบภารกิจครับเพราะนั้นในห่วงเวลานี้เป็นห่วงเวลาที่เขากำลังจะดำเนินการนะครับเพื่อที่จะบรรจุนะครับพระบรมสารีริกธาตุบนองค์พระธาตุดอยสุเทพองค์จำลองแล้วก็พระธาตุดอยตุงองค์จำลองก็เป็นนิมิตหมายดีครับวันนี้มีโอกาสดีที่ได้มาร่วมทำบุญโดยเฉพาะยิ่งครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับพระเถรานุเถระที่ได้เข้ามาเข้ากรรมที่นี้ก็จะเป็นการแผ่เนื้อนาบุญแผ่บุญบารมีให้กับที่นี้เพื่อได้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เป็นศาสนาที่ดำรงอยู่ในนี้ตลอดไปครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับสาธุท่านนายวุฒิกรคำมาท่านในอำเภอเวียงป่าเป้าได้อู้จากับครูบาอาจารย์และญาติโยมที่รับฟังรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเจิญเลยต่อป้อมนั้นหน่อยแห่งจูงใจอย่างใดเคยห่วมกับพระเถระอย่างใดก็เล่ามาเจริญพรป้ากำนันแนะนำตัวเก่าก่อนเดี๋ยวนี้เหมือนเฮาหู้จักกันนะ แนะนำตัวเองเจริญพรครับขอน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับแล้วก็เรียนท่านอำเภอแล้วก็พวกกำนันเบิ่มแล้วก็ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสถานที่นี้นะครับครับผมก็ถือว่าแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าตอนนั้นผมเคยบวชนะครับเป็นเน้นอยู่เรียนอยู่วัดปางยิ้วเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มหาทรัพย์นะครับเป็นเน้นครั้งหนึ่งก็เลยเคยกับปหลวงศิษย์วิศิษย์นะครับ
ได้ฝนศิลาแรงมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับครั้งเดียวนะครับตอนนั้นก็มากับท่านพระอาจารย์เนาะครับเนาะมันเป็นนิดหน่อยปี2527ครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นก็อยู่กับพระอาจารย์มาเพิ่นก็นำเอาเนนนะครับมาขนศิลาแรงมาทำบทนี้นะครับจากนั้นมาก็จนมาถึงมาพบปะกับพระครูชนนะครับเนาะลุงแดงนะครับอาจารย์บรรยงนะครับหลายๆรูปที่ได้นำนะครับได้นำทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมนะครับได้มาขึ้นมาสร้างนะครับผมก็ต้องมารับหน้าที่นะครับเนื่องจากที่ว่าผมเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเนาะต้องดูแลนะครับแล้วก็ท่านในอำเภอก็มอบหมายด้วยใจนะครับผมก็ตั้งใจที่สุดนะครับที่ว่าจะช่วยให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าทำทุกอย่างด้วยใจนะครับคิดนี้นะครับครับผมนี่ครับสาธุเดี๋ยวก่อนไปที่พวกกำนันประกิจมีคำถามอันหนึ่งอันยังที่ตรงใจอันยังที่ประทับใจคำสอนของอาจารย์ทรัพย์ที่กึดถึงแล้วโป๊ะเลยอ่ะอาตมาเมื่อก่อนเป็นขยมแล้วก็ไปดำหัวเพิ่นบอกประโยคหนึ่งถามพระเนนตนนั้นเนนคงอายุ18แล้วเขาไปขยมแล้วเพิ่นถามเนนที่วัดประจันถามว่าอายุตัวใด18แล้วเพิ่นถามว่าจบนักธรรมตีล่ะแล้วเนนตัวนั้นว่าผมไปเรียนนักธรรมผมไปจบจ้ะอาจารย์ทราบว่าห้าเข้าหื้อหมากินเนี่ยอันนี้มันเป็นกรรมหมดเนี้ยกรรมที่อาจารย์เพิ่นจังว่าพ่อกำนันเคยอยู่กับอาจารย์เนี่ยมีกรรมสอนอะไรอย่างที่เพิ่นสอนแล้วตรงใจเขาเป๊ะแล้วทำเขาพว้าเลยอ่ะเหมือนเพิ่นออกวิทยุอ่ะเพิ่นออกวิทยุที่คนจำกันทั่วเมืองเอกลักษณ์ของอาจารย์ทราบคือเพิ่นตอบคำถามเนาะมีคนเขียนจดหมายไว้เนาะเขียนจดหมายถามปัญหาอย่างห่วงเปิ้นอ่ะอาจารย์ทราบว่าคำถามนี้อาตมาไม่ตอบเพราะเป็นคำถามของคนง่าวเนี่ยกรรมวันนี้เนี่ยเพราะก่อนนั้นเคยอยู่กับเปิ้นเนี่ยฟังแล้วเนี่ยเคยอยู่กับเปิ้นเนี่ยอย่างที่ฟังแล้วมันพวะเลยทำให้เราประทับใจเปิ้นถึงณปัจจุบันนี้อย่างครับที่ผมสัมภาษณ์พระอาจารย์มานี่เพราะตอนนั้นผมก็บอกเป็นนิดน้อยครับนะบางค่อยที่จะค่อยสนใจเรื่องกรรมอันนี้แต่ใดก็มันเมาเล่นเมากันเป็นนักนะครับแต่ที่จำได้ก็คือเปิ้นว่าสำนักเรียนของเปิ้นอยู่ได้นะครับนะครับพระเน้นที่เป็นศิษย์รุ่นปีต้องมาสอนน้องเหมือนกับว่าปีต้องสอนน้องนะครับสอนน้องนะครับแล้วก็เปิ้นก็บอกว่าบางฮื้อละกันนะครับฮื้อฮักกันนี่นะครับเปิ้นนี่ก็เลยผมจำส่วนมาแต่ท่านพระอาจารย์นี่เป็นคนชัดเจนครับชัดเจนเหมือนกับผมเป็นนิดน้อยนะผมมีครั้งหนึ่งนะครับท่องสวดมนต์ท่องบาลีแล้วก็มาอู้กันเนี่ยครับผมเคยโดนเกือบในโจมหัวแล้วอาจารย์หันด้านหันดาวครับเขาเป็นสอนให้หู้ครับสอนหู้อย่างครับแล้วผมเคยตั้งหันมาผมก็คือว่าเคารพพระอาจารย์ตลอดครับเพราะผมโดนมาครับจนถึงได้ปริญญา3ครับแล้วผมก็ออกมาอยู่เชียงใหม่เฮียนวัดบุพารามแล้วก็ตอนนั้นมาก็เลยออกมาบุพารามแล้วได้ร่วมกับหลวงพ่อเจ้าคุณผมอยู่วัดแห่งวัดหนึ่งแล้วผมไปเฮียนครับแต่พระอาจารย์ที่สอนนั้นสอนวันเดียวครับสอนวันเดียวแล้วก็ปิด4 วันผมเลยไปเฮียนเลยเพราะเปิ่นมาตั้งใจสอนผมเฮียนนะเพราะเจ้าวัดนั่นว่าถ้าผมสอบปริญญา4ได้ผมก็จะแห่ผมซะมาแห่ผมแบบผมว่าพอดีพระอาจารย์ที่สอนนั่นเป็นมันดูเหมือนที่ปังยิวครับปังยิวที่สอนตลอดเลยเหมือนมีว่างแต่ปุ่นจังใหม่นี่คือจะยุดก็ยุดเลยครับก็เลยยุดเลยก็มาเฮียนเลยก็กลับบ้านก็ออกลาสิกขาครับประทับใจก็ว่าพระอาจารย์คือสอนให้คนเป็นคนดีนะครับหลังจากศึกมานี่พวกนั้นก็ไปวัดปังยิวตลอดช่วงนั้นนี่ถ้าไปช่วงวันที่เป็นดำหัวสมัยนั้นกำนันให้บ้านไปจะไปเป็นขบวนครับไปครับ
ไปแต่ไม่ได้สัมผัสใกล้กับอาจารย์อย่างสักอย่างเพราะว่าถามที่ความสนิทผมนี่บ่ค่อยสนิทครับแต่ผมสนิทกับรุ่นปีผมยังที่มหาพิชาของมณีมูมหามงคลที่เป็นอาจารย์สอนมณีผมสนิทอยู่แต่ตั้งรุ่นปีจะสนิทพระอาจารย์แต่ผมบ่สนิทอะไรครับเขามันพระเนรตอนนั้น200 กว่ามันนักครับตอนรุ่นผม200กันครับเดิมเดี๋ยว2 ตนแต่ละวัดพระอาจารย์ตอนนั้นนี่ผมเขาอยู่นี่ถ้าช่วงสอบบาลีแล้วปุ๊บช่วงหน้าเนี่ยครับเพิ่นจะเอาผมเขาไปเข้ากรรมที่สันกำแพงของผมเป็นจะเตะนะครับนะเตะแล้วก็ได้เข้าสารมาอย่างมาก็เอามาเลี้ยงพระเนรนะครับพระอาจารย์ครับแต่ผมก็นึกถึงตลอดนึกถึงคุณตลอดครับที่แกมาสร้างนี่มันเสร็จผมตั้งใจเต็มที่ครับคนงามความดีครับมาหั่นความสำเร็จที่อาจารย์ได้วางไว้แล้วหมู่เฮามาถึงยุคเฮาเนี่ยเฮามาต่อต้นถ้าผมก็เคยทักกับรุ่นปีเนาะที่เป็นอาจารย์ผมว่าอยากจะทำพระป่าศิษย์เก่าสักกล่องดีก้าที่มานี่นะแต่ไผก็ยังเอ่ยเลยถ้าผมเอ่ยก็ผมเป็นลูกศิษย์เป็นเนาะผมก็บักกล้านะครับเพราะมันบ่อยากจะอันนี้ครับพอต้องรุ่นปีรุ่นบ่ายแต่ยังผมนี่ถึงพ่อไม่ได้ทำครับทำทีนี้ถ้าตบมือได้ก็จะตบมือให้ตรงนั้นจังหวะโอกาสแล้วกับการพบปะจังหวะที่พบนั้นได้มาเป็นพวกกำนันแล้วจังหวะที่ได้ปะท่านอำเภอแล้วก็โอกาสจังหวะที่มาประจวบเหมาะกันป้อมนั้นเป็นป้อกำนันมาได้กี่สมัยในอำเภอกี่คนละถ้าไปอู้ในอำเภอคนนั้นเปิ้นบอกต่อแต่ว่าท่านในอำเภอที่เปิ้นอยู่กับเฮานี่คือเรื่องเอกสารเรื่องอย่างเฮาสบายใจคนที่ทำงานประมวลเนี่ยมันก็เลยไปด้วยกันล่องๆเป็นขบวนเป็นเกี่ยวเดียวกันทำให้มันสำเร็จขึ้นก็อนุโมทนาในบุญที่พวกกำนันได้บวชเป็นเนนได้อยู่ร่วมกับท่านอาจารย์เนาะแล้วก็คุณงามความดีที่ท่านอาจารย์ได้หล่อหลอมพวกกำนันคือมีแรงจูงใจที่อยากจะทำจุดนี้ทำให้พวกกำนันได้ปลื้มเนาะพวกกำนันเบิ่มพวกกำนันประกิตสารพันตำบลแม่เจดีเจริญพรกราบนอบน้อมพระรัตนตรัยกราบไหว้สาครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์นะครับตับเรียนท่านในอำเภอท่านผู้กำนันองค์อาจแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะครับก็เท่าความเมื่อปี2537นะครับผมนี่เป็นคนดิบแล้วก็ตั้งใจให้ปู่อุ้ยนะครับขึ้นมามอบตัวให้ท่านอาจารย์ถวันนะครับวัดพระธาตุเมจิดีก็มีท่านอาจารย์มหาทรัพย์นะครับเป็นอุปชาผมนะครับอันนี้ก็คือเท่าความไปเมื่อปี37นะครับตอนนั้นอายุ24ได้มาเป็นผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี2551ครับ12 ปีแล้วก็ท่านนายอำเภอได้มารับตำแหน่งใหม่ๆได้บ่กี่เดือนนะครับแล้วก็มีการเลือกคัดเลือกกำนันตำบลเมจิดีก็ผมก็ตั้งจิตอธิษฐาน2 อย่างนะครับคือถ้าได้เป็นกำนันเนี่ยคือ1จะปฏิบัติหน้าที่นะครับบำรุงทุกข์บำบัดทุกข์บำรุงสุขคือพี่น้องประชาชนแล้วก็2ก็คือจะตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับก็ได้เป็นกำนันสมใจนะครับก็เลยว่าเรื่องวัดเรื่องวาเรื่องศาสนานี่ผมตึงมาละครับก็มีโอกาสท่านในอำเภอท่านครูบาอาจารย์ท่านกำนันอาจก็ได้มาสร้างตัวนี้ก็ผมถึงแรงกายแรงใจนะครับก็มาอยู่โดยตลอดนะครับก็จะฝากนะครับชีวิตนะครับกำจัวพระพุทธศาสนาตลอดไปครับผมจะมีแค่นี้ครับสาธุตะกี้พ่อกำนันอาตมามีคำถามมาถึงพ่อกำนันประกิตอาตมาก็มีคำถามว่าในฐานะที่ว่าไปได้บวชและเป็นจะได้ถึงมีแห่งพักดันที่จะทำงานสนองงานครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์แล้วก็เคยได้ยิน
ชื่อเสียงเรื่องน้ำอาจารย์ทรัพย์ตั้งแต่เมื่อใดป้องนั้นเป็นคนพื้นเพอำเภอเวียงปะเป้าเนาะครับได้ยินเปิ้นในแนวใดแนวการศึกษาแนวอย่างใดอาจารย์ทรัพย์เนี่ยในมุมมองของคนดิบอะที่พอเข้ามาก็อันพระอาจารย์ทรัพย์นี่อันดับแรกคือเป็นนักเทศนะครับออกจัดรายการวิทยุสมัยนั้นน่าจะเป็น AM นะครับเนาะไปหลายจังหวัดนะครับแล้วก็ผมมาหันประวัติแล้วก็เปิ่นจะมีบันทึกเป็นหนังสืออย่างพ่อผมก็เคยอ่านนะครับว่าเปิ่นมีการตอบคำถามเพราะเปิ่นเป็นมีความรู้สูงนะครับมีการตอบคำถามออกสถานีวิทยุอย่างต่างๆนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับของพระสงฆ์ในภาคเหนือนะครับอย่างก็คือท่านเป็นมาสร้างนะครับสำนักปริยัตินะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังสร้างพระเน้นนะครับตีได้ห้ามเฮียนจนถึงปริญญาเก่าอย่างต่างๆเนี่ยผมก็ประทับใจนะครับแต่ว่าผมมันอยู่ตั้งนอกนะครับบอกว่าใครหูรายละเอียดดีนะครับคงจะมีแค่นี้ครับสาธุสุดท้ายนะท่านนายอำเภอจะฝากอย่างไปถึงพี่น้องศรัทธาประชาชนที่จะมาร่วมกันแห่ม2-3 วันไปตั้งหน้าขอเจริญพรท่านนายอำเภอครับกราบนมัสการพระเถระเถระอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เรียนผ่านไปยังพุทธศาสนิกชนครับที่รับฟังรายการตรงนี้พระศรีสองเมืองอย่างที่ผมนำเรียนไปละนะครับเป็นเมืองที่ประคุณเมืองหลายมหาราชนะครับมหาราชองค์หนึ่งของประเทศไทยของชาติไทยที่ได้สร้างเมืองทั้งสองเมืองณเวลานี้พุทธศาสนิกชนเขามีโอกาสในการที่จะมาทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับบริเวณยอดดอยนางแก้วแห่งนี้และที่สำคัญวันนี้นะครับไปจนถึงวันที่12เขาจะมีพิธีที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างวันที่12นะครับจะมีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับบนพระธาตุจำลองบอกว่าจะเป็นพระธาตุเจ้าดอยตุงก็ดีหรือพระธาตุดอยสุเทพก็ดีนี่ตรงนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนครับเพื่อศาสนิกชนในการที่จะมาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลของมโหด้วยกันทั้งหมดนะครับและเช่นเดียวกันครับก็จะเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับให้เผยแพร่นะครับนะทั่วในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับหมู่เฮาที่ได้มารวมทำบุญด้วยกันนะครับก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับในการที่จะมาทำบุญนะครับตั้งแต่วันนี้บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่12ครับกับอนุโมทนาครับสาธุท่านอำเภอกับพ่อกำนันจะได้ลาครูบาอาจารย์กลับไปปฏิบัติงานก็ยินดีเมื่อวันก็ยังได้มาเยี่ยมเยียนเมื่อคืนก็ยังมาเอวหาอยู่เนาะอนุโมทนาครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้ปันปอนท่านนายอำเภอแล้วก็กำนันพร้อมกับทีมงานแต่ครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านจะได้ลากลับบ้านครับนิมนต์ครับสัพพะโลกวินิโมตโตสัพพะสันตภาวะจิตโตสัพพะเวลามติกันโตนิพพุตโตจตุวังวาวะสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพะโลกโกวินาสันโตมาเตภวัตวันตะลายโยสุขีธิคายุโกภวะปิวัตนาสิลิสานิจังอุทธาปจายโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุอนุโมทนาเดินทางโดยสวัสดิภาพวันพุธวันเนื้อถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมมาเอี่ยวแหมต่อไปคณะสงฆ์ก็จะได้อู้กันต่อถ้าว่าฟังในรถก็ฟังเนอะขี่รถไปด้วยฟังไปด้วย94.5 แม่ขจานโมเดิร์นแล้วก็ที่ดอยหมอกเรดิโอ 103.50 อนุโมทนาอู้ถึงวันนี้เอาตึก4 ทุ่มเลยเนาะเพราะสถานีเพิ่นเฮือถึง4 ทุ่มนะพอตุลุงแดงยก2 เบื้องอีหนอยกมือนี่คือจะอู้ก่อนก็ว่าจะสละสิทธิ์ อาจารย์ท่านประหลัดกับท่านมหาจะอยู่ด้วยกันก็ได้ครับถ้ามีธุระก็เป็นอย่างตามอัธยาศัย
ระหว่างท่านพระครูโสพลกับท่านพระครูชลทานนี่ผมว่าข้อมูลถ้าจั่งน้ำหนักใส่กันผมว่าเสมอนะผมว่าเสมอถ้าเราจั่งน้ำหนักแบบจั่งขายอันขนมเส้นแต่ก่อนผมว่าข้อมูลนักตึงกู้ที่มีมานี่แต่คำถามมีคำถามเดียวอะท่านพระครูจะกู้ตูดละ20 นาทีก็ว่าตูดละเกินชั่วโมงผมก็บอกขัดข้องเพราะว่าผมจะเข้าไปในตูบแล้ว ผมจะนอนฟัง ถึง2 ตนนี่แบ่งเกิงเนาะเดี๋ยวนี้ท่านพระครูโสพลสละสิทธิ์ให้ก่อนยอมให้ท่านพระครูชลทานในอำเภอมาจำเป็นได้ใส่หน้ากากอำเภอเชื่อจะไหมหัว ก็ก่อนที่ไปที่ท่านพระครูชลทานภาพที่ครูบาอาจารย์อาจจะลืมไปหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณนะเวลาเพื่อนไปสัมโมที่ไหนเพื่อนจะว่ามีก็ฉันแล้วก็ไม่มีก็อดก็หมดกังวลเพื่อนว่ามีก็กินแบบมีก็อดหมดกังวลแล้วเพื่อนก็จังแจกเมล็ดพันธุ์ผักนะระยะหลังเพื่อนทำเกษตรพอเพียงเนาะโอ้เพื่อนไปที่ไหนนี่เพื่อนปกเมล็ดพันธุ์ผักไปนะออโต้บอกกล้วยเตดพ่องผักกาดพ่องอย่ามันปกไปแจกจ่ายส่วนอาจารย์เจ้าคุณสุนทรปริยัติวิกรมนี่ผมห่วมเปิ้นเป็นขยมท่านผมไม่ได้บวชผมเป็นขยมวัดประจันแล้วไปดำหัวเนี่ยกรรมที่ว่าหากเข้าขึ้นมากินเนี่ยผมจำต้องห้อมเร็วว่าถ้าบะเฮียนนี่หากเข้าขึ้นมากินเนี่ยเนี่ยจำได้เลยและแถมอันหนึ่งไปเฮือนใหม่ผมไปตัวอันตู้หลวงวัดดอนจันทร์ไปขยมแล้วก็อาจารย์ทราบเปิ้นว่าไปบ้านบดีลืมพัดไปวัดบดีลืมสังฆาเป็นไรไปบ้านบดีลืมพัดไปวัดบดีลืมสังฆาเวลาไปฮับตาลที่บ้านนี่พระตังละปูนเจียงใหม่ที่มันจะเอาพัดไปตุยไปเวลาปันศีลปันป้อนแล้วก็ไปวัดนี่คือปัดสังฆาคือสังฆติเอาไปตุยหลวงปู่ทองกระเดียวให้ท่านพระครูโสพลปริยัติเนาะบันไดอูเจลีไม่นั่นเหรอมันหอนวิ่งเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวท่านพระครูโชลทานปนอูซ้ำไก่ลำโพงซ้ำหอนเจ้าหน้าที่เช็คตัวกันนิมนต์ท่านพระครูครับยาแก้ไอให้ควรบ่ ไออยู่วันค่ำโดนเย็นบ่ใครได้ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการจุดโตนจุองค์ตึงตีอยู่หม่อนพระศรีสองเมืองเฝ้าหัวคันไดลุ่มบ่ก็มี ตึงที่อยู่ตังวัดตังวาที่รับฟังรายการตั้งสถานีวิทยุ100 อันปันเจื้อบ่ทั่วสีเสื้อน้อยคล้องป่าเนี่ยฟัง7-8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยเจริญพรพี่น้องศรัทธาตายกตาญิกาอีพ่ออีแม่อีลุงอีป้าอีพี่อีหน้าอาวอาทั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองบางคนก็กุ้มก็ลุมฟังบางคนก็นั่งฟังทุเจ้าสวดคืนสักเคกันยอมือไหวต่อหอดสุโขมันก็มีคำถามที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมถามตะกี้ว่าประทับใจในปฏิปทาของพระมหาเถระจะอู้ว่าต่อไปจะใช้คำว่าหลวงปู่ถึง3 ตน 3 องค์ในส่วนของหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยเวลาอู้ต้องเหนือล่องตั้งใต้เพราะเก้าเจียงไฮ้ป่ายมีเจียงใหม่จะอู้ตั้งเหนือล่องตั้งใต้
สมัยเมื่อปี2516ผมนี่เป็นขยมไปเข้ากำตัวตุลุงที่ป่าจ้าแม่ห้อยเงินใต้หลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมนี่ไปเทศไปเป็นเปิ้นสมัยก่อนเปิ้นห้องว่าไปนั่งนักเสาะเงินแปลงปะเหี่ยวพ่องเสาะเงินพัฒนาป่าจ้าปะเหี่ยวพ่องเอาไปนั่งนักเป็นเก้าเป็นประธานตุเจ้าหลวงสมัยนั้นก็นิมนต์หลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมไปตุลุงก็ใจให้ผมเอาน้ำแล้วก็เอาเมี่ยงไปเกณฑ์พระเดชพระคุณหลวงปู่เปิ้นฮับกะน้ำเปิ้นว่าเมี่ยงข้าบกินเคี้ยวแล้วมันติดเคี้ยวเว้ยเอาไปเถอะก็เอาไปเหี้ยเปิ้นถามว่ามึงเป็นขยมกะผมก็ตอบว่าเป็นขยมครับได้กี่ปีล่ะได้4 ปีแล้วครับมาอันมึงก็อยู่วัดเมื่อน้อยๆกะก็ตอบเปิ้นว่าครับผมมาอยู่วัดเมื่ออายุ7 ขวบละจำไว้ยังเนอะบะถ้ามึงเป็นตุหลวงสิ่งที่จะต้องทำคือจะไปเอาลูกเปิ้นมาง่าวกำเนี่ยจำติดหูติดใจตะบะเดียวว่าถ้าได้เป็นตุหลวงจะไปเอาลูกเปิ้นมาง่าวสมัยนั้นก็บ่ถามว่ามันเป็นจะใดพอวันหนึ่งมีโอกาสปะเปิ้นที่ไหนสักแห่งเนี่ยในจังวัดจังไห้เวียงปะเป้าเนี่ยเปิ้นถามว่าโอ้มึงบวชแล้วกะครับบวชแล้วครับแล้วจำกรรมที่กูบอกให้มึงเมื่อเป็นขยมได้ก็ตอบเปิ้นว่าครับจำได้ครับพระเดชพระคุณลำเดียวเป็นตู้หลวงแล้วยังเป็นเหมือนบ่เป็นหลวงปู่เปิ้นก็ถามย้อนว่ายังได้เป็นเหมือนบ่เป็นคือเป็นเหมือนบ่เป็นเนี่ยคือเขาเอามายัดมายุ่ฮือเป็นแต่ผมบ่เคยเป็นนะถึงวันเนี่ยก็เป็นตู้เจ้าธรรมดาเป็นก็จ้างบ่เป็นก็จ้างจะไปเอาลูกเปิ้นมาง่าวเถอะเฮ้ยอันนี้คือความประทับใจในปฏิปทาที่เปิ้นสอนอย่างว่าซื่อๆแฮมเตื้อนึงเปิ้นอู้จ๋าว่าตะวันซืนเขามาถามกูเปิ้นกูใส่กับผมอาตมาภาพเขามาถามกูว่าเรื่องขึ้นเฮือนใหม่วันใดดีหลวงพ่อกูตอบไปเลยถ้ามีขั้นใดขึ้นได้เลยมันได้กระจ่างเถอะวันดีวันให้เลือกงามยามดีสักอย่างมีขั้นใดมาได้ขึ้นได้เถอะแสดงว่าหลวงปู่นี่เป็นผู้ที่อู้ตรงไปตรงมาอย่างเตียท่านอาจารย์บรรยงว่าเกี่ยผมก็ได้ยินที่เป็นเตศเข้ากำปัจจ้าปางงิ้วเข้ากำปัจจ้าไม่ให้เงินเข้ากำปัจจ้าแม่โป่งส่วนมากนี่แต่ก่อนถ้าเข้ากำปัจจ้าที่ไหนผีกันนี่จะนิมนต์หลวงปู่ไปหมดเตศแต่ละครั้งนี่โดยเฉพาะบ้านปางงิ้วนี่ไปเตศบ่อยได้ข้าวสารมาอย่างท่านกำนันองค์อาจว่านะถ้าได้ข้าวสารมากระสอบนี่สมัยนั้นนี่ปัดต๊อกมันดึงม่วนเสียงหันอ่ะเปิ้นก็จะอู้จะเตศในทำนองที่ว่ามันเนี่ยอันนี้เป็นความประทับใจแล้วก็ปฏิปทาที่หลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมได้สอนตั้งอ้อมเอาไว้ แล้วก็ส่วนปฏิปทาของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยสมัยเมื่อผมเป็นพระน้อยก็ปะเปิ้นกรรมงานอย่างหุที่วัดหลวงใต้ตอนนั้นก็เอาน้ำไปเกณฑ์เปิ้นก็บอกอย่างสักอย่างเนี่ยจำมาได้เรื่องเกี่ยวกับการห้ามการเฮียนเนี่ยพอดีปี2525เป็กเป็นตู้เจ้าเปิ้นก็ห้องเข้าไปดำหัวเปิ้นก็ห้องเข้าไปเน้นอยู่ตู้เจ้าอยู่ไหนก็บอกเปิ้นว่าอยู่แม่ห้อยเงินใต้ครับต่อไปฮื้อจ้วยศาสนาวันผูกวันฮือไปอบรมเนอะที่ไหนครับหลวงพ่อจิตตภวันผมบ่ฮู้ตี้นะครับหลวงพ่อไปทางใดโหนตางมีติปากเนี่ยตู้เหยโหนตางมีติปากเนี่ยพอเปิ้นว่าอย่างนั้นผมก็ว่าครับไปก็ไปครับมีติปากก็มีติปากครับเปิ้นก็เอาสตางค์ถวาย1,500แล้วยังกำชับว่าเนี่ยยังก็จ้างเฮือเนี่ยไปก่อนจะไปถามหาสตางค์ถ้าตุบอกข้าตะกี้ว่าผมบ่มีสตางค์ครับนะข้าบ่ฮื้อไปละ
อันนี้ตุบอกว่าบ่ฮู้ตี้ข้าก็ฮื้อเงินเนี่ยไปเอาไปจ่ายถ้าบ่ปอบ่กุ้มก็ฮื้อเขียนจดหมายมาแล้วก็จะส่งไปฮื้อแถมเนี่ยไปก่อนจะไปถามหาสตางค์กำเดียวเทวดาถึงจุ้ยกำเนี่ยที่ประทับใจแล้วส่วนมากหลวงปู่ไปที่ไหนเนี่ยจะเอาหน่วยไม้หน่วยพักเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยไปตลอดถ้าเปิ่นมาตั้งแม่หวานมาตั้งปางอั้นปางน้ำทุนี่หลวงปู่จะมาห่อเข้ามาใส่ปินโตมาฉันเพนเพ่ถ้าสมมุติว่าปางอั้นเอาบะหนุนมาถวายเปิ้นก็จะถามหาแก่นในมันแก่นในมีไหนคนที่โบะบะหนุนเป็นยวงมาถวายจะตอบหลวงปู่ว่ามีหั่นมีนี่เปิ้นก็บอกเอามาให้ข้าก็เดี๋ยวข้าจะเอาไปให้คนทั้งอื่นแถมสืบเชื้อมันลำดีทั้งที่บะหนุนนั้นส้มเจโลนะเปิ้นก็ว่ามันลำดีเอาใจคนตาลพอได้แกนบะหนุนไปละไปแว่ที่ห้วยหม้อก็เอาหน่วยไม้ต่างๆบะฟักบะแฟงเปิ้นก็ว่าลองโบะพอหรอบะฟักเนี่ยแค่หั่นใจในมันพองได้ใจในเปิ้นก็บอกว่าเคาะห่อกระดาษก็เดี๋ยวจะไปแจกคนตั้งหน้านี่เม็ดมะนูนคนห้วยหม้อก็ถามว่าหลวงพ่ออันนี้มันพันอย่างมะนูนเนี่ยพันมงคลพอเปิ้นชื่อพระครูมงคลศรีละวงศ์พันมงคลอันยังก็พันมงคลหมดพอไปแวะ ตั้งปางแดงพ่องไปแวะตั้งลุ่มบ่ตั้งแม่หวานพ่องตั้งปงกุมเปิ้นก็จะเอาเม็ดบาแตงเม็ดอันยังที่เปิ้นได้จากที่ไหนเนี่ยเปิ้นจะเอาไปสืบเพื่อแห่งบ้านมีหันเตือหนึ่งเปิ้นไปแอวหาผมที่วัดเอารถจิบยักษ์สมัยนั้นแลนด์โรเวอร์นะเข้าไปถามหาตู้หลวงมีไหนเนนเขาบ่ฮู้จักตะกี้ก็มีเนี่ยนะครับประเดี๋ยวนี้ถ้าอย่าไปกลางตงพุ่นละเปิ้นถามมันไปยังหยังตงเปิ้นไปโตยหาลายน้ำลายปุ่นพอหันผมเอาเม็ดผักกาดเข้าแม่โหมันก็ลวกอะละเฮ้ยมันก็ลวกอะละเฮ้ยสืบกรรมที่เฮาสั่งสอนสืบกรรมที่เฮาสั่งสอนทำหลวงพ่อมีอันยังก็ครับไม่เอาผมเนี่ยผมซะเป็นคิปเปอร์ไปสวยมือไปอู้กันบนวัดมาอู้กันบนวัดมนูนซุกตกเบื่อน่ะไปเอาแก่นมันมาแล้วเอาแก่นมันมาแล้วก็จวนผมไปตัวว่ากระเดียวไปลงไม่ให้เงินใต้แล้วให้เขามาส่งคนเดียวเนี่ยแล้วข้าจะแวะต้นเพิงกรรมเอาไปถึงวัดต้นเพิงสมัยนั้นหลวงพ่อสืบพัทธปัญโยอยู่ที่หั่นเปิ้นก็เอาแก่นไหนมนูนที่มันหล่นที่วัดแม่ห้องไข่น่ะไปให้หลวงพ่อสืบอันนี้พันมงคลเนอะปลูกละหอมหวานหน่วยมันนะทั้งที่เปิ้นมาได้ฉันนะหน่วยมันตกหล่นตกเน่าพอหลวงพ่อสืบเอาหน่วยในมนูนไปแล้วหลวงพ่อสืบก็เอาเม็ดบะทั่วสีเสื้อถวายหลวงพ่ออันนี้หลวงพ่อเอาไปขยายพันธุ์เนอะหลวงพ่อก็เอาไปที่ไม่ให้เงินใต้พอถึงวัดไม่ให้เงินใต้ก็ศรัทธามาหัน4-5 คนดูเหมือนจะเปิ้นเนี่ยอย่างสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับทำบุญวัดเนี่ยเปิ้นก็เอาห้องศรัทธามาเอานี่บะทั่วสีเสื้อเนอะพวกยาวเป็นวาพุ่นเขาก็ทำหลวงพ่อก็ว่าไปเลยพันอะไรอย่างยาวเป็นวาหลวงพ่อก็บอกพันมงคลพอเอาบะทั่วสีเสื้อแจกขั้นแม่อุ้ยคนหนึ่งก็ว่าโอ้หลวงพ่อชอบปลูกเอาแก่นบะฟักนี่ไปกับแก่นบะบอยเปิ้นหู้ฟังไม่รู้ว่าหลังจากส่งตุลงแม่ให้เงินแล้วข้าก็ไปแว่แม่กะไตแล้วเอาแก่นบะบอยบะแปเอาไปแม่กะไตส่งไม่คือสดแผ่วเวียงบุจีแบบปูเพียนเอาไปมันจะเอาไปคั่วกินให้หมดก็ว่าได้หูบะบอยนะอันนี้แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยเป็นนักวิชาการเกษตรสามารถเอาพันธุ์อันหนึ่งไปขยายแล้วบอกว่าเอาลูกบ้านไหนมาบอกอย่างเดียวพันธุ์มงคลกรอบหอมหวานอร่อยฟักยาวอย่างพวกนี้เป็นบะเต้าบะแตงเนี่ยนี่คือความประทับใจล่องไปตั้งจอมตองพ
ระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลปะเปิ่นเมื่อปี2533วัดพระธาตุดอยสะเก็ดมีพิธีปลุกเสกอย่างสักอย่างเนี่ยสมัยนั้นมีสายใต้มีหลวงปู่ครูบาดวงดีหลวงปู่ครูบาอินวัดฟ้าลังหลวงปู่ครูบาอินตาแล้วก็หลวงปู่พระพรหมมงคลสายตั้งในเวียงก็มีวัดฟ้าห้ามมีวัดหม้อคำตวงตั้งแม่แตงก็มีบ้านปงหลายๆตนเท่าตนแก่ทั้งนั้นมาปลุกเสกกันเพื่อนก็ถามว่าจะฮื้อค่าปลุกเสกอย่างประเดี๋ยวนี้ดูเหมือนจะสร้างเหรียญอย่างสักอย่างปลุกเสกเหรียญครับหลวงปู่อ๋ออันกะเพื่อนก็ถามว่าบวชเมินนะยังก็ตอบเปิ่นไปว่าเมินแล้วครับเป็นตู้หลวงแล้วเป็นแล้วครับเขากำลังตั้งระวาวันซืนนี่เป็นตู้หลวงก็ตามเป็นตู้น้อยก็ตามสิ่งที่บอกควรละคือจะไปละลมหายใจเปิ่นมือละลมหายใจแล้วฝากไปบอกเซลล์ข้าตัวเนอมีลูกตู้นี่ดีที่สุดละผมก็งงต้อหอดปีก่อนเปิ่นจะมรณภาพฝากไปบอกเซียวข้ามันเป็นไผ่เซียวข้านี่นะแล้วจังหวะนั้นผมอีป้อว่าตุปาไปไหว้พระธาตุสีจอมตองก็มอ มันเป็นธาตุปีเกิดผมก็ปาอีป้อไปพอไปถึงปุ๊บหลวงปู่มานี่ก่อนเซียว เป็นว่าเปิ้นอายุเต่าเดียวกันอายุเต่าเดียวกันก็มาป่องมาผิววันนั้นว่าฝากบอกเซียวข้าเนอมีลูกเป็นตุละถือว่าดีละอันนี้เกี่ยวกับการประทับใจทีนี้ปฏิปทาของหลวงปู่ถึง3เนี่ยทำให้หลายท่านที่เข้าใกล้แล้วเย็นสบายเหมือนกับท่านพระครูประหลัดอมฤตว่าตะกี้ เวลาเข้าไปใกล้นี่สบายจึงเป็นแรงบันดาลใจและความประทับใจที่มาสืบกำกึดของหลวงปู่ถึง3เนี่ยแล้วก็มายึดเจตนาเดิมของเปิ้นมาเสริมสร้างศรัทธาแล้วก็มานำปาพี่น้องศรัทธาประชาชนอย่างที่เฮาท่านทั้งหลายทำเนี่ยอันนี้ก็ขอต่ออีกก่อนนิมนต์ตนต่อไปนะครับมีอย่างจะถามก็ครับถ้าพระครูโสพลให้ได้มาตั้งเพะเพราะว่าจะได้ปรับกล้องแค่รับแล้วเนาะท่านพระครูชนทาน ก็เดี๋ยวจะได้ไปจัดการเรื่องปุ่นระบบบัญชีกับท่านปลัดจำนันท่านปลัดจำนันจำวัดหรือยังเปิดโรงสีแล้วกะ เดี๋ยวมาช่วยท่านพระครูชลทานกันถ้ารับแล้วก็บ่เป็นอย่างให้บรับเนี่ยนอนขับใกล้ลำโพงไปรับได้จะได้ขอโทษ เอาท่านพระครูโสพลปิดท้ายแล้วเดี๋ยวปิดเครื่องทรงใหญ่เลยปิดแอมใหญ่เปิดตู้น้อยแล้วก็บิดลำโพงเข้ามาทางในอีละบิดลำโพงเข้ามาในนี่หน่อยจันสมัครบิดลำโพงตัวนี้เข้ามาในหมุนมาแถมเอาละปิดแอมใหญ่เลยเนอะครับในมนครับห่ำไปจนตุ้นเอาอยู่2ตนนะเดี๋ยวนี้4 ทุ่มนะมันจะขนาดนั้นก็เดียวกันนี่มันพูกแหมคืนอยู่นะเอา3 คนนี่แม่นเพราะว่าวันพุกนี้เขาก็มีรายการพิเศษเนาะวันพุกนี้ก็จะเป็นรายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนซึ่งก็จะเป็นทีวีออนไลน์ตัวนะซึ่งบรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งสตรีมญาติพ่องตั้ง Facebook ตั้ง YouTube อย่างต่างๆก็วันพุกนี้เขาก็รายการสังฆพัฒนาเพื่อประชาชนนั่นก็เช่นเดิมครับเพราะว่าวันพุกนี้เขาก็จะกลับครับ2 ทุ่มจนถึงประมาณอาจจะ4 ทุ่มเหมือนเดิมเมื่อพรุ่งนี้เปิดให้ญาติโยมโทรมาพ่อแม่นครับแม่นเมื่อพรุ่งนี้ครับเพราะว่าเขาจะได้ถ่ายทอดบรรยากาศอย่างต่างที่เขาได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับโดยเฉพาะเพื่อที่จะถวายนะครับแก่ง่ายเป็นบุรพาจารย์ละ
นะครับที่ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ได้อู้หรือกี้นะครับซึ่งโดยเฉพาะนะครับเก้ากับผมธรรมภาพนะพระครูโสพลปริยัตินะหรือว่าพระมหาชลินกานะพระครูปรัชชลินกานะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์ต่างๆเนี่ยนะที่ได้มีโอกาสนะครับที่สนองงานนะครับซึ่งโดยเฉพาะหลายรูปก็มากระซิบเหมือนกันว่าเอ๊ะเปิ่นอยู่วัดพระสิงห์กันนะครับอย่างวันนี้นะไปได้จะได้ภาระหน้าที่นะครับเปิ่นก็ถามกันว่าจะใดนี่เขาเพราะว่าบางท่านก็บอกเปิ่นก็พยายามเสาะสืบหาประวัติเหมือนกันครับว่าเป็นขาลุยกันนะครับวันนี้บอกว่าปัจจัยขาลุยนะครับแต่มันเป็นการที่เฮาไปรีแลกซ์หรือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับเมื่อเฮาทำงานอิดเหนื่อยอ่อนนะครับเฮาก็ต้องมีวันพักนะครับซึ่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งการสนองงานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพระมหาเถระนะครับซึ่งโดยเฉพาะวันนี้ก็เช่นเดียวกันซึ่งเฮาก็ได้รับทราบข่าวนะครับว่าตั้งคณะสงฆ์ไทยของเฮาเนี่ยครับโดยเฉพาะได้สูญเสียนะครับพระมหาเถระนะครับที่มีองค์สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะคณะสงฆ์ของเฮานะครับเป็นพระมหานิกายเนาะง่ายเนาะซึ่งต้องทำความเข้าใจคณะสัตยาญาติโยมกันว่าพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเขาเนี่ยมีทั้งธรรมยุทธนิกายนะครับแล้วก็มหานิกายนะครับซึ่งอย่างที่พระครูโสพลหรือว่าท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมเนี่ยเป็นมหานิกายนะครับเป็นมหานิกายนะครับดังนั้นถ้าคณะสัตยาญาติโยมทั่วไปเปิ่นก็บอกว่าดุเจ้าก็คือดุเจ้าวัดก็คือวัดครับนั้นตัวนี้นิกายหัวเนาะหมู่กับที่เพิ่นถามเหมือนกันนะครับสีนี่เป็นเผ่าหยังอีกนุ่งสีนี่เป็นเผ่าหยังสีนี่เพิ่นหันผ้าเฮานุ่งผ้าลายสีครับแม่นครับแม่นว่าสีนี่เหมือนว่าสีนี่เป็นธรรมยุทธสีนั้นมันเปิ้นฮู้บ่ฮู้ครับบ่ฮู้ครับขอเป็นตุเจ้าคือเป็นกินน่ะครับฉะนั้นก่อนในฐานะที่หมู่เฮาฐานะเป็นศิษยานุศิษย์นะครับที่ได้เดินทางนะครับมาสืบทอดเจตนารมณ์นะครับของพระมหาเถระต่างๆนะครับก็คืออย่างในนามของคณะสงฆ์ที่มาปฏิบัติศาสนกิจตรงเนี้ยนะที่ม่อนพระเจ้า42เมืองเนาะครับนั้นก็ต้องขอกราบถวายความอาลัยนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นะครับช่วงวรปุญโญนะครับปรริยนธรรม9ประโยคนะครับอดีตนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับแล้วก็อดีตเจ้าอาวาสนะครับวัดปากน้ำนะครับภาษีเจริญกรุงเทพมหานครที่ได้มรณภาพนะครับโดยอาการสงบนะครับเมื่อตะเจ้านะครับโดยอายุนั้นก็96 ปีนะครับกับ76 พรรษาครับครับผมแม่นครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นเสาหลักของคณะสงฆ์มหานิกายของเฮานะครับซึ่งในบรรดาสมเด็จพระราชาคณะนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ก็กับผมว่าอาตมาภาพได้มีโอกาสนะครับสนองงานนะครับเพราะว่าเปิ่นเป็นตั้งเจ้าคณะภาคเจ้าคณะใหญ่หนเนื้ออย่างต่างๆนะครับโยนเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับซึ่งเปิ่นมีความรัตัญญูนะครับแล้วก็ทรงเป็นคุณธรรมนะครับทรงคุณธรรมแตกฉานนะครับในพระไตรปิฎกนะครับเคยดำรงตำแหน่งนะครับประธานคณะกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับหรือว่ามส.ในปัจจุบันนะครับอาจารย์ครับแล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับเนี่ยนี่คือเน้นนะครับเน้นว่าเป็นเสาหลักของพระด้านมหานิกายของเฮานะครับซึ่งถ้าคณะสัตยาญาติโยมท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนอิโกมสังเกตก่อนเวลาป้ายวัดเฮาอ่ะมีมอมีทอเนี่ยครับหมายความว่าอย่างใช่ครับที่คณะคือมหานิกายเป็นมหานิกายครับซึ่งหมายถึงว่าเป็นพระสงฆ์คณะมหานิกายนะครับแล้วก็ส่วนทอก็เป็นธรรมยุทธนิกายนะครับฉะนั้นก็เป็นการเสริมเติมเต็มเนาะคือคณะสัตยาญาติโยมได้เรียนรู้ว่าในประเทศไทยของเฮาเนี่ยมันเป็นจะได้สิ่งเฮาก็จะต้องศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆบ่ใช่ว่าฟังเปิ้นว่าจะได้ก็เอาจะนั้นบ่แม่นนะครับมันจะต้องนะครับจะต้องรู้จริงนะครับรู้จริงว่าตรงนั้นมันเป็นจะได้นะครับโดยเฉพาะอย่างที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายได้เดินทางนะครับมาสืบเจตนารมณ์ที่ม่อนพระศรีสองเมืองเนาะม่อนพระศรี2เมืองนี้นะครับจะถวายเวลาอาจารย์ท่านพระครูเต็มที่นะครับผมจะไปนั่งไปกำลังใจท่านพระครูโชลทานก็เอาสักน้อยด้วยกันนี่กันนั่งอู้กันเนี่ยกัน
มันพวกผมต้องอยู่ตัวพระกวดด้วยนะฉะนั้นก็แหมสักน้อยหนึ่งเพราะว่าวันพรุ่งนี้เขาก็ต้องจะอยู่รายการกันอยู่แล้วนะครับเนาะนั่งฟังตั้งกล่องเลขาได้น่าเป็นกำลังใจไปโดยกัน1 2 3 4 5 6เขาก็ฟังกันไปนะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวจะได้วันพรุ่งเขาก็ตึงจะอู้กันอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้นะครับฉะนั้นก็อีดูนะครับอีดูคณะสัตยาติโยมเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวครับถ้าอาจารย์ดับครูจะเปิดสายนะก็เอาเบอร์อาจารย์ดับครูนี่เลยบ่เปิดละบ่เปิดวันพรุ่งเขาก็เปิดเอาครับวันนี้ก็เดี๋ยวถ้านี้เขาก็จะได้พักนะครับได้พักผ่อนเลยนะครับเพราะว่าก็กล้าข้อมูลเนาะกล้าความประทับใจอาจารย์ซับนี่15 นาทีเนาะความประทับใจเพราะว่าวันพูกวันฮือนะครับเพราะว่าเขาจะต้องออกสดไลฟ์สดตรงนี้นะครับ2 วันด้วยกันครับอาจารย์ครับฉะนั้นวันนี้เขาก็วันเสาร์เนาะเขาก็หันว่าสมควรกันเหมือนกันเนาะสมควรที่เขาจะได้พักผ่อนกันเหมือนกันนะครับผมเห็นน้อยเห็นน้อย3 รูปนี้น้อยกับสักครับผมอันก็จนเต็มเวลาจนท่านพระโคชนครับครูบาท่านประหลัดจำนันแล้วกะจะฮือท่านอาจารย์จะฮืออาจารย์สมัครอู้กับกลัวเพิ่นอันศรัทธาญาติโยมจะอันคลายเครียดไปอย่างนั้นนะมาคลายเครียดฉะนั้นก็นิมนต์นะครับสักนิดสักหน่อยก็ได้เนาะฉะนั้นก็บรรดาคณะสัตยาติโยมทั้งหลายนะที่กำลังรับฟังตั้งคลื่น 104.50 เมกะเฮิรตซ์หรือว่าพร้อมตึงเครือข่ายต่างๆนะที่เราได้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันนี่ก็เป็นคืนที่2นะคืนที่2ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่8นะที่8ที่วันนี้วันที่9นะวันพุธกับวันที่10นะครับฉะนั้นก็โดยเฉพาะนะความประทับใจนะความประทับใจนี้ยังท่านอาจารย์พระมหาทรัพย์นรินทร์โทนะคือว่าเจ้าคุณสุนทรปริยัติวิกรมนะซึ่งก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระแห่งรูปหนึ่งนะที่ถือว่าเป็นต้นแบบต้นฉบับนะของง่ายเป็นว่าเป็นพระอุดมการณ์นะพระอุดมการณ์นะถ้าเป็นคนเจ้าบ้านเป็นห้องว่านักเลงโบราณ นักเลงโบราณคือว่าเปิ้นเป็นคนซื่อนะอย่างที่เขาได้ยินตั้งป่อกำนันเนาะแล้วก็ท่านนายอำเภอได้อู้เมื่อกี้เนี่ยนะครับฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องอาจารย์สมัครนี่แหละนะลองเขาดูนะลองอู้อาจารย์สมัครสัก10 นาทีหนึ่งนะเดี๋ยวก็ให้อาจารย์สมัครเปิดสายก็ได้เนาะจังอู้ก็คณะสัตยาญาติโยมก่อนนะนั่นน่ะก็เก่งใจเพิ่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้น่ะท่านลุงกับพี่วัฒนวิกรมก่อนครูแถวแกมอันนี้ตัวอ่ะบังคับพอด้วยอ่ะซึ่งโดยเฉพาะหลวงพ่อเจ้าคุณมหาทรัพย์นี่ก็ถือว่าเป็นอดีตอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านะตำบลมะกอกนะอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะซึ่งครั้งหนึ่งเสี้ยวหนึ่งในชีวิตนะของพระครูโสพลปริยัตินี่ก็ได้มีโอกาสไปมอบตัวเป็นศิษย์เก่าวัดพระพุทธบาทตากผ้านะซึ่งก็จะมีความคุ้นเคยนะครับพี่น้องตังเวียงป่าเป้านะบอกว่าจะเป็นบ้านพานบ้านคันหอมแถวตัวเนี้ยซึ่งก็จะได้นำลูกพระลูกเนนไปบวชนะครับไปบวชที่บวชภาคฤดูร้อนนะครับที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับแล้วก็จัดการอบรมนะครับซึ่งก็จะมีคณะครูบาอาจารย์ท่านดร.นาทีวิทย์พ่องท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์เขานะที่วัดพุทธบาทตากผ้าจัดการอบรมนะครับแล้วก็จะนำลูกพระลูกเนนนะครับมาเยี่ยมเยือนที่บ้านพานนะครับบ้านคันหอมซึ่งก็ถือว่าเป็นบ้านท่านอาจารย์ท่านอาจารย์พระมหาชวลิตนะครับอินทวันโนอีกท่านนะท่านอาจารย์เจ้าคุณพระพุทธบาทตากผ้านะครับเจ้าวัดปัจจุบันนี้นะครับก็ได้ยินชื่อเสียงของท่านอาจารย์พระมหาทรัพย์นะครับนรินทร์โทหรือว่าเจ้าคุณอย่างก็เจ้าคุณสุนทรปริยัติวิกรมท่านอาจารย์สมัครว่าอย่างบอกว่าเมื่อกี้นะ แล้วก็ย้อนมหาหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนี้แน่นอนละนะเพราะว่านี่เป็นผู้ที่ให้โอกาสให้ชีวิตความเป็นพระนะในเมืองเชียงใหม่นะเพราะว่าเป็น
ได้ไว้วางใจนะเอาพระบ้านนอกขอกนาแต่งตั้งเป็นพระครูฐานานุกรมนะที่ตั้งแต่พระครูสมุพระครูปลัดเนี่ยเปิ่นคือความไว้วางใจแล้วก็โดยเฉพาะเปิ่นบอกว่าการที่เขาจะเป็นพระนะที่จะได้ใจเจ้าบ้านต่างๆนะก็คือเรื่องการเป็นพระนักธรรมนะธรรมตรงนี้ก็คือเรื่องการปฏิบัติหน้าที่คือการทำงานก็คือการปฏิบัติธรรมมันบอกแบบนี้ฉะนั้นก็เปิ้นอย่าห่วงเรื่องปากเรื่องท้องนะของพี่น้องเจ้าบ้านอย่างที่ท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ตะกี้ในอูบอกว่ามาหนุนก็มาหนุนมงคลมาแต่งก็มาแต่งมงคลเขียดแล้วก็เขียดแล้วมงคลนี่นะที่ไปเอาสปะนะพี่น้องตั้งเทพเสด็จป่าเมี่ยงนะครับต่างๆแล้วเนี้ยนะครับซึ่งท่านอาจารย์สมัครเอาแทรกสักน้อยก็ได้ท่านอาจารย์สมัครเคยคุ้นเคยหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณก่อครับเคยอยู่ครับเคยจะใดหลวงปู่ก็มาเที่ยววัดฝ่ายหินอยู่ครับอ๋อเคยไปเที่ยววัดฝ่ายหินเพราะอย่างที่หลวงพ่อถึงไปวัดฝ่ายหินเข้าว่าลูกศิษย์ลักของเปิ้นอยู่หั่นพระครูปริยัติยานุศาสตร์ท่านอาจารย์ดร.พระมหาสวัยนะอยู่ที่หั่นแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเนี่ยเป็นพระครูฐานานุกรมนะที่หลวงปู่เปิ้นก็จะคือมีเอกสารทำการทำงานเพราะอย่างเปิ้นเป็นนักเขียนโลกเป็นนักเขียนมีไอ้บทความมีบทกรโอ้โหถ้าใครไม่ได้อ่านบทกรนี่นะอาจารย์พันนีไอ้ที่ไอ้อย่างก็โรงเรียนอย่างก็ตะลุงอาจารย์พันนีนี่ดารุณนิมิตนั่นน่ะคือนักร้องของหลวงปู่นั่นนะแต่งเพลงฮ้องเพลงนะซึ่งหลวงปู่ก็เปิ้นจะมีเพลงคุณธรรมของเปิ้นนะเพราะเปิ้นเป็นอันวิทยากรค่ายคุณธรรมนะวิทยากรของกองทัพภาคที่3นะซึ่งเปิ้นเป็นโครงการของหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะซึ่งหลวงปู่เปิ้นก็จะไปสปะสเปดเนี่ยฉะนั้นท่านอาจารย์สมัครประทับใจตรงไหนที่หลวงปู่พ่องแทรกสักน้อยหนึ่งแบบพอเพียงครับความพอเพียงแบบไหนหลวงปู่ก็เล่าให้ฟังว่ามีก็ฉันไม่มีก็เฉยเลยสบายมีก็ฉันไม่มีก็เฉยหมดกังวลเป็นเลยหนอหลวงปู่บอกนะนี่ก็คือเป็นต้นแบบเรื่องการดำเนินชีวิตนะครับของความเป็นพระเป็นเนนนะครับซึ่งหลวงปู่นั้นถึงแม้จะหลวงปู่นั้นจะเป็นเจี๊ยนะครับเจี๊ยเจ้าเมืองนะครับนามสกุลเปิ้นณน่านนะครับเจ้าแม่หอมนวลณน่านแล้วก็เปิ้นนี่ก็จะมีเป็นคนที่เรียบร้อยนะหลวงปู่นั่นนะหลวงปู่ยิ้มตลอดครับยิ้มตลอดครับยิ้มตลอดแล้วก็โดยเฉพาะหลวงปู่เขาเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ใจจิตใจกว้างเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างนะครับเพราะคือโอกาสนะครับบรรดาลูกพระหนุ่มเนนน้อยนะครับทำงานนี่อย่างที่ธรรมศึกษาในโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นี่นะตีมันขึ้นลัก 20,000 30,000 40,000 50,000นี่นะเพราะยุคสมัยหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณนะเพราะอย่างพ่อหลวงพ่อเนี่ยให้โอกาสพระหนุ่มเนนน้อยยังผมเปิดทำสนามสอบธรรมศึกษาในโรงเรียน27 สนามในอำเภอเมืองประมาณ 20,000 ปลายหลวงปู่เดินไปหมดนะครับเวลาเปิดสนามสอบนะครับมีสนามสอบหลวงปู่ไปตรวจเยี่ยมนะครับไปตรวจเยี่ยมครับแล้วก็มาแหนมให้กำลังใจทำนะมี2ข่าวด้วยมี2ข่าวบางครั้งมีกับเข้ามันมักลาบนะมันเป็นคนเมืองแปะนะครับนี่คือความเมตตาของพระมหาเถระนะซึ่งจะตั้งมันก็ดึงบ่หมดของหลวงปู่ด้วยนะแล้วก็โดยเฉพาะนะครับเรื่องเปิ้นคือความสำคัญนะครับความสำคัญกับคนทำงานนะครับเปิ้นคือความไว้วางใจกับคนทำงานพระหนุ่มเน้นน้อยที่ทำงานจะเป็นไผ่เจือจังเถอะครับ
หน้าตาดีบ่ดีเป็นคนจะได้ก็จ้างนะขอให้มีความตั้งใจนะครับมีความซื่อสัตย์นะครับสุจริตนะครับหลวงปู่ยินดีหมดเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะซึ่งก็หายากนะครับซึ่งถ้าต่อยุคจากหลวงปู่แล้วก็จะมีที่พระมหาเถระตรงนั้นก็คือหลวงพ่อพระเทพโกศลครับผมหลวงพ่อพระเทพโกศลนี้ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าอาวาสวัดศรีโซดาครับพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลก็เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นพระมหาเถระนะครับที่นะครับเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์นะครับทันสมัยนะครับรอบรู้นะครับรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เหมือนกันเปิ้นชอบเปิ้นรู้จักการที่จะใจคนนี่นะครับผมหลวงพ่อไอ้พระเทพโกศลนี่นะรู้จักใจคนนะคลองตนคลองงานหรือเป็นว่านะ ตรงนี้ครับโอ้ครั้งหนึ่งผมเคยเนี่ยเปิ้นบังคับเปิ้นหันผมทำงานกับพระเดชคุณหลวงพ่อในฐานะที่สนองงานของงานเลขาเจ้าคณะจังหวัดเปิ้นเคยบังคับให้ผมไปประเทศอินเดีย2 ครั้งได้ไปนะครับจำเป็นต้องไปครับเพราะบัญชาคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดนะครับคือพระครูปรัชรินทร์นะครับไปอินเดียนะครับในฐานะที่เป็นโครงการของกรมการศาสนาพ่องนะครับสำนักพุทธพ่องนะครับไปถึง2 ครั้งจนครั้งสุดท้ายบอกว่าผมปอแล้วผมปอแล้วนะครับกับหลวงพ่อสบายนะครับครับตอนนั้นได้ไปด้วยกันใช่ครับนั้นของหลวงพ่อเพราะทำเสนาบดีนั่นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3แล้วครั้งที่3นะครับที่นั่นก็วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับฐานะนักจัดรายการพระนักจัดรายการครับตรงนั้นนะครับตรงนั้นเขาก็เลยได้รับอานิสงส์นะครับได้รับอานิสงส์ได้ไปแดนพุทธภูมินะครับไปแดนพุทธภูมิแล้วนอกจากนั้นที่ประทับใจนอกจากที่ทุกรูปครับผมประทับใจหมดเลยพระมหาเถระนะครับที่ทุกวันเนี่ยที่เปิ่นได้ละสรีระร่างกายไปแล้วนะครับแม้กระทั่งหลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูถาวรโลอดีตเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับรูปนี้ก็เช่นเดียวกันครับซึ่งก็เป็นพระสงฆ์ด้านการส่งเสริมเรื่องการปริยัติศึกษาการศึกษาต่างๆนะครับซึ่งเป็นอดีตเป็นเคยเป็นครูประชาบาลนะครับเพราะอย่างผมถึงหูหลวงปู่หนูเพราะผมได้ทำวิทยานิพนธ์นะครับของหลวงปู่หนูนะครับจากนั้นก็ไปที่หลวงปู่หนูแล้วก็ปัจจุบันนี้ก่อนที่จะไปปัจจุบันนี้ก็ไปที่หลวงปู่ทองกันดีกว่าเนาะหลวงปู่ทองนี่แน่นอนละนะครับมีได้มีโอกาสนะครับได้รับความเมตตาจากหลวงปู่นั่นก็ตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่เป็นพระสุพรหมยานเถระนะครับพระสุพรหมยานเถระนะครับแล้วก็จนถึงเมื่อหลวงปู่ยังขึ้นเจ้าพระเทพสิทธาจารย์ครับพระเทพสิทธาจารย์หลวงปู่เคยฮ้องไปนะครับฮ้องไปนี่ถามว่าฉันแล้วกะอย่างสักอย่างนี่นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในฐานะที่เราเป็นกองงานเลขานะครับสนองงานของพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์เมื่อครั้งที่เปิดดำรงตำแหน่งเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลวงปู่เปิ้ลก็บอกว่าเรื่องฉันเข้านะครับเรื่องฉันเข้านะครับแล้วก็มีความประทับใจว่าเปิ้ลก็เอาอาหารนะครับอาหารใส่จานฮื้อนะครับจานใส่ฮื้อแล้วก็บอกว่าทั้งที่เฮากองงานเลขาจะมีความคุ้นเคยกับพระมหาเถระนะครับเพราะอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะต้องดูแลนะครับง่ายถ้าเป็นนี่ก็คือเทคแคร์นะครับเอาใจใส่ดูแลนะครับชนี้เป็นต้นนะครับจากนั้นก็หลังจากนั้นก็เลยกราบหลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ครับนะผมอยู่ใกล้หลวงปู่นะครับแต่ก็เหมือนกับอยู่ไกลหลวงปู่นะครับคนอื่นเปิ้นอยู่ไกลหลวงปู่แต่เปิ้นอยู่ใกล้หลวงปู่นะครับถ้าตรงนี้ครับอาจารย์สมัครว่าอันหมายความว่าจะได้ผมอยู่ไกลหลวงคนอื่นพระที่อื่นเนี่ยเปิ้นอยู่ไกลหลวงปู่แต่เปิ้นอยู่ใกล้หลวงปู่อยู่ไกลแต่
ได้หลวงปู่ได้ไปโปรดเมตตาได้ไปแสดงธรรมไป ครับ ให้กรรมฐานไปเนี่ยครับ ครับก็คือเรื่องการกรรมฐานนะครับคือเฮาเนี่ยครับมันใกล้แต่ร่างกายนะครับแต่ใจเราห่างครับผมนะครับฉะนั้นเฮาจะสังเกตคณะครูบาอาจารย์เฮาที่ได้อู้นะครับเปิ้นจะเน้นเรื่องความตั้งใจความจริงใจอย่างต่างๆเลยนะครับคือใจต้องมาก่อนนะครับอย่างที่เขาจะมาช่วยการช่วยงานปฏิบัติธรรมที่ม่อนสีสองเมืองนี่ก็เช่นเดียวกันครับม่อนพระเจ้าสีสองเมืองนี่ก็เช่นเดียวกันก็ใจครับใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจทุกอย่างสำเร็จด้วยที่ใจนะครับการจะได้บุญหรือได้บาปก็เช่นเดียวกันมันอยู่ที่ใจนี่คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายนะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นมาก็เลยหลังจากที่ได้อู้กับหลวงปู่ทองแล้วบอกว่าหลวงปู่ครับนะปีนี้ผมจะไปนอนกับหลวงปู่นะหมายความไปนอนที่วัดนะไปนอนที่วัดกับหลวงปู่ก็เลยได้มีโอกาสเข้าคอร์สอบรมพระวิปัสสนาจารย์45 วันนะครับพร้อมตึงท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิโกมอย่างดังนะครับซึ่งครั้งนั้นเป็นอบรมเข้าทุนเล่าเรียนหลวงนะครับทุนเล่าเรียนหลวง45 วันนะครับซึ่งมีคณะสงฆ์ทั้งหนเหนือ16จังหวัดภาคเหนือนะครับได้ไปอบรมนะครับที่วัดพระธาตุสีจอมตองนะครับ45 วันด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้หันปฏิกิริยาหรือว่าวัดปฏิบัติของหลวงปู่นะครับอย่างที่ทุกรูปกล่าวเหมือนกันเดียวกับเหมือนกล่าวเหมือนเดียวกันเลยครับคือตื่นเช้าขึ้นมานะครับหลวงปู่จะต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตี 3แล้วตี 3ตี 4นะครับเพื่อที่ลูกพระลูกเนนที่ไปปฏิบัติวิปัสสนาจารย์ตรงนั้นนะครับส่งน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับหลวงปู่ก็จะมาแล้วครับคือนำไหว้พระทำวัดนะครับเสร็จแล้วก็ฮือกรรมฐานนะครับโดยเฉพาะหลวงปู่จะบอกว่าอย่างน้อยวันละ10 นาทีก็ยังดีนะซึ่งการปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ก็คือเรื่องการเดินนะครับเดินเวทนาจิตธรรมครับเดินแล้วก็นั่งนะครับเปิ้นฮ้องว่าเป็นบัลลังก์นะครับถ้าเดิน5 นาทีก็นั่ง5 นาทีเดิน10 นาทีก็นั่ง10 นาทีนะครับเดินกับนั่งเปิ้นฮ้องว่าบัลลังก์1นะครับบัลลังก์1นะครับฉะนั้นก็หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปสนองงานนะครับของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับในกองงานเลขาในท่านอาจารย์เจ้าคุณศรีศิลปาจารย์นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5นะครับโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5นี่ถือว่าเป็นงานที่คณะสงฆ์ของเฮานะครับคณะสงฆ์ของเฮานี้ปัจจุบันนี้เป็นที่ยอมรับนะครับเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะคณะสงฆ์ของเขากันเนี่ยมีเป็นที่เชิดหน้าชูตาก็คือโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5นะครับซึ่งก็ต้องย้อนนะครับไปที่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์นะครับช่วงนะครับหลวงพ่อสมเด็จวัดปากน้ำนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ริเริ่มนะครับเรื่องในการที่จะทำให้สังคมบ้านเมืองของเขาเนี่ยมันสงบสุขเพราะว่าประเทศชาติของเขาเนี่ยคนไทยของเขามีการแตกแยกเรื่องในความคิดนะครับคนหนึ่งก็บอกว่าเสียคนหนึ่งก็ว่าพระเจ้านะครับคนหนึ่งก็บอกว่ากงจักรคนหนึ่งก็ว่าบอกว่าดอกบัวนะครับซึ่งคนไทยของเขามีความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับบ่ตรงกันนะครับแล้วก็สมมติฐานเรื่องความดีไม่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในฐานะที่เป็นเจ้าพุทธนะครับแต่การสมมติฐานเรื่องความดีมองเห็นความดีไม่เท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยครับจึงเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเกิดปัญหาขึ้นมานะครับอย่างท่านพระอาจารย์สมัครนี้อันมีความคิดเห็นจะได้พ้องว่าเกี่ยวกับเรื่องการอะไรมองหาความดีของคนไทยเขาในปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันพ้องก่อครับก็มี ก็เห็นผิดบ้างครับเกิดจากไม่ได้รู้ศีล5นะครับเป็นเบื้องต้นเลยทำให้ต้องฆ่ากันก็หมายความว่ามาตรฐานบ่ตรงบ่เหมือนกันเนาะเรื่องศีลถึงเรื่องศีลนะครับศีลนี่ก็คือเรื่องศีล5เนาะซึ่งเป็นนั่นขั้นพื้นฐานของพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องพุทธศาสนิกชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ถ้าเป็นพระอาจารย์นี่พระอาจารย์จะแยกจะใดเอาถ้าในฐานะที่เป็นผู้เจ้าเขาเนี่ยเอาที่หันบ้านหันเมืองแบบเนี้ยก็เทศแล้วก็แสดงธรรมทางวิทยุแล้วก็สอนลูกพาลูกเนนครับครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ได้ยินข่าวว่ามีรายการวิทยุชื่ออย่างก็ที่รายการพระอาจารย์สมัครนี่ธรรมะคลายเครียดครับธรรมะคลายเครียดจื่อหม่วนเนาะธรรมะคลายเครียดนี่กันทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์เวลากี่ทุ่มอ่ะกี่โมงอ่ะ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนาะจากนั้นแล้วศรัทธาญาติโยมว่าจะได้มันเครียดเพิ่มขึ้นหรือว่ามันคลายเครียดก่อนก็คลายมีช่องเพลงบ้างช่องเราตลกเราเจี๊ยบบ้างมีตลกด้วยเราเจี๊ยด้วยเนาะสุดยอดสุดยอดนะครับก็มีเรื่องเล่าพอได้ยินถึงว่าเล่าเจี๊ยนะครับผมมานึกถึงอารมณ์ขันของพระมหาเถระนะครับจะออกอากาศจะได้บ่ได้บ่ฮู้เพราะว่ามันเกี่ยวกับครั้งหนึ่งหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณเนี่ยให้ฟังบอกว่าถ้าเป็นพระเป็นเนนเนี่ยนี่เป็นคำสอนของเปิ้นเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นพระเป็นเนนเนี่ยเวลานอนกลางวันเนี่ยจะต้องนอนให้เป็นไม่ใช่ว่าอยากจะนอนไหนก็นอนนะครับอย่างเฮามีจีวรนะครับจีวรมักจะต้องเวลาเฮานอนเนี่ยมันหงายเนาะหงายแล้วเพิ่นบอกว่าเอาจีวรเนี่ยจัดให้จีวรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาพาดไว้ตรงเอาปกคลุมเฮาไว้นะครับบ่คือสบงของพระสงฆ์องค์นี้เฮามันเปิดนะครับสบงเปิดนะครับทีนี้นะครับเปิ้นบอกว่ามันมีด้วยเจ้าด้วยเจ้าเปิ้นบ่ฮ้องเปิ้นด้วยเจ้าที่บ่ตอนเท่าเปิ้นฮ้องว่าด้วยเจ้าขี้หมาปูหลวงปู่เปิ้นฮ้องนะบ่ไข่สำรวมทีนี้ก่อนนอนกันขออนุญาตมีเซ็นเซอร์ก่อนท่านอาจารย์พระครูวิวัฒนาวิกรมตรงนี้สามารถออกอากาศได้ก่อนนี่ดูลุงยนต์ทหารสามารถเอาปล่อยได้นะถ้าหน่วยกันกองกันมือผ่านก็คือผ่านทีนี้แมวมันก็นึกว่าหนูกันนั่นน่ะแมวก็เอามือตบปิวไปทางซ้ายตบปิวไปทางขวานะนี่หลวงปู่เน้นสอนนะสอนคือบรรดาพระสงฆ์องค์เน้นเนี่ยเวลาการจะจำวัดการจะนอนนะครับก็ต้องระมัดระวังมีสตินะครับในการที่จะพินิจพิจารณาให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าพระสงฆ์องค์เน้นเนี่ยเป็นตีกราบสักการะนะครับฉะนั้นก็ซึ่งในขณะนี้บรรดาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็กำลังติดตามตั้งขึ้นสีขาวนะซึ่งก็เป็นท่านรายการของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะซึ่งท่านอาจารย์พระครูมันก็อยากจะพบคณะสัตยาญาติโยมกันแต่เนื่องจากที่อากาศเย็นขนาดนะตอนนี้นะเย็นขนาดฉะนั้นก่อนเดี๋ยวผมสักคำให้ท่านอาจารย์เปิดสักน้อยก็ยังดีเนาะสักน้อยหนึ่งนะครับแฮม8 นาทีครับแฮม8 นาทีก็ฟังท่านพระครูโสพลกับอาจารย์สมัครกันก็ม่วนอาจารย์สมัครม่วนครับผมก็ฟังรายการเปิ้นเหมือนกันเวลานอนมารับนะครับผมยิ้มตลอดตั้งแต่4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนยิ้มอย่างเดียวยิ้มแบบมีความสุขรายการธรรมะคลายเครียดคลายเครียดคลายเครียดครับยิ้มตลอดโดยการไม่ต้องพูดนะครับยิ้มอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวลองฟังญาติโยมเนาะได้ครับได้ครับดีครับเป็นกำลังใจท่านพระครูกับท่านอาจารย์สมัครว่ามีผลใดที่ไหนญาติโยมอยู่ทางใดฟังอยู่เนาะสุดท้ายก่อนจะปิดรายการนะโยมเด้อโทรมาลองฟังพอเดึกๆอย่างนี้กลางดอยนางแก้ว0998366322 เรือแทม8 นาทีสุดท้ายจะได้ปิดเสียงปิดยังครูบาอาจารย์ที่เปิ้นนอนในศาลานี่ก็บางรูปอาจจะ
มาได้รับเนาะวันนี้เป็นกำลังใจอยู่เป็นกู้ท่านพระครูชลทานกับท่านปลัดจำนันเพิ่นได้บริหารจัดการเกี่ยวกับระบบบัญชีแต่ละวันนี่ก็จะเป็นการสรุปแต่ละวันเป็นวันไปวันสุดท้ายก็จะได้กล่าวรายงานให้คณะสงฆ์มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเป็นประธานญาติโยมจะโทรมาร่วมรายการถ้าบ่รับเตือนนะก็เจริญพรเวลามันจะหน่วงหน่อยเนาะญาติโยมปิดวิทยุแล้วก็ฟังทางโทรศัพท์เจริญพรรักษาครับท่านพระครูครับป้อโทรจากไหนปอนุวัฒน์ครับสันทรายครับสันทรายหนองจอมครับปอนุวัฒน์ศรีรัตน์ฟังท่านพระครูปนอู้กันตะกี้เนาะโอ้ม่วนดีครับม่วนดีวันพุธตลกดีครับวันนี้มีเกิงเดียวแต่วันพุธมาเต็มนะวันพุธนี่หัววันนอนโดนตบไปกระตบมาเลยฮะตลกครับเปิดพัสบงเนี่ยเปิดพัสบงก็ดีอ๋อโชคดีเนอะไปสาครับดูเฮานี่สะดุ้งตั้งแต่ตบไปขวาแล้วมันต้องตบไปทางซ้ายเลยสะดุ้งตั้งแต่แมวมันบุ่นเข้าไปมันจะญาติแล้วสะดุ้งตอนนั้นแล้วอันนี้เปิ้นเวลาครูบาอาจารย์เปิ้นกับไปใครอู้ใครอย่างเนาะอารมณ์ขันให้เป็นเจี้ยตลกเจริญพรครับนมัสการครับพี่อ้ายกะฟังสถานีไหนฮะดอยหมอกครับผมดอยหมอกเรดิโออนุโมทนามันพวกอยู่กันยาวเนอะแม่ขจารโมเดิร์นกับดอยหมอกเรดิโอเจริญพรวันสาเจ้าโทษจากไหนแม่ฟังอาจารย์สมัครกับท่านพระครูสุพลเนาะตะกี้เนาะจะเลี้ยงปัดเป้าเลี้ยงปัดเป้าฟังกุศลเจ้าฟังตลอดวันทั้งวันเลยโมทนาเจริญพรจากที่ไหนมันมาจากการท่านพระครูครับโอ้ป้าหลงน้อยบัรับเต้โลนี่เราเพื่อฟังอยู่ครับแต่กี้ได้ฟังพ่อกำนันเขาในอำเภอเขามาแอวหาก่อนครับสมเด็จช่วงมรณภาพแล้วครับเปิดมรณภาพตั้งตี5:40กว่านาทีแต่เจ้าได้เนาะน่าเสียดายอายุ96แล้วอย่า96พอดีเต้าหลวงปู่ทองถูกจ้าถูกเนาะเสียดายแต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจริญพรง่อมใจเหมือนกันนะเนาะก็กึดก็ง่อมใจไปกำเจริญพรอุดังแถมน้อยแม่เจ้าโทษจากไหนสายสุดท้ายคือแม่บุญธรรมเจ้าอยู่อำเภอสุปาบเจ้าอำเภออย่างก็อำเภอสุปาบเจ้าสุปาบสุปาบลำปางบุญรู้ถ้าได้ไก่มาตั้งดอยนางแก้วก็มาเอวเนอะแม่เนอะมาใจช่วงงานวันใดก็ได้โอกาสต่อไปเนาะขออนุญาตได้พักสายโทรศัพท์ตัวอีกก่อนจะได้ลารายการนั้นเนอะเพื่อให้ท่านอาจารย์ท่านปัสมุวิศวัตวรกิจโจได้เอาสปอร์ตขั้นรายการแล้วก็ขอบคุณทุกคลื่นทุกสถานีจะได้โทรบัตรติดในคืนนี้วันพุธนี่มาเวลาเต็มเนาะ20:00 ถึง 4:00 ก็รอติดตามรับฟังวันพุธรายการพิเศษ2วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดพระสิงห์จะได้ดำเนินรายการวันพุธอัตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมกับท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ฮองไคเป็นผู้ร่วมรายการในวันพุธ
ก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอขอบคุณสถานีวิทยุที่ร่วมรายการเป็นรวมการเฉพาะกิจในกิจอันที่เราร่วมกันทำขอบคุณผู้อำนวยการสถานีเจ้าหน้าที่ดีเจทุกคนบ่ว่าจะเป็นฆราวาสบ่ว่าจะเป็นพระสงฆ์สามเณรอยู่ดีมีสุขทุกคนอายุวันโนสุขังปะลัง